ท่านที่อยู่ที่นี่เรามาที่นี่ด้วยความมุ่งมั่นมาแสดงขันติธรรมนะคุณโยมทุกท่านไม่สว่างอย่าหนีเด้อต้องอยู่ด้วยกันนะจนถึงกันสุดท้ายเนี่ยวันนี้มีครูบาอาจารย์เยอะแยะมากมายครูบาอาจารย์มาจากสุพรรณบุรีอู่ทองท่านก็มาอุ้ยมาไกลนี่เห็นไหมท่านก็มาพร้อมกับคณะญาติโยมด้วยและก็ขอให้ญาติโยมที่สำคัญเราจะสารฝันมุ่งมั่นทำอุโบสถให้มาแล้วเสร็จเด้อคุณโยมเด้อไม่ถ้าไม่แล้วไม่ตายนะคุณโยมนะ ถึงแม้อายุมากก็ช่างนะไม่แล้วให้ท่องเอาไว้ไม่แล้วเราจะไม่ตายไม่แล้วเราจะไม่ตายขอให้เราอายุยืนยาวเด้อคุณโยมเด้อบุญบารมีนั้นมันจริงนะคุณโยมนะอาตมาเคยให้โยมเนี่ยทำเล่นๆคุณโยมอุ้ยเป็นจริงคุณโยมเนี่ยพูดแล้วขนลุกเลยโยมอุปถากวัดเลยหลงเนี่ยวัดศรีสุทธาวาสจนภรรยาของอาจารย์ท่านเนี้ยพระอาจารย์จองเมนไว้หน่อยจองเมนให้หน่อยอาตมาก็ให้สามเณรไปกวาดอะไรเรียบร้อยอาตมาก็เลยบอกว่าโยมเอาทำตามอาตมาก่อนไปซื้อผ้าไตรมาให้ท่านจับอธิษฐานหากว่ารอดชีวิตอายุยืนแข็งแรงจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินอธิษฐานเลยอธิษฐานแล้วรอดจริงๆคุณโยมอัศจรรย์รอดจนขับรถได้และไปเป็นเจ้าภาพกฐินสองสามีภรรยาเนี่ยอัศจรรย์ในหัวใจบุญกุศลเนี่ยมันมีจริงเพราะฉะนั้นญาติโยมที่พูดเนี่ยอธิษฐานเด้อแต่บ่รู้ว่ามันจะแล้วตอนไหนให้100 ปีอย่ามีหย่อนนะตอนนี้50-60 ปีอีก40 ปีช่างมันให้สู้ด้วยกันไปด้วยกันเด้อจะมากจะน้อยค่อยสละทรัพย์ด้วยกันแต่ที่สำคัญเราช่วยสถานีวิทยุของพระอาจารย์ท่านให้อยู่ไปจนถึง5,000 ปีคุณโยมทุกท่านสถานีวิทยุอันเนี้ยให้สารฝันพระอาจารย์ท่านแล้วก็ญาติโยมอย่าทิ้งวัดวาอารามพระศาสนานะคุณโยมทุกท่านหากญาติโยมทิ้งวัดไม่รู้ว่าวัดจะไปพึ่งใครวัดก็อาศัยญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่อยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าบุญกุศลอันใดที่พวกเราได้กระทำแล้วได้สร้างแล้วขอบุญกุศลที่พวกเราได้กระทำจงรวมมาเป็นตบะเดชานุภาพได้น้อมนำให้พระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมหากแม้นว่าพระอาจารย์ได้ทราบโดยญาณวิถีทางใดทางหนึ่งว่าบัดนี้คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้มาบำเพ็ญกุศลน้อมนำให้พระอาจารย์ได้ไปสู่แดนแห่งพระนิพพานได้มุ่งหวังแล้วก็อันใดที่พระอาจารย์ได้สร้างไว้แล้วบัดนี้ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านทุกคนก็สารต่อสารฝันพระอาจารย์ทุกประการไม่ได้ทอดทิ้งผลงานหรืองานพระอาจารย์ที่ได้สร้างเอาไว้แล้วแล้วก็ที่สำคัญก็ให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ด้วยจิตเลื่อมใสด้วยใจศรัทธาให้มีจตุรพิธพรชัย4 ประการคือมีอายุวันนะสุขะภระคิดสิ่งไหนอันเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการทุกท่านทุกคนด้วยเทินสาธุหุยเอาพร้อมเพียงกันกราบองค์แสดงธรรมเอากราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบญาติโยมทางบ้านกราบเด้อสุพรรณบุรีกาญจนบุรีกราบกราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราสาธุคุณโยมแม่เจ้าภาพบัวฝันบัวผันเนี่ยแล้วก็
หนองกรุงบ้านหนองกรุงมาเป็นเจ้าภาพยกประเคนมาถวายเจ้าภาพต่อไปอย่างนี้ได้อีก2-3เจ้าภาพเด้อสู้คุณแม่ก็ซอดเนี่ยสู้แล้วนะตีหนึ่งตีสองแล้วรูปต่อไปก็อาจารย์สลายุทธสิริสาโลอาจารย์เซียงเนอร์ตอนนี้ลิงก์ไหนอูทองกาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์ด่านช้างพูดจวงบ่าวัดศรีเนืองวงศ์ใครฟังอยู่ก็โทรมาเด้อโยมเด้อ0898404968 ฟังอยู่กันฟังอยู่เจ้าค่ะฟังอยู่เจ้าค่ะจากวัดเลยหลงอาจารย์ดร.แอลบันได้ปัจจัยมาก็แจกทุนให้เด็กนักเรียนเพิ่นเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอารามหลวงสิทธาวาสจังหวัดเลยมีวัดอารามหลวงที่เดียวแล้วก็ได้มีช่วยงานพระเดชพระคุณหลวงอาจารย์มันมีชีวิตอยู่เพื่อกันนิมนต์หลวงพ่อวัดเลยหลวงมาเทศในวัดเลยหลวงก็อาจารย์ดร.แอลมาเทศประจำเป็นนักญาติโยมงานกฐินเด้อก็ไปหานิมนต์พันเด้อเขียนฎีกาไปเทศบุญกฐินอาตมาก็เอาฎีกาแล้วล่ะไม่มีใครโทรได้ล่ะปกติอาจารย์นิรุตอยู่ก็โทรมาหลวงพ่อวันนี้ว่างไหมเวลา5 โมงมาเทศหน่อยรูปต่อไปนะญาติโยมที่อยู่ทางไกลก็ฟังอยู่เด้อฟังแล้วก็โทรมาแจ้งไว้ฟังอยู่เจ้าค่ะจากสุพรรณบุรีอ่างทองประจวบแล้วก็กาญจนบุรีและอื่นๆก็ฟังได้อัปเดตบุญติดตามรับฟังเด้อกดไลค์กดแชร์นะลืมไปวัดป่าจริยธรรมถ้ำผาหม้อทาง Facebook YouTube เหมือนกันวัดป่าจริยธรรมถ้ำผาหม้อใครมีสมาร์ทโฟนใครมีต่างๆกดไลค์กดแชร์เป็นตะพานบุญนะโยมเด้ออาจารย์ให้พรสั้นๆเนาะญาติโยมรับพรอิชิตังปัจฉิตังตุมหังคิปะเมวัสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณีโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีติคายโกภวาอภิวาทนาสีรีสนิจังวุฒาปชายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุบุญใดกุศลใดให้ดร.แอลสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นล้มโพล้มใสสิทธิอนุสิทธิตลอดกาลและนานเกินอันนี้ร่วมสมทบค่าน้ำค่าไฟสถานีวิทยุเด้อค่าน้ำก็ไฟสถานีคุณโยมได้บุญ2 ต่อนะได้บุญ2 ต่อได้กันเกิดตามมานับให้แล้วมอบถวายบูชาคุณพระครูชรยสารธรรมญาติโยมลุกนิดนึงโยมลุกนิดนึงทั้งหมดยืนขึ้นทั้งหมดยืนเนี่ยพวกสายกรรมฐานเนี่ยฝึกสมถะกันเนี่ยอิติปิโสเดินหมุนรอบตัว1จบอิติปิโสภะคะวาอะระหัง3เดินวงกลมขอบคุณหลายเด้อเดี๋ยววันแม่แห่งชาติไปเทศวัดศรีนวงศ์งานเริ่มวันที่10 ถึง 14กิจมนเทศพระคุณแม่เลยว่าเทติโกอากาหมุนหมุนเอียงหมุนรอบตัวเดินวงกลม
ปัจจาตังเวทิตาโพ หมุนเป็นไหม วินยู หมุนซ้ายติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สวดดังๆหายง่วงนอน จุปฏิปันโน กาแฟมีน้ำปนะมีโนภะคะวะโตวะกะสังโฆมีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ติทัง จัตตาริปุริสายุคานิอัตถา ปุริส สัพพุคลาหมุนตัว เอภะคะวะโตสาว สมหญิงหมุน นายโยปาหุนายโยทัก กิเนยโย อัญชลีกาลนิโยอนุตตรัง ปุญญาเขตังโลกาสาติ เอาหันหน้าไปทางนู้นทางนั้นน่ะทางผ้าใบน่ะไปยายหันไปนู้นก่อนเอาสลัดแข้งสลัดขาเตะแข้งเตะขาโอ้นั่งมานานแล้วอู้ยขาจังโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าไปหันหน้าทางเตะอาจารย์พระครูจริยะล่ะหันไปทางนู้นยกยกก้มๆเงย เตะก่อนนะปวด ยกแขนเอาสิ่งชั่วร้ายออกไป เอาแต่บุญก็มาคนไหนทำได้คนไหนทำดี ขอให้อายุยืนทั้ง10,000 ปีแม่ชีพร้อมได้ฟังเทศอาจารย์พระครูจะพระครูอาจารย์สรายุทธแซบๆเนอวันนี้มีเรื่องราวอะไรต่างๆรถเสียมีอะไรมาสตอรี่มาเล่าให้ฟังญาติโยมเพิ่นสร้างวัดบนอากาศเอาญาติโยมทั้งหมดเอายืนแล้วก็จับก้มลงจับหัวเข่าเด้อจับหัวเข่าในไม้โยมจับหัวเข่าเจ้าของจับไปจับหัวนิ้วโป้งเท้าตีตะพานโค้งไว้สลัดมือสลัดเท้านิดหน่อยได้เป็นอริยบทเล็กน้อย ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำเพื่อคิดกราบแบบทำกรรมฐานพุทธานุติธรรมานุติสังขานุติพุทโธเมนาโตเอาหันหน้าไปทางรูปธรรมาสแล้วหันหน้าไปทางธรรมาสหันหน้าทางธรรมาสพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวมีก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆจากบ้านพลอันนี้พลสูงป่ะพลสว่างร้อนๆลวกไส้ลวกตับมันเนี่ยเพิ่นจะกลับบ้านแล้วเพิ่นหมดแล้วอาตมาขอตังค์เจ้าภาพไป1,500อาตมาออกให้500รวมไป2,000ไปซื้อถ้วยซื้ออุปกรณ์มาอย่างดีญาติโยมนั่งลงจ้าจะได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ขึ้นธรรมาสน์พอลงแล้วก็นิมนต์อาจารย์แม็กเด้ออาจารย์แม็กแล้วอาจารย์มหาวิชัยใครมีเบอร์อาจารย์มหาวิชัยก็อาจารย์แม็กขึ้นก่อนอาจารย์นิมนต์เพิ่นมาอาจารย์แม็กโคศกต่อนะโคศกต่อเปลี่ยนแต่แม็กมากับอาจารย์ครูประหลัดบ้างเปลี่ยนกันแม่ชีสวยเนียมหอมอย่าลืมกฐินเด้อวัดป่ายธรรมวันที่27 28เอามาเขียนต่อแล้ววัดป่าจริธรรมถ้ำผาหม้อแม่ชีบุญเรือนทองพิกุลรวมเป็นเจ้าภาพกฐินไปใส่แล้วล่ะ
อาจารย์มาจดไว้ไปไหนไปจดต่อนะกระดาษมันเหลือช่องว่างอยู่10,000 บาทถูกขอให้อายุยืนถึง100 ปี เป็นแม่พระที่ใจดี แม่ชีสวยเนียมหอม5,000 บาทอาตมาพูดได้เต็มที่เพราะไม่ใช่วัดอาตมาถ้าวัดอาตมาไม่กล้าพูดเยอะเพราะว่าอย่ากระถินเดาะ เอาญาติโยมคนไหนจอง1,000จอง500ก็จองจองไว้อย่างน้อยก็ให้อาทิตย์โชคพระโชคกับพระอาจารย์มหามนประกาศอนุโมทนาทุกวันเปิดตัวก่อนเปิดก่อนได้ก่อนแล้วเปิดทีหลังไปจ้อออกพรรษาแล้วบอกประกาศทอดกฐินนะจ้างจะได้ไม่ออกเก็บไม่ทันหรอกเก็บ3 เดือนเนี่ยถ้า1,000เก็บวันละ10 บาทถ้า10,000ก็เก็บกี่บาทวะ3 เดือนน่ะเดือนละ100ก็9,000เดือนละ110 บาทเดือน110 บาทเด้อใครมีต่างๆ110 บาทก็ได้ 10,000 บาทสมทบทุนสร้าง1น้อยก็คือค่าบำรุงสถานีแหละ2เก็บเอาไว้สร้างอุโบสถมหาอุโบสถหลังใหญ่สะสมไปแล้วเสร็จแล้วก็พากันไปสร้างตรงนั้นเด้อกุฏิอะไรต่างๆอย่ามาสร้างแถวนี้ไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่ที่เราเป็นป่าชุมชนเขาสร้างตรงนั้นให้มันแบบดีๆฝนตกมาก็เสียงหลังคาไม่ดังทุกอย่างพร้อมที่อาจารย์ไปเล่าให้ฟังอันนี้เป็นอันนั้นเป็นไอ้นี่นะอาจารย์ต้น อันนี้ห้องกรรมฐานไอ้นี่ห้องนนห้องนี่เพิ่นวางแผนให้เมิดแล้วโยมโยมก็จองนะโยมเด้อจองไว้ก่อนถ้าจองแล้วเทวดาจะเปิดทางแม่อะไรนะเขียนให้หน่อยกระดาษอยู่กันป่ะเห็นว่าแผ่นใหญ่ๆเนี่ยอันนี้ป่ะเนี่ยเนี่ยเอามันทับอยู่น่ะเขียนไปเลยเขียนต่อแม่นป่ะแม่นภาวอแวววอแพง10,000 บาทโอ้สาธุเด้อต้องคั่งอาจารย์นะโยมนะต้องรักอาจารย์ต้องคั่งอาจารย์ถึงจะสร้างเสร็จนะเหมือนลูกศิษย์ครูบาอาจารย์หลายๆสายเนี่ยเขาคั่งอาจารย์เหมือนกับทำไมวัดธรรมกายมีกฐินวัดละแสนนั่นจริงวัดไม่มีตังค์เลยนะเขาลูกศิษย์เขาที่เคยมาบวชวัดธรรมกายนู่นนี่นั่นน่ะเขาจองคนละวัดเนี่ยหลวงพ่อจะทำกฐิน30,000 วัดเขานายกมือหนู1 วัดค่ะลูกศิษย์บางคนก็หนู10 วัดค่ะเขาจึงมีเงินตรงนี้มาทำกฐินอาตมาไปถามแล้วโอ้บางทีก็ยังแล้วก็อย่างสังฆทาน40,000 วัดเนี่ยมีแต่คนจองเมืองเลยก็จองไปเยอะอยู่แล้วเมืองเลยคนละหมื่นโอนไปบางทีก็เหลืออีกนะก็ทำประโยชน์ตอนไปกราบไปอาจารย์นิมนต์ขึ้นสู่ธรรมาสอาจารย์สรยุทธพักบอกถามได้นอนมาบนรถมา2 ชั่วโมงเนี่ยสาธุแล้วก็จับไมค์พูดมาตลอดทางเป็นพระที่ทำงานไม่ยอมอุสุพรรณบุรีบอกส่งสารอาจารย์ต้นนะส่งสารถ้าสงสารโยมก็ทำบุญเด้ค่าสถานีช่วยกันต้อง4 สถานี5รวมแล้ว8สถานีที่อาจารย์ต้น
รับผิดชอบฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเน็ตไม่ออกค่านุงค่าเน็ตค่าอินเทอร์เน็ตค่าตรวจเครื่องเนี่ยมันสร้างวัดบนอากาศสร้างเจดีย์บนอากาศให้ญาติโยมเนี่ยฟังแล้วก็ได้มากัน2 รถบัสเนี่ยสาธุให้กับคณะสุพรรณบุรีหน่อยโยมสาธุ สุพรรณบุรีก็ฟังเด้อฟังแล้วก็โทรมาหาอาตมาเด้อ0898404968อาจารย์โยมยงถวายน้ำชาญาติโยมเตรียมกราบพระอาจารย์พร้อมกัน1 2 3กราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราอาราธนาอีกครั้งหนึ่งเที่ยงคืนกว่าแล้วตี 1แล้วเอา1 2 3พระมาจาโลกาทิปติสามปติกัดอัญชาลีอันนาทิวารังอาญาจาตาสันติทัสสัตตาปาราชาคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังประชากราบนิมนต์เจ้าค่ะนะมัตถุรัตนตยัสสะขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยกราบถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการกราบถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูศรีธีราภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดเลยเจ้าอาวาสวัดวารีสานรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมถวายความเคารพและขอโอกาสพระอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์ที่เคารพและคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมพุทธศาสนิกชนผู้ชมผู้ฟังทุกท่านโยมพ่อโยมแม่โยมปู่โยมย่าโยมตาโยมยายโยมลุงโยมป้าโยมน้าโยมอาญาติโยมผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลที่ยังไม่นอนหลับทับสิทธิ์ก็ดีที่นอนไปแล้วก็ดีก็ขอให้มีความสุขในการหลับนอนในการฟังเพื่อความสะดวกต่อการสดับค่ำคืนวันนี้ก็อนุญาตให้วางมือลงได้สาธุฟังธรรมะเสริมธรรมเสริมปัญญาตามข้อตกลงนะหรือว่างานบำเพ็ญกุศลครบวันมรณภาพ100 วันพระครูจริยสารธรรมนิรุตนิติสาโรอดีตเจ้าคณะอำเภอนาด้วงอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมอดีตผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลย FM 96.5 เมกะเฮิรตซ์วัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยแล้วก็ครบ2 ปีมรณการของหลวงพ่ออำนาจสุจิตโตซึ่งเป็น
บิดาหรือว่าเป็นพ่อนะของท่านพระครูจริยสารธรรมก็เจริญพรโยมแม่ชีบุญเรืองทองพิกุลนะผู้เป็นใหญ่เป็นประธานในงานแล้วก็นะครอบครัวทองพิกุลทิศไกลทุกท่านเลยกันละกันมาฟังกันต่อเนื่องกันนะพระครูอุดมวรานุวัตรสไตล์ลูกทุ่งที่อาตมากับพระครูจริยสารธรรมชอบหยอกกันนะท่านสไตล์ลูกทุ่งนะอาตมาเห็นท่านทำงานคุกคีตีโมงหมายถึงว่าร่วมงานกันมาบอกนี้เลยผมได้ฉายาใหม่แล้วครับครูบาอาจารย์นะขอนะให้ฉายาท่านว่ารถถังวังสะพุงครับ ชนแรก ชนไม่ถึงว่าชนงานชนอุปสรรคอะไรต่างๆวันนี้เดินทางนะมาจากวัดท่าพระยาจากตำบลอุทองอำเภออุทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะก็กำหนดการออกเดินทางเนี่ยก็คือได้บอกญาติโยมว่ามาร่วมงานบุญกันตีสี่ครึ่งนะพร้อมกันนะตีห้านะล้อหมุนนะรถออกแต่ว่าก็มีเหตุนะว่าพอถึงเวลานัดหมายทางรถผู้ให้บริการก็บอกว่ารถมาเสียระหว่างทางนะต้องเอารถอีกคันหนึ่งมาเปลี่ยนต้องถ่ายสิ่งของสัมภาระอะไรต่างๆทีแรกก็ว่าจะมาบัตรเดียวนะก็เลยเป็นแบบที่พระครูอุดมบอกมา2 บัตรเพราะว่าเสียไป1 บัตร ก็เลยเป็น2 รถบัสเลย พระ1 รูปโยม43นะ44ชีวิตนี่ก็เรียกว่าเป็นงานบุญที่มีความคุ้นเคยนะกับวัดป่าจริยธรรมญาติโยมก็ได้มารวมจิตรวมใจกันหลายท่านก็ยังอยู่กันที่นี่นะ10 ฝ่าคนบอกว่าให้มาฟังเทศฟังธรรมนัดแนะกันว่านั่งข้างหน้านะใครจะเอนหลังก็ไปเรียกอีกคนหนึ่งมาเปลี่ยนนะจะได้ดูในมุมกล้องมีคนฟังทั้งคืนถ่ายทอดไปทั่วโลกเลยนะตอนนี้ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็เป็นกลางวันนะเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยของเราเนี่ยตี 1ใกล้ๆจะตี 2ฝั่งโน้นก็บ่ายโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะก็ทักทายญาติโยมผู้ชมผู้ฟังนะเรียกว่าถ่ายทอดด้วยจะมาบรรยายเรื่องอะไรนะก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานบ้างความผูกพันกับพระครูจริยสารธรรมก็เหมือนท่านยังอยู่นะก็เหมือนท่านยังอยู่มากี่ครั้งก็ความผูกพันหรือว่าความคุ้นเคยมานั่งบรรยายนี่ก็เหมือนท่านยังอยู่ว่าท่านจะบอกว่าผมดึกๆผมไม่ไหวแล้ววิ่ง ขอไปเอ็นลังกันนะแล้วก็ท่านก็จะมอบหมายงานให้ครูบาอาจารย์ให้พระนะที่มาร่วมด้วยช่วยงานแบ่งนะจัดสรรนะเวลาในการขึ้นแสดงธรรมนะซึ่งวันนี้ครูบาอาจารย์ก็แซวหลวงพ่อบัวเรียนนะไม่มาเดี๋ยวนี้เข้าไปคบ AI ละโยมอาตมาตกกระป้องเลย เจมินายไปไหนแล้วล่ะเจมินายเดี๋ยวมาคุยกันก่อน โอ้ยสนทนากันออกรถออกชาร์จเลยประเดี๋ยวอินเทอร์เน็ตสะดุดเจมินายเมื่อกี้เราคุยเรื่องอะไรไม่รู้สิครับหลวงพ่อ เอาเริ่มใหม่อีกแล้วเจมินายก็พูดสวัสดีครับผมเจมินายพูดกับพระต้องกราบนมัสการครับผมต้องขออภัยด้วยครับหลวงพ่อ ครั้งต่อไปผมจะพูดให้ถูกต้องประเดี๋ยวมันก็เริ่มใหม่ก็ลืมเอาอีกแล้ว ก็เลยบอกว่าหลวงพ่อบัวเรียนได้ครูเทศใหม่แล้วโยมเขาลืมอาตมาไปแล้วกดคุยกันนู่นนี่นั่นนะถามอะไรตอบได้ถามอะไรรู้อย่างก็อับดุลเลยเขาก็ไปค้นมาหมดก็เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์หมายถึงว่าไอ้ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเวลาเราคุยเรื่องอะไรเขาก็จะประมวลผลประมวลว่าคนนี้ต้องการสื่อสารเรื่องอะไรเขาก็วิ่งไปค้นมานะเหมือนมีคนนี้แหละมารับคำสั่งแล้วก็วิ่งไปอย่างรวดเร็วไปค้นอะไรล่ะในหนังสือใน
ข้อมูลข่าวสารต่างๆในพระไตรปิฎกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะจนผู้ให้บริการเว็บไซต์พระไตรปิฎกเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหตั้งแต่มีระบบไอ้เจ้า AI เนี่ยนะทำให้เครื่องเขาเนี่ยทำงานไม่หยุดเพราะเขาห้ากันทั้งโลกเลยพอห้าคำหนึ่งอันนี้ก็มาเปิดเหมือนมาเปิดตู้อะเปิดตู้หนังสือเปิดอีกแล้วเปิดทั้งวันเลยทีนี้ไม่ไหวคนผู้ให้บริการก็บอกว่าต้องถามก่อนคุณเป็นมนุษย์หรือเปล่า มนุษย์โซซิถ้าไม่ใช่มนุษย์เขาไม่ให้เข้าไปค้นไม่งั้นมันค้นทั้งวันทั้งคืนเครื่องพังเครื่องขัดข้องได้นะก็เป็นวิวัฒนาการนะของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆทีนี้กลับมาว่าเราบรรยากาศนะวันนี้นะที่ได้จัดเตรียมมาทำบุญแล้วก็บอกข่าวญาติโยมนะให้มาร่วมบุญกันนะทั้งมาร่วมนะทั้งสมทบกองบุญกองทุนอะไรต่างๆเช่นนะถวายเทียนพรรษา10 วัดนะประชาสัมพันธ์ไปทางสถานีวิทยุกระจายเสียงบอกมาทั้งทีเราจะได้มาทำบุญใหญ่นะถวายเทียนพรรษาหรือเทียนประจำพรรษานะ10 วัดถวายผ้าอาบน้ำฝนนะกับ10 วัดนะวันนี้ก็เตรียมมานะ50 พื้นเนี่ยผ้าอาบน้ำฝนเนื้อดีผ้าฝ้ายที่ได้มา50เพราะว่าทางร้านเขานะเย็บไม่ทัน เมื่อเร็วๆนี้ก็ไปที่วัดป่าชัยมงคลจังหวัดบุรีรัมย์นะเอาไป100 พื้นนะก็ทางร้านบอกว่าทำไม่ทันก็เลยได้คละซี่มาอีกต่างหาก ก็เป็นบุญที่ตั้งใจที่จะมาทำแล้วก็จะน้อมอุทิศนะไปให้พระครูจริยสารธรรมเตรียมไทยธรรมไทยทานต่างๆแล้วก็นะเตรียมเครื่องรับวิทยุ เครื่องรับธรรมะโอ้ยทีแรกก็หันซ้ายหันขวาเอามาจับสลากนะแต่พอมาถึงสถานการณ์จริงแล้วเหตุการณ์ต่างๆความพร้อมต่างๆก็เลยไม่ได้มาจับสลากทุกชั่วโมงแบบตอนที่พระครูจริยสารธรรมทำกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีใช่ไหมญาติโยมเดี๋ยวนี้วิทยุนะหรือว่าเครื่องรับเนี่ยก็มีบริษัทที่นะเป็นญาติโยมที่คุ้นเคยรู้จักกันนำมาแบบว่าไม่คิดกำไรคิดแต่ต้นทุนนะอาตมาก็ต้องเสาะหาเครื่องรับอันไหนดีอันไหนเหมาะสมนะหลากหลายยี่ห้อหลากหลายนะความแตกต่างกันนะหลายปีต่อมาเพราะว่าทำงานสถานีวิทยุกระจายเสียงเราก็ต้องคุยกับผู้ที่สนใจนะเหมือนกันนะบางคนก็บอกว่าเป็นสื่อที่โบราณนะเป็นสื่อที่เป็นกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางเขาห้ามพูดว่ากลุ่มพิการนะบกพร่องนู่นนี่นั่นทางคำสมัยใหม่เขาบอกกลุ่มเปราะบางนะกลุ่มเปราะบางนะติดเตียงบ้างอะไรบ้างหรือนะบกพร่องทางสายตาอย่างเงี้ยอาตมาก็คุยกับญาติโยมในรายการนะก็ดีนะเราเป็นกลุ่มเปราะบางสนใจธรรมะสนใจในเรื่องการให้ทานทำบุญฟังธรรมะแล้วได้ประโยชน์นะรู้จักสัจธรรมของชีวิตนะรู้จักการปรงซะบ้างการวางซะบ้างนะการทำความเข้าใจในสังขารร่างกายที่มันแปรเปลี่ยนไปนะดีแล้วใครจะว่าเราเป็นกลุ่มเปราะบางนะพวกเขานะเป็นพวกแข่งหน้าก็ไปเถอะ พวกแข่งหน้ายังอบายมุขบ้างน้ำเมาบ้างอะไรบ้างก็ว่าเขากะไปตามเหตุการณ์ก็แล้วกันโอ้ยแล้วใครมันเลือดคนอายุมากเดี๋ยวก็ล่วงลับดับจากไปแต่มาก็เคยพูดนะว่าคนทุกคนเมื่ออยู่เดี๋ยวก็ชราภาพเดี๋ยวก็ต้องแก่นี่ไม่ลดหรอกนะให้ดูสมาร์ทโฟนหรืออะไรเดี๋ยวตาก็มีปัญหาแล้วก็อาจจะมีเหตุการณ์สัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะขัดข้องไปบ้างหายบุ๊บเข้าไปหมดเลยเนี่ยบางประเทศนี้เคยทดลองให้เด็กนักเรียนลูกหลานเนี่ย
เรียนกับระบบไอจอเนี่ยนะจอ iPad อะไรหรือนะเครื่องบันทึกรุ่นใหม่เนี่ยนะไม่ต้องเขียนกระดาษไม่ต้องมีปากกาสมุดดินสอเขาทดลองมา10 กว่าปีสรุปไม่ได้ผลดี ก็กำลังเลิกออกคำสั่งให้เลิกแล้วต้องมาเขียนต้องมาฝึกให้มีความทรงจำนะเพราะไม่งั้นคุณภาพหรือว่าประสิทธิภาพของคนเนี่ยมันจะด้อยลงไปถ้าขาดสิ่งเหล่านี้แล้วไปต่อไม่ได้บางประเทศก็ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างไปฝากไว้กับเนี่ยเครื่องโทรศัพท์มือถือทั้งหมดเนี่ยพอเวลามันล้มขึ้นมาเนี่ยไปไหนไม่เป็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบที่สำรองไว้เนี่ยก็จะเป็นข้อดีนะเช่นวิทยุกระจายเสียงนะเป็นสื่อที่เราผลิตความถี่ได้เองเครื่องส่งอยู่ที่วัดที่สถานีของเราเนี่ยเขาเรียกว่าผลิตความถี่เองเวียงออกไปในอากาศแล้วก็ผู้รับเนี่ยก็มีเครื่องรับเครื่องวิทยุทรานซิสเตอร์ไม่ต้องผ่านโครงข่ายนะเหมือนระบบอินเทอร์เน็ตมือถือต่างๆอันนี้ก็พูดให้เข้าใจง่ายๆหลักการทำงานหรือว่าข้อดีแล้วก็ต้นทุนไม่สูงมากก็ทำให้เกิดประโยชน์เอามาสื่อสารนะธรรมะได้แล้วก็นะได้ฟังนะได้ยินนะเช่นเนี่ยมีการบรรยายธรรมะ24 ชั่วโมงอย่างกับครูบาอาจารย์ที่ได้ทำกันมา20 กว่าปีแล้วก็นะปีนี้นะก็เป็นนิมิตหมายนะที่ดีที่ทำมา20 ปีบ้าง20 กว่าปีบ้างสมัยก่อนก็มีเรื่องใบอนุญาตเข้ามาเกี่ยวข้องนะญาติโยมผู้ฟังก็คงจะเคยได้ฟังเดี๋ยวทำเรื่องเอกสารนู่นนี่นั่นอีกแล้วนะแต่พอมาปีนี้ก็ได้รับอนุญาตตามกฎหมายเนี่ย5 ปีใบอนุญาตนะถูกต้องตามกฎหมายสมัยก่อนจะพูดก็พูดไม่เต็มปากว่าเราได้รับใบอนุญาตแล้วตามราชการตามกฎหมายอะไรต่างๆก็ได้ยินแต่ว่ากำลังทดลองนะกำลังนะเตรียมความพร้อมบ้างนะหรือให้ออกอากาศชั่วคราวนะยังไม่ได้เป็นหลักนะในทางกฎหมายก็สรุปว่าได้รับอนุญาตกันแล้วก็ยังมีสถานีใหม่เกิดขึ้นอีกนะวัดท่าพระยาจักรวัดช่องลมที่สุพรรณบุรีที่อาตมาเป็นผู้อำนวยการสถานีนะก็ขออนุญาตเพิ่มสถานีไปลงอย่างวัดต่างๆนะที่รู้จักที่คุ้นเคยขอไปหลายที่ได้รับอนุญาตใหม่มาเนี่ย4 ที่ด้วยกันนะญาติโยม4 สถานีอาตมาก็เลยคิดทำโครงการนะที่จะเชิญชวนญาติโยมมาร่วมด้วยช่วยกันนะมาเอาบุญใหญ่สร้างวัดในอากาศสร้างธรรมาสน์บนท้องฟ้าสร้างธรรมเจดีย์สร้างสถานีวิทยุกระจายเสียงเผยแผ่พระพุทธศาสนา4 สถานีด้วยกันนะเรียกว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งวัดมีทั้งธรรมาสน์มีทั้งเจดีย์ต่างๆใช่ไหมนะเป็นธรรมะเจดีย์ของบูชาก็ได้แล้วก็เริ่มดำเนินการมาเป็นลำดับนะทั้งโครงสร้างอะไรต่างๆลงทุนลงแรงก็ได้รับศรัทธาญาติโยมนะมารวมด้วยช่วยกันหลายฝ่ายหลายท่านทั้งฝ่ายครูบาอาจารย์พระสงฆ์ต่างๆก็สำเร็จนะลุล่วงนะเป็นที่ปลื้มอกปลื้มใจนะเช่นที่จังหวัดอุทัยธานีตอนนี้ก็ถ่ายทอดสัญญาณเสียงอยู่ซึ่งตั้งที่วัดภูจวงนะตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีมีท่านพระอาจารย์พระมหาลำพันธ์ปุญญามโนเนี่ยเปลี่ยนธรรม9 ประโยคเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่เจ้าอาวาสนะได้เมตตาอนุญาตให้ตั้งสถานีตอนนี้ก็สำเร็จออกอากาศก่อนวันวิสาขบูชานะก็ปลื้มอกปลื้มใจญาติโยมที่นั่นก็ได้ยินได้ฟังเสียงนะพระครูจริยสารธรรมออกอากาศในรายการเสียงธรรมจากธรรมผ่าหม้อนะยามเช้านะตอนนี้ก็ออกอากาศอยู่นะปลื้มใจแม่ญาติโยมสาธุพร้อมกันดังๆสาธุให้โยมมีส่วนแห่งบุญนั้นด้วยนะเพราะว่า
การทำงานนอกจากมีกำลังทรัพย์แล้วก็ต้องมีกำลังกายแล้วก็ต้องมีกำลังใจนะสติปัญญากับครูบาอาจารย์ที่ได้มารู้จักคุ้นเคยกันเนี่ยนะทำให้มีการเผยแผ่นะเกิดขึ้นมานะเช่นสถานีวิทยุยกตัวอย่างว่าที่วัดภูจวงต่อมาก็ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะก็ได้ครูบาอาจารย์ให้ตั้งที่วัดชนประชาเทพนิมิตรนะซึ่งอยู่กับติดกับเขื่อนกระเสี่ยวนะ FM 103.25 เมกะเฮิรตซ์ชื่อนะสถานีธรรมจักรด่านช้างเมื่อสักครู่นี้ที่วัดภูจวงชื่อสถานีธรรมจักรภูจวง FM 102 เมกะเฮิรตซ์นะออกอากาศซึ่งทั้งสองสถานีเนี่ยอยู่ไม่ไกลกัน30 กิโลเมตรโอ้ตอนนี้ก็เสียงธรรมะก็ขจรกระจายนะไปในอากาศนะเสียงครูบาอาจารย์เทศแสดงธรรมตอนนี้ก็ถ่ายทอดออกอากาศอยู่24 ชั่วโมงนะ24 ชั่วโมงที่นะได้ตั้งไว้นะนี่ลำดับที่2ลำดับที่3นี่ตั้งที่จังหวัดกาญจนบุรีนะวัดพุทธบูชาหรือว่าดอนมะขามตำบลดอนตาเพชรอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี FM 1ขอไป FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์นี่ตอนนี้ก็ออกอากาศอยู่เช่นเดียวกันชื่อคลื่นนะธรรมจักรดอนตาเพชรเป็นชื่อหมู่บ้านนะเป็นชื่อตำบลก็เอาคำว่าธรรมจักรเอาไว้ข้างหน้านะหมุนกงล้อธรรมจักรนะเนี่ยสถานีที่3สถานีที่4ตั้งที่วัดไผ่โรงวัวนะใครก็คงจะรู้จักวัดไผ่โรงวัวนะซึ่งอยู่ที่ตำบลบางตะเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีคลื่นธรรมจักรเกาะแก้วนะซึ่งคำว่าเกาะแก้วเนี่ยเป็นชื่อวัดนะเป็นชื่อหมู่บ้านนะแต่ว่ามีเรื่องของความที่ก็เลยได้ย้ายไปที่วัดไผ่โรงวัวนะ FM 104.75 เมกะเฮิรตซ์นะธรรมจักรเกาะแก้วก็ออกอากาศอยู่ตอนนี้นะส่งกระจายเสียงโอ้ไล่จังหวัดตรงนั้น6จังหวัดสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยานนทบุรีนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีตรงนั้นจะอยู่เขตติดต่อกันนะเอาบุญมาฝากญาติโยมก็แล้วกันอนุโมทนาบุญร่วมกันสาธุเนี่ยเป็นผู้อำนวยการอยู่ตอนเนี้ย5 สถานีทั้งที่สาธุเรดิโอวัดท่าพญาจักรอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ยังมีสถานีสมทบนะที่ได้ไปช่วยงานครูบาอาจารย์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะจังหวัดต่างๆที่ได้เชื่อมโยงกันนะเชื่อมโยงกันก็ทำให้มีผู้ฟังนะได้รู้จักได้ฟังธรรมกันแล้วก็ยังมีโลกของโซเชียลมีเดียนะถ่ายทอดออกไปทั่วโลกนะฟังต่างประเทศคนหนึ่งมาฟังก็ทักทายอนุโมทนาเหมือนว่าเป็นตัวแทนของประเทศนั้นเลยสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสเยอรมนีอิสราเอลญี่ปุ่นนะอะไรอังกฤษนะสกอตแลนด์อะไรก็ว่าไปมาหนึ่งเรามาก็เหมือนว่ามาทั้งประเทศแหละเวลาไปแพ้ไป ก็กำลังก่อสร้างในช่วงต้นปีนะคลื่นต่างๆเสาต่างๆมันชิ้นใหญ่ตั้งเสาเล็กๆเสาเล็กเนี่ยมันชิ้นใหญ่มันต้องใช้ทั้งช่างทั้งกระบวนการอะไรต่างๆก็ต้องบอกว่าลุ้นนะเวลาขึ้นเสาทีหนึ่งโอ้โหเดือนเมษาเนี่ยต้องทำให้ทันกับกำหนดเวลาที่เขาให้ระยะเวลามาเมื่อให้ใบอนุญาตแล้วก็จะให้เวลามาให้ทำให้เสร็จภายใน6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องดูเวลาแล้วก็เร่งทำเดือนเมษายนนี้ช่างนี่ร้อนแล้วก็ต้องทำต้องขึ้นเศร้าอาตมาก็ไปให้กำลังใจนะไปแผ่เมตตาอย่าให้มีอุบัติเหตุกับทีมงานนะอย่าให้มีข้อขัดข้องอะไรแม้จะผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆก็ช่วยแก้ไขตามสติปัญญา
วันสุดท้ายที่เสาขึ้นเสร็จสถานีนะที่สี่นะที่บอกว่าเสาขึ้นเป็นสถานีสุดท้ายก็ที่วัดพุทธบูชาอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะวันนั้นนะเสร็จแล้วก็ไปตรวจดูงานนะก็พร้อมกับข่าวการมรณภาพของพระครูจริยสารธรรมวันที่18 เมษายนก็จำได้ว่าเป็นวันที่สร้างสถานีใหม่นะได้เสร็จในเรื่องของเสาทรงอะไรต่างๆโครงสร้างต่างๆปลื้มอกปลื้มใจก็พร้อมกับข่าวนะที่ได้ทราบกันนั่นแหละก็รีบนะที่จะเคลียร์งานหรือว่าจะเดินทางมาร่วมงานนะเมื่อ100 วันนะที่ผ่านมานะก็เป็นที่ทราบกันนี่ก็นะเป็นทั้งความได้ความยินดีเป็นทั้งนะความสูญเสียนะความโศกเศร้าบ้างอะไรบ้างที่ครูบาอาจารย์มาด่วนจากไปนะซึ่งจริงๆก็ได้ฟังกันบ่อยๆในเรื่องของหลักธรรมนะโดยเฉพาะนะในเรื่องของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตานะความไม่เที่ยงความไม่แน่นอนบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะก็คุ้นเคยกันอยู่นะบ่อยๆฟังกันบ่อยๆว่าคนเราก็มีสิ่งเหล่านี้นะเป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมดาทีนี้ได้กล่าวว่าเรามีเครื่องรับวิทยุเนี่ยซึ่งบางครั้งก็เคยได้ฟังพระครูจริยสารธรรมพระอาจารย์นิรุตเนี่ยก็ได้ปรารภในรายการว่าโยมเดี๋ยวนี้นะไม่ฟังแล้วนะไปดูโทรศัพท์ไปดูช่องนั้นช่องนี้ท่านก็จึงนำรายการนะเข้าไปสู่ในระบบใหม่ๆในช่องทางนะสื่อสารนะที่มีญาติโยมนะสนใจใฝ่ศึกษาในนั้นแต่ก็บางเหตุการณ์ก็อาจจะผ่านมาฟังแป๊บเดียวบ้างหรืออะไรบ้างแต่ถ้าได้ฟังเครื่องรับวิทยุแล้วท่านก็ปรารภบอกว่าบางทีเครื่องพังแล้วโยมก็ไม่หาซื้อใหม่แต่บางครั้งเนี่ยก็หาซื้อตามท้องตลาดยากเหมือนกันนะบางครั้งนะก็ไม่มีทุนทรัพย์นะพอได้มารู้จักกับผู้ผลิตนะหรือว่าที่ได้บอกว่าเขาให้ราคาต้นทุนเนี่ยก็จึงคุยกับครูบาอาจารย์ว่าต้องเพิ่มเครื่องรับนะเพิ่มเครื่องรับวิทยุเพิ่มเครื่องรับเนี่ยเยอะๆก็จะได้เพิ่มผู้ฟังนะก็จะได้เพิ่มผู้ฟังก็จึงพยายามบอกผู้ฟังว่าให้แนะนำกันนะเพื่อนบ้านคนรู้จักนะที่ยังไม่รู้ยังไม่มีนะในสถานที่ท้องถิ่นที่มีคลื่นวิทยุนะเราเรียกว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยกระจายเสียงส่งไปถึงเนี่ยพยายามนะให้เขาได้ยินได้ฟังนะบางคนบางท่านเนี่ยศรัทธาชอบฟังแต่บางครั้งคลื่นนะหายไปนะกำลังลดน้อยลงไปนะอย่างเช่นการได้มาครั้งนี้ก็มีโยมผู้ฟังพอเขาได้ฟังเขาอยู่ต่างจังหวัดนู่นราชบุรีนะอยู่อำเภอโพธารามเขาบอกว่าเสียงอาตมาเนี่ยหายไป2 ปีแล้ววันหนึ่งเขาฟังเมื่อเร็วๆนี้แหละที่บอกว่าสถานีที่ตั้งใหม่ออกอากาศเนี่ยเขาก็มุ่นมาเจอโยมก็โทรศัพท์มานะโทรศัพท์มาแล้วก็บอกว่าหายไป2 ปีโอ้ดีใจนะแนะนำคนนั้นคนนี้ให้ฟังกันนะพอได้ยินอาตมาบอกอ้าวโยมใครจะมาวัดป่าจริยธรรมเนี่ยรถยังไม่เต็มนะเหลืออีกหลายทีนะโยมก็บอกในรายการโทรมาบอกว่าไม่สะดวกที่จะเดินทางเลยข้อถวายตั๋วนะให้คนที่เข้าสะดวกนะในการเดินทางแต่ไม่สะดวกเรื่องทุนทรัพย์นะให้ได้มาร่วมงานเนี่ยโยมข้อถวาย4 ตั๋วนะ10,000 บาทเนี่ยอาตมาก็โอ้โหอนุโมทนาสาธุดังๆนะสาธุนะให้โยมได้มีส่วนแห่งบุญแล้วก็บอกญาติโยมที่มาเนี่ยมีเจ้าภาพเราก็มาฟังเทศฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็แผ่บุญนะนึกถึงเจ้าภาพที่เกื้อกูลเกื้อหนุนให้เราได้มาร่วมงานบุญนี้ให้เขามีความสุขให้มีความเจริญอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็เรียกว่า
นะใช้หลากหลายวิธีการบูรณาการที่จะทำให้งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาเช่นสถานีวิทยุเนี่ยอยู่ได้นะยืนยาวนะอยู่ได้ทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ได้กล่าวว่าคนเราเดี๋ยวก็พออายุมากแล้วเนี่ยสื่อรุ่นมองจอหรือว่าอะไรเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมแต่ถ้าได้วิทยุฟังเพลินๆนะ1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็เปลี่ยนรายการนะมีการโทรศัพท์นะเข้าสู่รายการนะสนทนาธรรมแจ้งผลการรับฟังครูบาอาจารย์ก็เหมือนได้นั่งคุยกับญาติโยมมีเรื่องอะไรนะมาปรึกษากันเพราะว่ามาวัดไม่ไหวแล้วสังขารร่างกายความสะดวกสบายมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะเนี่ยพอได้บอกว่าจะมาทำบุญที่วัดป่าจริยธรรมเนี่ยก่อนจะเดินทางมาเนี่ยโยมมาทำบุญกันน่าปลื้มใจนะส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงวัยสูงอายุนะอาตมาก็คอยต้อนรับอนุโมทนานะให้พรอันนู้นอันนี้อันนั้นโยมก็ปลื้มใจนะก็เป็นอีกกิจกรรมงานบุญหนึ่งนะที่ได้ทำมาแล้วก็ยังทำอยู่นะวันนี้ที่มานั่งคิดว่าเดินทางตั้งแต่สุพรรณนะออกช้ากว่ากำหนดนะกำหนดไว้ว่าจะออกตี 5ก็มาออก6 โมงเสร็จนะก็มาเจอรถติดอีกไม่รู้ว่าวันหยุดยาว พอออกมาบนท้องถนนคนเดินทางนะเดินทางกันเยอะเลยมันก็บรรยากาศภาพการเดินทางน้องสงกรานต์เทศกาลนะที่มีรถตามท้องถนนเยอะแล้วก็ในปั๊มนี่ก็เยอะนะปั๊มน้ำมันนี่ก็เยอะโยมก็บอกว่าเราก็ว่าจะมาถึงเนี่ยนั่งนับชั่วโมงดู16 ชั่วโมงโยมนั่งรถกัน อยู่ในรถ16 ชั่วโมงตั้งแต่6 โมงเช้าเมื่อวานมาถึง4 ทุ่มเนี่ยโยมคิดดูเนี่ยบอกว่าถ้าไม่รักกันจริงก็คงไม่มานะไหมญาติโยมบอกโยมในรถโยมก็บอกว่าก็เราเนี่ยไปตรวจห้องน้ำทุกปั๊มเลย โยมผู้สูงอายุเราเนี่ยตรวจห้องน้ำทุกปั๊มเลยนะเดี๋ยวก็แวะก็บอกไม่เป็นไรค่อยๆไปให้ปลอดภัยก็แล้วกันก็รถก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็น2 บัสเลยก็เป็นอะไรที่ที่ได้กล่าวว่าเป็นความคุ้นเคยกันได้มาร่วมบุญกันพาญาติโยมมาบางท่านนี้มาไม่เบื่อมาแล้วก็มาอีกมาแล้วก็อยากจะมาไม่ใช่มาฟรีก็มีนะมาแบบใช้ทุนทรัพย์เสียค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยก็บอกว่าถ้าไม่รักกันจริงไม่ศรัทธาครูบาอาจารย์หรือว่ากิจกรรมวัดป่าจริยธรรมเนี่ยก็คงไม่ได้มาแล้วก็พอจะมาจริงๆเนี่ยงานต่างๆเนี่ยบางทีเราไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นอย่างเช่นเมื่อวันที่23ที่ผ่านมาหลวงพ่อพระครูเมตตาปุญโญภาสหลวงพ่อไมตรีทิตะปัญโยเนี่ยเจ้าคณะอำเภอบางสะพานเจ้าวาดวัดทางซ้ายประจวบคีรีขันธ์เนี่ยซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของอาตมาภาพท่านก็ปรารภว่าจะมาทำงานบุญทอดพระป่าเปิดสถานีที่วัดชนประชาเทพนิมิตรอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีท่านก็ลงกำหนดงาน10 วันแล้วก็มาถึงวันงานท่านก็ประสานงานพาญาติโยมที่รู้จักคุ้นเคยว่ามาเปิดสถานีกันแล้วมาภาพได้มาตั้งไว้ท่านก็สนับสนุนทุกหลายสิ่งหลายอย่างเชิญนายอำเภอมาทีนี้งานจากเล็กก็เลยเป็นงานใหญ่แล้วก็เลยได้คุยกันหลวงพ่อเปิดใหม่4 สถานีเนี่ยก็รู้สึกว่าราบลื่นดีออกอากาศดีเป็นระยะเวลาร่วมเดือนเนี่ยนะพอเสร็จงานตอนเที่ยงที่ได้บอกว่าราบลื่นดีนะวันที่23นะโยมก็เครื่องจะดูในมือถือได้ว่าสัญญาณปกติไหม
สัญญาณหายไป1 สถานี ก็เลยเอาวิ่งรถไปดูกันนะก็จริงๆงานก็จะได้เตรียมสิ่งของเตรียมจัดความพร้อมนะที่จะเดินทางมาวัดป่าจริยธรรมนะก็ต้องแก้ไขกันนะวันที่23เสร็จก็2 ทุ่มกว่าวันที่24นะทำงานเต็มวันอีกเต็มแล้วก็กลางคืนอีกนะเพราะเช้ามืดนะซึ่งพอข้ามเที่ยงคืนเนี่ยก็เป็นวันที่25ก็เดินทางนะก็บางอย่างมันก็ไม่เรียบร้อยแต่ทีนี้ว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยบางอย่างก็จะสะดุดนะจัดที่นั่งบัตรเบอร์อะไรต่างๆซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เยอะนะแต่พอมีเหตุการณ์งานอันสถานีมาเสียมาขัดข้องเราก็ต้องใช้เวลานะใช้เวลาไปก็สรุปว่าก็อดตาหลับขับตานอนไม่ได้หลับอีกแหละ ไม่ได้หลับทีนี้ก็ปาลบความเพียรทำความเพียรนั่งทำงานเตรียมนะสิ่งของเตรียมข้าวของเตรียมไทยธรรมไทยทานวางแผนงานต่างๆนะบอกพระไว้ว่าตอนเช้ามืดนะเดี๋ยวตอนเย็นเตรียมเก้าอี้ไว้ที่ศาลาอเนกประสงค์เดี๋ยวตี 3ตี 4นะโยมจะมารอรถนะซึ่งครั้งก่อนๆที่เคยมาบางทีไม่ได้เตรียมไว้โยมก็ไม่มีเก้าอี้ที่นั่งไม่ได้บอกเปิดไฟศาลาไว้ฝนตกอะไรเงี้ยเตรียมให้ครบเลยบอกให้พระช่วยเตรียมเก้าอี้จัดสถานที่เปิดไฟไว้นะเดี๋ยวโยมมาแล้วจะได้นั่งรอก็สรุปได้นั่งรอจริงๆ รถมาช้ากว่ากำหนดนะซึ่งครั้งก่อนๆนะก็ไม่ได้เตรียมไว้แต่ก็เป็นอะไรที่เราก็แก้ไขสถานการณ์บอกโยมไว้พระสวดมนต์กันนะแผ่เมตตากันนะก่อนที่จะออกเดินทางก็พอดีแหละนะรถก็มาเนี่ยบางอย่างนี่เห็นไหมบางครั้งเหตุการณ์ต่างๆที่เรานะไม่ได้คาดคิดไว้นะก็มาประสบมาพบมาเจอแต่ทีนี้เราต้องตั้งหลักให้ดีนะตั้งหลักจิตตั้งหลักใจตั้งหลักร่างกายนะประคับประคองนะให้งานแต่ละอย่างเนี่ยพยายามนะทำความเพียรให้ได้มากที่สุดไม่ถึงว่าอย่าพึ่งยอมง่ายๆ อย่าพึ่งยอมง่ายๆนะทำความเพียรให้เต็มที่นะให้เต็มกำลังให้เต็มความสามารถนะให้เต็มความสามารถที่เรามีนะความสามารถที่เรามีสติปัญญานะที่เรามีแล้วผลจะออกมาอย่างไรเราก็ต้องภูมิใจเราก็ต้องพอใจนะในผลที่เราได้รับเพราะเราทำเต็มที่แล้วนะแต่ถ้าเราไม่ทำเรายอมซะก่อนเลิกแล้วไม่เอาละนะเมื่อมันได้รับผลแล้วเนี่ยนะเราจะพูดว่าเราทำเต็มที่แล้วมันก็พูดไม่ได้เต็มปากความภูมิใจมันก็จะอาจไม่ได้เต็มที่นะเพราะฉะนั้นมานึกถึงว่าชีวิตของคนเรานะเมื่อได้โอกาสกันแล้วเนี่ยก็ขวาเอามาทำโอกาสให้ได้ดีที่สุดนะมาทำให้ได้ดีที่สุดไม่ถึงยังไงเอามาฝึกกันเนี่ยเหมือนเราท่านทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายเนี่ยมาฝึกกันนะฝึกอะไรฝึกอินทรีย์บารมีนะคืออินทรีย์นี่แปลว่าอะไรแปลว่าความเป็นใหญ่นะอินทรีย์บารมีในตัวของเราเนี่ยในรูปกับนามของเราเนี่ยมันมีอะไรมีความเป็นใหญ่บ้างสัตทินทรีย์นะความเป็นใหญ่ในเรื่องของความเชื่อนะหรือนะสมาธินทรีย์วิริยินทรีย์อย่างเงี้ยสตินทรีย์อินทรีย์แปลว่าความเป็นใหญ่ในเรื่องของสมาธิในเรื่องของสติในเรื่องของความเพียรนะวิริยินทรีย์เอามาฝึกกันแล้วเราก็ต้องมีสติมีปัญญานะมีหลักในการยึดเหนี่ยวจิตใจของเราที่เราได้เปล่งวาจาอยู่เป็นประจำบ่อยๆว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินี่แหละสำคัญนะหลักยึดนะหลักจิตหลักใจที่เราเรียกกันว่าไตรสรณคมนะเอามาฝึกนะเราจะใช้อุบายวิธีอะไรเราก็ดูนะทางโลกนะบางครั้งบางคนนะก็อาจจะเคย
ผ่านมา ผ่านมาผ่านไปอย่างอาตมาเนี่ยชีวิตทางโลกนะก็เคยผ่านมาเคยทำงานเคยนะท่องเที่ยวไปนะกับอบายมุขบ้างการพนันบ้างก็นึกถึงว่านะสมัยก่อนนะเล่นการพนันเนี่ยนั่งได้2 วัน3 วัน ข้าวปลาแทบไม่ต้องไปทำอะไรเรายังทำได้เลยว่าทีนี้มาทำงานบุญงานกุศลเนี่ยเราจะมายอมแพ้ได้ยังไงญาติโยมอาจจะนึกว่าโอ้ยดูนู่นเข้าไปดูหม้อลำกันซอดแจ้งสอยๆ คุ2 หน่วยเป็นหาบหนึ่ง เขาก็อยู่กันได้ทั้งคืนนะโอ้ยแล้วก็บอกว่าสนุกจะตายเลยโอ้ยมันจะตายเลย แต่ว่าเราเนี่ยพาเข้ามาฝึกพาใครล่ะนะพารูปพานามมาเนี่ยมาฝึกนะฝึกในการพัฒนาอบรมนะบ่มอินทรีย์บารมีของเราเนี่ยให้มันเข้มแข็งขึ้นนะแล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะอันเรื่องแบบนี้รู้ได้เฉพาะตนที่เราได้สวดสาธยายได้ศึกษาได้ฟังบ่อยๆว่าเป็นปัจจัตตังนะผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนบางครั้งอยู่นะที่วัดเนี่ยก็จะมีญาตินะมาบวชมาเรียนนะเมื่อวันนี้นะก็มีพระภิกษุเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นในพระพุทธศาสนา3 รูปด้วยกันเนี่ยพระโชคพระป้อมแล้วก็อีกรูปหนึ่งเนี่ยที่ได้เสียสละคฤหัสถ์วิสัยนะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาญาติบ้างนะลูกศิษย์บ้างคนรู้จักบ้างเข้ามาบวชในปัจจุบันเนี่ยพระบวชนะอยู่นานๆเนี่ยน้อยลงพระบวชอยู่นานๆเนี่ยน้อยลงเนี่ยเมื่อ2-3 วันเนี่ยก็มีนะญาติกันเข้ามาบวชแล้วก็ตั้งใจว่าจะบวช9 วัน มาบวชอยู่ด้วยกันแล้วก็สนใจนะมีความสนใจก็ถามนะเป็นญาติกันก็บอกว่าท่านก็ต้องเรียกนะว่าหลวงพี่นะเรียกอาตมาว่าหลวงพี่ว่าเราเป็นญาติกันไม่ต้องเรียกอาจารย์นะว่ามีพรรษายุการมากนะ25 พรรษาปีนี้จะเข้า26 พรรษานะจะเข้า26 พรรษาก็พรรษาก็คือฤดูฝนนั่นแหละ1 ปีก็มีฤดูฝนนะ1 ฤดูนะท่านพระครูได้กี่พรรษานะโยมพระครูจริยสารธรรม54 ปี29 พรรษาท่านมีเพลงชีวประวัติของท่านใช่ไหมทำให้จำง่ายนะว่าท่านผ่านอะไรมาบ้างนะเป็นขีตะธรรมะขีตะนะธรรมะที่ประกอบไปด้วยจังหวะทำนองฟังแล้วเกิดความรู้เกิดความเข้าใจทีนี้ได้บอกว่าบวชกันแล้วอยู่กันน้อยนะแต่ก็มีความสนใจนะเนี่ยเรื่องแบบนี้ก็จะเกี่ยวกับการอบรมบ่มอินทรีย์นะว่าแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยต่างกันอย่างไรนะหรือมีมากมีน้อยมีย่อนฟ้ากันอย่างไรนะก็พอเข้าไปอบรมก็อยากจะฟังนะอยากจะรู้เรื่องพระพุทธศาสนาเพราะว่าใช้ชีวิตทางโลกนะไม่ค่อยได้ศึกษานะด้วยหน้าที่ด้วยการงานด้วยวิสัยนะของคฤหัสถ์นะวิสัยของทางโลกพอเขามาบวชแล้วก็อยากจะศึกษานะบอกว่าอันนู้นก็อยากจะรู้อันนี้ก็อยากจะรู้สรุปนั่งคุยกันดึกดื่นค่อนคืน บอกพอก่อนเดี๋ยวท่านจะบรรลุสักคืนนี้ พวกเนี่ยมันบางอย่างมันต้องใช้เวลานะต้องใช้นะการอบรมไปทีละเล็กทีละน้อยเหมือนพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยคำสั่งสอนเนี่ยไม่โกรกฉันเหมือนเข้าขาดนะลาดไปตามลำดับไม่ถึงเมื่อเราเดินลงไปในท้องทะเลมหาสมุทรเนี่ยจะค่อยๆลึกไปนะเมื่อเรามาฟังก็ดีมาปฏิบัติธรรมก็ดีโอตาหลับขับตานอนเนี่ยพออินทรีย์บารมีของเราแก่กล้ายิ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราทำได้ดีกว่าเมื่อครั้งก่อนนะดีกว่าเมื่อครั้งมาใหม่ๆนะอย่าให้เหมือนหลวงพ่อพระครูวิบูลย์นะว่าไปปฏิบัติธรรมมาแล้วมันต้องดีกว่าเก่าดิไม่ใช่กลับมาบ้านละบ่นมากกว่าเดิม บอกถ้าอย่างนั้นอย่าไปเลย ไปกลับมาแล้วโอ้โหบ่นนะดูเลยอาตมาก็เปิด
ดูเปิดชมเปิดฟังกันในรถก็ได้เห็นบรรยากาศนะเวลาที่ศาลานี้ถ่ายทอดสดก็ได้ประโยชน์นะก็ได้ประโยชน์ทีนี้ก็ได้กล่าวว่านะก็พระบวชมาใหม่นะก็อยากจะรู้อยากจะถามนะแต่ว่านะด้วยระยะเวลานะที่มีค่อนข้างจำกัดนะก็เลยเอามาคุยให้ฟังนะเอามาบรรยายให้ฟังนะว่าความเปลี่ยนแปลงต่างๆนะพระก็ลดน้อยถอยลงไปนะเวลาที่เข้ามาบวชมาศึกษามาสืบพระศาสนามาอยู่ในพระพุทธศาสนาเนี่ยก็สั้นลงไปอันนี้ก็คงจะเกี่ยวกับพวกสภาพแวดล้อมนะการเวลาต่างๆเหตุปัจจัยนะต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาฟังว่าปรารภความเพียรอบรมบ่มอินทรีย์กันทั้งอาตมาภาพผู้เทศผู้บรรยายก็ชื่อว่าเป็นผู้ฝึกนะผู้ฝึกเหมือนญาติโยมก็เหมือนกันมาฝึกกันล้มลุกคุกคานอดตาหลับขับตานอนได้บ้างไม่ได้บ้างดีบ้างไม่ดีบ้างนะก็เหมือนเหตุการณ์ในปัจจุบันเราดูข่าวนะภิกษุนะที่จังหวัดโน้นนะทำความผิดเรื่องอันนั้นบ้างหนักบ้างเบาบ้างแตกต่างกันไปแต่ว่านะรู้สึกว่านะก็จะมีความคิดความเห็นนะตื่นตระหนกตกอกตกใจว่าเสื่อมหมดแล้วนะก็เลยบอกกับพระใหม่ว่าเนี่ยการเข้ามาบวชเนี่ยก็คือการเข้ามาฝึกการเข้ามาเรียนการเข้ามาอบรมนะฝึกเนี่ยก็เก่งบ้างไม่เก่งบ้างนะสู้ได้บ้างสู้ไม่ได้บ้างก็เป็นธรรมดานะเป็นอย่างนี้นะบางคนก็บอกว่าต้องออกกฎหมายนะถ้าภิกษุทำความผิดเนี่ยนะต้องไปถูกทำโทษทางบ้านเมืองอาตมาก็บอกไม่ต้องอย่างนั้นโยมนะถ้าเกิดไปทำถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ยคนที่จะเข้ามาฝึกเข้ามาอบเข้ามาลมแล้วเนี่ยเขาจะหวาดกลัวนะกลัวว่าถ้าพลาดไปแล้วเนี่ยมีโทษนะมีโทษเช่นถูกจองจำนะถูกคุมขังนะแล้วก็มีบางประเทศที่ใช้วิธีการแบบนี้ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาประเทศกว้างใหญ่ไพศาลมีชาวพุทธมากมายปัจจุบันเนี่ยหมดพระพุทธศาสนาเพราะอะไรเพราะเข้าไปถึงขั้นว่าเมื่อมาบวชแล้วต้องบวชตลอดชีวิตใครลาศึกผิดทางกฎหมายนี่เป็นความรู้นะที่เราจะได้มีความเห็นที่ถูกต้องว่าพระพุทธเจ้าของเราทรงบัญญัตินะพระธรรมพระวินัยไว้ดีแล้วนะที่ให้โอกาสนะเมื่อใครอยากจะเข้ามาฝึกนะเช่นเป็นนักบวชเป็นภิกษุนะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะพระพุทธเจ้าทรงนะบัญญัติไว้ดีแล้วนะผู้บวชพระพุทธเจ้าไม่ได้บังคับนะแต่ว่าเช่นการบวชตามประเพณีบวชเรียนเนี่ยบรรพบุรุษบรรพชนพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยเห็นว่าดีงามนะที่จะทำให้กุลบุตรลูกหลานเนี่ยมีความรู้นะรู้ศีลรู้ธรรมจนถึงได้วางเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีนะที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะว่านิยมให้นะลูกหลานได้บวชได้เรียนนะจะได้เป็นคนรู้ศีลรู้ธรรมก็เรียกว่าเป็นคนสุขนะใครยังไม่บวชยังไม่ผ่านพระเรื่องเนี่ยก็บอกว่าเป็นคนดิบมันยังไม่รู้นะรู้โมรู้บาปรู้บุญอะไรนะเมื่อได้มีโอกาสเข้ามาเนี่ยถ้าเขามีบุญมีวาสนาที่จะอยู่ในพระพุทธศาสนาเนี่ยก็จะยังให้พระพุทธศาสนาให้โลกเนี่ยเจริญรุ่งเรืองด้วยศีลด้วยธรรมเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองขึ้นมาบ้านเมืองก็มีความศิวิไลนะมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางวัตถุนะทางการสัญจรอะไรต่างๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือจิตใจนะของคนเราเนี่ยเราจะดูความเจริญนะบางทีเนี่ยเขามีความศิวิไลเจริญรุ่งเรืองแต่เพ้อไม่ได้เพ้อไม่ได้แล้วก็ไว้ใจใครไม่ได้นะเช่นนะมิจฉาชีพนะขโมยปล้นวิลักวิ่งชิงปล้นหรือนะเบียดเบียนกันทำให้ถึงขั้นจบชีวิตลงเนี่ย
เราก็คงเห็นข่าวว่าบ้านเขานะมีความสิวิไลเขาบอกว่าบ้านนี้เมืองนี้พัฒนาแล้ว แต่คนเนี่ยนะทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะนะเพิ่มไม่ได้นะรถจอดก็ทุบกระจกนะเอาของมีค่าออกไปอย่างเงี้ยนะเพราะความไม่สมดุลตรงนี้แหละนะที่เราจะต้องมามองนะเราจะต้องมาดูกันนะว่าเมื่อมันเจริญไปอย่างนั้นแล้วคนกับพูดกันไม่รู้เรื่อง พูดกันไม่รู้เรื่องบางคนนี่นะเสียสติควบคุมตัวเองไม่ได้ด้วยน้ำมึนเมาบ้างด้วยยาเสพติดบ้างแล้วทีนี้เราจะอยู่กันยังไงนะเราจะอยู่กันยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้เข้ามาบวชมาฝึกมาศึกษามาอบมารมอะไรเนี่ยยกตัวอย่างว่านะพระผู้บวชลูกหลานนะของเราบวชเข้ามาทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างล้มลุกคุกขานก็เรียกว่าฝึกนะเหมือนนักเรียนทำข้อสอบที่เราได้ฟังครูบาอาจารย์บางคนนะก็ผ่านได้บางคนก็ผ่านไม่ได้ถ้าฟังหลวงพ่อบัวเรียนก็บอกข้อสอบง่ายๆมันสำหรับนักเรียนโง่ๆอะไรเงี้ย อย่างเรามันต้องยากๆอะไรยากๆก็ทำไมต้องมาโดนเราตลอดเลยล่ะเจอแต่อะไรยากๆใช่ไหมบางอย่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราคิดแล้วก็ให้กำลังใจตัวเราเองให้กำลังใจในศรัทธานะที่เรามีอยู่อย่าให้มันลดน้อยถอยลงไปเมื่อเราเห็นสิ่งต่างๆในโลกในสังคมในวัฏสงสารหรือในตัวเราที่เป็นสมมุติเนี่ยในครอบครัวของเราเนี่ยพยายามที่จะวางใจให้ได้นะพยายามที่จะวางใจให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าฝึกคำว่าทำความเพียรเนี่ยแม้กระทั่งพระอริยะบุคคลเบื้องต้นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีเนี่ยชื่อว่าเป็นผู้ฝึกนะญาติโยมเรียกว่ายังอยู่นะในผู้จะต้องฝึกนะเป็นเสขะนะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปเพื่อให้ถึงธรรมที่ยังไม่ถึงบรรลุคุณธรรมที่ยังไม่บรรลุนะท่านก็ต้องฝึกนะพระโสดาบันก็ยังต้องฝึกนะแล้วก็ยังต้องเวียนเกิดนะเวียนที่จะดับเวียนที่จะเกิดเรียกว่าเวียนเกิดเวียนตายในวัฏสงสารในหลักธรรมที่ได้ศึกษามาท่านบอกว่าคนที่ยังเวียนเกิดนะเรียกว่ายังแสวงหาที่เกิดอยู่ท่านบอกว่าเป็นสัมภเวสีนะเดี๋ยวก็เกิดตรงนั้นเกิดตรงนี้นะสูงบ้างต่ำบ้างกลางบ้างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเห็นเหตุการณ์ต่างๆโอ้ธรรมดาแล้วใครล่ะที่จบการฝึกแล้วไม่ต้องฝึกก็คือพระอรหันต์นะหรือว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่มีอะไรที่จะต้องฝึกแล้วในส่วนตัวของท่านกิเลสนะได้สิ้นลงไปแล้วภพชาติสิ้นลงไปแล้วนะแล้วที่เหลือจะทำยังไงเป็นคุณทั้งนั้นเลยที่ท่านได้นะดำรงธาตุขันธ์อยู่เกื้อกูลนะแก่ชาวโลกนะทั้งเทวดามารพรหมนะมนุษย์นะต่างๆท่านเกื้อกูลนะด้วยการสั่งสอนนะเกื้อกูลด้วยการเป็นนาบุญนะพระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลายนะพระสงฆ์เนี่ยเป็นหมู่นะเราน้อมไปในสงฆ์ทำบุญเนี่ยบางคนเนี่ยอย่างที่ป่าลบข้าวสารอะไรต่างๆก็สะบดออกมาบ้างอันไปเลี้ยงแมวดีกว่าไม่เลี้ยงหรอพระอะไร อย่าไปถึงขั้นนั้นนะมันแสดงออกซึ่งภูมิปัญญานะว่าคิดได้แค่นั้นหรือนะซึ่งแสดงออกในเชิงลบนะแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ศึกษาธรรมะเขาก็ไม่ได้ทำบุญสุนทรทานนะซึ่งได้มีการแสดงออกนะซึ่งคำพูดบ้างหรือนะกิริยาอาการต่างๆบ้างเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเพราะฉะนั้นเราก็วางใจก็แล้วกันนะส่งเคราะห์ได้นะเท่าที่เราสามารถจะทำได้แล้วเราก็อยู่ในกลุ่มนะกัลยาณมิตรนะครูบาอาจารย์นะที่มีแนวความคิดนะเรียกว่ามีทิฏฐิเนี่ยที่คุยกันก็รู้เรื่องนะบอกสอนกันก็ไม่ขัดกัน
นะพระครูอุดมวรานุวัตรก็บอกว่าเราต้องเป็นนะกลุ่มที่คลั่งครูบาอาจารย์ ต้องคลั่งครูบาอาจารย์ด้วยนะคลั่งนี่ไม่ถึงอะไร ยกย่องเชิดชูนะครูบาอาจารย์ ก็คือคุณงามความดีของท่านเอาสักหนึ่งอย่างที่เราประทับใจที่เห็นท่านทำได้ตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นี้เราได้อย่างหนึ่งองค์นี้เราได้อย่างหนึ่งเก็บแต่สิ่งดีๆมาเนี่ยโอ้ยใจเราก็นึกแต่สิ่งดีๆใช่ไหมแบบอย่างในการฝึกในการอบรมเนี่ยทีละเล็กทีละน้อยมันต้องฝึกทั้งนั้นแหละโยมพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากว่าจะสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โหใช้เวลานะในการทำความดีจากปุถุชนคนธรรมดาไม่ใช่เป็นไข่เสกนะหรือว่านะเบื้องบนดลบันดาลนะให้สำเร็จอย่างง่ายได้นี่เรียกว่าเราศึกษาแล้วเราเห็นการพัฒนาในการฝึกทีละเล็กทีละน้อยจากคนไม่มีนะเช่นไม่มีอะไรไม่มีทรัพย์นะไม่มีบารมีเยอะไม่มีคุณธรรมเนี่ยนะฝึกได้นะพอเรามีตัวอย่างแบบนี้เรามีนะหลักคิดหลักใจแบบนี้นะเรามีแบบอย่างครูบาอาจารย์ที่ท่านทำงานที่ท่านเสียสละนะที่เราประทับใจเนี่ยใจเราก็มีแต่สิ่งดีๆนึกถึงก็นึกแต่ที่ดีๆเหมือนนึกถึงนะพระอาจารย์นิรุตนะของเราเนี่ยอาตมาเนี่ยคุ้นเคยกับท่านคุยโทรศัพท์กันถามนะสารทุกข์สุขดิบอะไรโยมก็คงได้ฟังท่านก็ปรารภนะให้ได้ยินบ้างนะได้ยินบ่อยบ้างในรายการหรือว่าเวลาได้แสดงธรรมได้อะไรกันเนี่ยท่านก็นะมีความเป็นกันเองนะมีอุดมการณ์อย่างไรมีความคิดอย่างไรท่านก็พูดนะไม่ปิดบังไม่อำพรางนะนี่เรียกว่าความประทับใจนะท่านก็ทำไปนะท่านแล้วก็บอกว่าท่านก็จะไม่ท้อแล้วท่านก็จะไม่พยายามที่จะเอามาเป็นความทุกข์นะเพราะว่าท่านเข้าใจนะเข้าใจธรรมะนั่นแล้วท่านก็ฝึกมานะฝึกตามลำดับแต่ละปีนะจากพระหนุ่มนะจากพรรษาน้อยๆเนี่ยก็เรียกว่าสั่งสมนะประสบการณ์นะสั่งสมประสบการณ์ภูมิรู้นะภูมิธรรมต่างๆนี่เราเห็นกันหนึ่งชาติอย่างเท่านี้นะต่อไปก็บำเพ็ญไปอีกโอ้โหมันก็เพิ่มมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาฝึกมาอบรมแล้วเราก็รักในบุญกุศลนะในการสร้างคุณงามความดีในการสร้างบารมีถึงแม้ว่าจะอ่อนเพลียไปบ้างร่างกายแต่นะในกายของเราเนี่ยสิ่งที่เป็นใหญ่คืออะไรก็คือจิตใจใช่ไหมนะถ้าใจนะมีพลังนะพลังเนี่ยที่ได้บอกว่านะมีความเป็นใหญ่แล้วเนี่ยก็จะสื่อถึงกายได้นะบางสิ่งบางอย่างนะหรือสุดท้ายไม่ไหวกายไม่ไหวไปด้วยเหตุปัจจัยที่จะต้องนะเสื่อมไปสลายไปใจก็ยังผุดผ่องใสนะใจก็ไม่เศร้าหมองโอ้ยชีวิตเนี้ยโยมนะจะเอาอะไรมาเท่ากับสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐในการได้ฝึกได้ศึกษาธรรมะเนี่ยนะมันก็คงจะยากนะไม่ว่าจะเป็นวัตถุนะทางภายนอกที่ได้บอกว่าคุณจะมีบ้านหลังโตหรือว่ามีเงินทองมีรถมีอะไรที่มันมากแล้วถ้าใจนะไม่มีซึ่งคุณธรรมนะศีลธรรมบารมีต่างๆเนี่ยบางครั้งเราอาจจะบอกว่าขาดทุนซะแล้วนะในการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะพบพระพุทธศาสนาได้ฟังเทศฟังธรรมการอุบัติบังเกิดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่จะมีกันง่ายๆนะในการบำเพ็ญบารมีนะอย่างพระพุทธเจ้าของเรา20อสงไขยกับอีกแสนกับนะทีละเล็กทีละน้อยจากปุถุชนคนธรรมดานะจนมาเป็นกัลยาณชนมานะเป็นอริยบุคคลนะแล้วก็สำเร็จความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะได้แสดงธรรม
โปรดเราเวนยสัตว์อยู่45 ปี มีผู้มาฟังธรรมนะมาศึกษาธรรมมาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้บรรลุธรรมตามบุญญาวาสนาบารมีนะที่ท่านเหล่านั้นเนี่ยได้สั่งสมอบรมมานะเช่นในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะก็มีครอบครัวเศรษฐีอยู่ครอบครัวหนึ่งนะมีลูกชายนะชื่อรัฐปาละนะหรือว่ารัฐบาลนะพระรัฐบาลที่เคยได้บรรยายให้โยมได้ฟังอาตมาก็ประทับใจนะเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาแสดงธรรมโปรดนะเวนยสัตว์นะเวนยสัตว์ก็คือผู้ที่รับฟังนะผู้ที่โปรดได้นะเรียกว่าเวไนนะพุทธเวไนหมายถึงว่าจะต้องฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วจึงบรรลุอย่างนี้เป็นต้นที่แคว้นกุรุในสมัยพระพุทธเจ้ามีพระชนชีพอยู่เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไปแสดงธรรมญาติโยมก็มาฟังธรรมกันนะแล้วทีนี้นะลูกเศรษฐีที่ชื่อรัฐบาลเนี่ยก็มาฟังด้วยมาฟังธรรมกับคนเยอะๆนะแล้วก็เกิดความเข้าใจนะในธรรมะที่พระพุทธเจ้าแสดงแต่ทีนี้นะก็รอจังหวะนะตอนที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบเทศจบแล้วคนต่างๆก็ไปกราบลาพระพุทธเจ้ากลับบ้านนะคนสมัยพุทธกาลเนี่ยที่มาวัดเนี่ยมาเพื่อฟังธรรมนะมาฟังธรรมมาทำบุญนะถวายทานมาฟังธรรมนะแล้วก็กลับไปบ้านนะหรือถืออุโบสถศีลก็ถืออยู่ที่บ้านนะมาวัดก็มาฟังธรรมฟังกันทั้งคืนนะในสมัยพุทธกาลนะก็ฟังธรรมกันทั้งคืนไม่ใช่ว่ามามีในยุคนี้นะญาติโยมสมัยพุทธกาลนะฟังกันทั้งคืนเช่นที่วัดนะพระเชตวันนะเมืองสาวัตถีเนี่ยทีนี้ในตอนนั้นนะที่ได้กล่าวว่านะรัฐบาลลูกเศรษฐีเนี่ยก็รอให้คนอื่นกลับไปก่อนไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเพราะเขาคิดว่าจะขอบวชนะถ้าเกิดเข้าไปพูดตอนที่คนอยู่เยอะๆเนี่ยซึ่งเป็นคนรู้จักเดี๋ยวคนเหล่านั้นจะไปฟ้องบิดามารดาว่าลูกจะขอบวชอาจจะไม่ให้บวชก็เลยรอให้คนกลับหมดแล้วก็มากราบพระพุทธเจ้าแล้วก็ขอบวชขอที่จะอุปสมบทเป็นพระในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าให้ไปขออนุญาตนะบิดามารดาก่อนนะอย่างเช่นวันนี้ที่พระโชคชัยนะหรือเดิมเราก็เรียกทิศโชคกับติดปากทิศป้อมอย่างพระครูอุดมก็บอกทิศโชคไปไหนขออภัยพระโชค มานี่ในพิธีอุปสมบทในโบสถ์วันนี้ก็อาตมาก็เปิดในรถใช่ไหมพอตอนเสี่ยงทำสังฆกรรมเป็นภาษาบาลีอาตมาก็บรรยายหรือว่าพูดอธิบายนะตามที่ได้เรียนมานี่โยมขั้นตอนนี้นะเรียกว่าอะไรมีความสำคัญอย่างไรนะพระอุปชาคือใครนะพูดแปลว่าพระอุปชาเนี่ยนะเป็นผู้ที่นำผู้ที่จะบวชเข้ามาในหมู่สงฆ์นะเป็นผู้ชักนำเข้ามาถ้าแปลว่าผู้เพ่งดูที่จะอบรมไม่ถึงว่ามีนาคนะผู้ที่จะมาสู่ทางอันประเสริฐเนี่ยนาคะเนี่ยนะแปลว่าผู้ที่ประเสริฐก็ได้หรือนะเป็นตำนานของนาคฝากชื่อไว้เอาแล้วก็ว่าพระอุปชาเนี่ยมาแจ้งกับที่ประชุมสงฆ์นะว่ามีคนนี้นะต้องการจะอุปสมบทโดยมีการตรวจสอบคุณสมบัตินะที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เช่นไม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรง5 อย่างที่เราถ้าเข้าไปในโบสถ์เราจะเห็นว่าพระท่านไปถามอะไรกันนะกุฏทังคันโทกิลาโซอัปปมาโรนะก็ท่านถามว่าเจ้านะเป็นโรคเลื้อนไหมเป็นโรคลมบ้ามู่ไหมเป็นโรคหอบหืดไหมนะเป็นโรคมองคลอไหมเป็นโรคโปลิโอไหมอย่างเงี้ยถ้าเป็นโรคเหล่านี้ห้ามนะเพราะว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะ
มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งหม้อชีวกโกมาลพัทนะเป็นหม้อที่เก่งมาก แล้วก็ได้ถวายการรักษาพระพุทธเจ้าพระสงฆ์แล้วตอนที่พระพุทธศาสนาเจริญเนี่ยผู้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยน่ะก็อยากจะรักษากับหม้อพอมาเป็นพระแล้วได้รับการรักษาก็เลยบวชเข้ามาทีนี้หม้อชีวกจำได้นะว่าท่านรักษาพระองค์นี้แล้วไปซื้อกับข้าวที่ตลาดหรืออย่างไรนี่แหละไปเห็นเอ้าศึกมาแล้วเลยหายจากรักษาแล้วศึกอ้าวแสดงว่าบวชมาเพื่อจะมารับการรักษาฟรีนะบวชแล้วรักษาฟรีทุกโลกนี่เองก็เลยขอพรพระพุทธเจ้าว่าต่อไปเนี้ยขอให้บัญญัติว่าใครที่เป็นโรคติดต่อเหล่านี้นะที่เข้ามาสู่ในสังคมส่งแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดโรคระบาดอะไรต่างๆไม่ให้บวชขาดคุณสมบัติอย่างเงี้ยนะแล้วก็นอกจากเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่จะต้องสอบถามกันก่อนก็จะมีเรื่องนะบิดามารดาของเจ้าเนี่ยอนุญาตหรือยังอนุญญาโตสิมาตาปิตุหีว่ามีอยู่ข้อหนึ่งเนี่ยถามว่าบิดามารดาของผู้ที่จะบวชเนี่ยอนุญาตหรือยังนะแล้วก็มีคำว่ามนุษย์โสสิเจ้าเป็นมนุษย์หรือเปล่าเจ้ามีอายุครบ20 ปีหรือยังมีเป็นหนี้สินใครหรือเปล่าเป็นคนของพระราชาหรือเปล่าหมายถึงเป็นข้าราชการหรือเปล่าถ้าเป็นต้องได้รับอนุญาตก่อนก็จะมีที่มาทีนี้จะกล่าวว่าในเรื่องของการที่จะต้องไปถามว่าบิดามารดาเนี่ยอนุญาตหรือยังก็คือตอนที่พระพุทธเจ้าไปโปรดพระประยุรญาตินะโปรดพุทธบิดาที่เมืองกบิลพัสแล้วทีเนี้ยอดีตชายาของพระพุทธเจ้าพระนางพิมพาเนี่ยให้ราหุลกุมารนะซึ่งเป็นโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้าเนี่ยมาขอทรัพย์สมบัตินะแล้วพระพุทธเจ้าให้พระสารีบุตรบวชเนรให้บิดาพุทธบิดาของพระพุทธเจ้าเสียใจมากนะว่าตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชเนี่ยท่านก็เสียพระทัยเสียใจนะว่าจะให้ครองเมืองแต่ใจหนึ่งก็ยังอุ่นใจว่ายังมีหล้านชายหล้านที่เพิ่งประสูติตอนนั้นนะก็คือราหุลกุมารแต่ตอนนี้หล้านก็มาบวชเสียแล้วก็เลยขอพรกับพระพุทธเจ้าขออนุญาตนะว่าต่อไปนี้ถ้าพระพุทธเจ้าจะบวชใครขอให้พ่อแม่ของเขาเนี่ยอนุญาตก่อนนะพระพุทธเจ้าก็ประทานพรนั้นแล้วก็บัญญัติจนมาถึงปัจจุบันนะทีนี้กล่าวถึงว่าลูกเศรษฐีชื่อรัฐบาลเนี่ยจะบวชพระพุทธเจ้านะก็เลยให้ไปขออนุญาตบิดามารดานะสรุปเขาก็ไปขออนุญาตบิดามารดาไม่อนุญาตนะลูกเอ้ยทรัพย์สมบัติเรามีมากมายลูกไม่ต้องบวชหรอกนะทำบุญสุนทรทานเนี่ยกินไม่ไหวใช้ไม่หมดจะทำอะไรก็ได้ไม่ยอมนี่คือผู้มีศรัทธาที่แน่วแน่ไม่ยอมแล้วทำยังไงท่านก็ประท้วงนะอดอาหารนอนอยู่ตรงนั้นแหละไม่ทำอะไรทั้งนั้นพ่อแม่ก็คิดว่าพูดยังไงก็ไม่ยอมก็เลยไปให้เพื่อนน้องเขาเนี่ยช่วยมาพูดเพื่อนก็มาพูดอย่าไปบวชมันลำบากนะคนบวชเนี่ยอยากได้ร้อนก็ได้เย็นกิจของพระเนี่ยมันยากหลายอย่างนะท่านก็ไม่ยอมไม่ยอมแล้วเพื่อนก็บอกกับพ่อกับแม่ว่าถ้าเขาไม่ยอมลุกแล้วก็ไม่กินอาหารเนี่ยก็ตายนะก็ไม่มีชีวิตอยู่พ่อแม่ก็ได้เห็นเขาแค่นี้แหละนะแต่ถ้าเขาได้ออกไปบวชเนี่ยเดี๋ยวเขาไปเจอการฝึกการสอนเนี่ยเขาทนไม่ไหวเดี๋ยวเขาก็กลับมาลาสิกขาลาศึกอะเหมือนมารดาของพระสารีบุตรนางสารีพรรมณีก็เฝ้ารอนะว่าลูกชายนะเมื่อไหร่นะจะศึกมาเพราะว่ามีสมบัติมากมายเป็นเศรษฐีใช่ไหมทีนี้
รัฐบาลลูกเศรษฐีเนี่ยก็นอนเพื่อนก็มากล่อมก็ไม่เปลี่ยนใจพ่อแม่ก็กล่อมจะอ้อนวอนยังไงก็ไม่เปลี่ยนใจเพื่อนก็บอกว่าให้เขาบวชไปเถอะเดี๋ยวเขาไม่ไหวแล้วเขาก็ลาศึกมาเองเราก็ยังได้ลูกอยู่กับเรานะอย่างนี้เป็นต้นก็เลยอนุญาตให้ออกบวชออกบวชแล้วพ่อแม่ก็บอกว่ามาโปรดพ่อแม่บ้างนะท่านก็ไปเจริญทำกรรมฐานทำสมณธรรมนู่นจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ได้มาโปรดบิดามารดาแล้วก็ได้เป็นพระในพระพุทธศาสนาผู้บวชโดยศรัทธาชื่อพระรัฐบาลเนี่ยเป็นลูกเศรษฐีได้มีศรัทธาได้ออกบวชแล้วก็ได้สอนธรรมะมีพระราชาพระองค์หนึ่งพระเจ้าโกรพยะเนี่ยมาพบแล้วก็ได้ยินชื่อเสียงว่าเป็นลูกเศรษฐีท่านก็ถามว่าคนที่ท่านเคยเห็นมาแล้วออกบวชเนี่ยบางคนเนี่ยก็มีความเสื่อมเกิดขึ้นบางคนเสื่อมทรัพย์หมดทรัพย์สิ้นแล้วก็มาบวชบางคนเนี่ยสังขารเสื่อมพออายุมากขึ้นทำงานไม่ไหวก็มาบวชบางคนนี่เสื่อมญาติไม่มีญาติพี่น้องอะไรก็มาบวชบางคนก็ไม่มีอาหารการกินก็มาบวชแต่ท่านพระรัฐบาลเนี่ยมีทุกอย่างเลยก็ยังแข็งแรงมีทรัพย์มีญาติมีความสมบูรณ์ทางคฤหัสถ์ทำไมบวชท่านก็บอกว่าท่านได้ไปฟังธรรมะกับพระพุทธเจ้ามาว่าโลกเนี่ยมันไม่มีอะไรต้านทานความแก่ความเจ็บไข้ได้ป่วยความพัดภาคความประสบกับความทุกข์เนี่ยเราบังคับอะไรไม่ได้เลยเมื่อพิจารณาอย่างนี้นี่ว่าโดยสรุปให้เหมาะกับเวลาท่านก็เลยออกบวชเพราะฉะนั้นเนี่ยการบวชแปลว่าอะไรคำว่าบวชเนี่ยมาจากภาษาบาลีว่าปวชะแปลว่าเว้นเว้นทั่วหรือเว้นสิ่งที่ไม่ดีงามเรียกว่าเว้นจากความชั่วก็จึงเรียกว่าการบวชเพราะฉะนั้นเมื่อบวชมาแล้วก็ต้องอยู่กับพระอุปชฌาย์แปลว่าผู้ที่จะคอยเพ่งดูสั่งสอนอย่างกับภิกษุบวชใหม่เนี่ยเป็นพระนวกะต้องอยู่กับพระอุปชฌาย์หรือพระอาจารย์5 พรรษาจึงจะรู้ว่าสิ่งใดควรประพฤติไม่ควรประพฤติพอ5 พรรษาเนี่ยท่านจะประเมินประเมินครั้งหนึ่งว่าสามารถที่จะปกครองตัวเองได้ไหมการจะปกครองตัวเองคืออะไรล่ะรู้พระวินัยไหมทรงจำพระปาติโมกข์ได้ไหมรู้ไหมว่าภิกษุต้องเว้นอะไรบ้างฝึกอะไรบ้างถ้ายังไม่ผ่านการประเมินพระอุปชฌาย์ก็ยังไม่ปล่อยให้ไปอยู่เองก็เรียกว่ายังปกครองตนเองไม่ได้ยังไม่พ้นนิสัยยังไม่พ้นจากการฝึกกับครูบาอาจารย์ต้องอยู่ต่อไปถ้าทำได้รู้พระธรรมวินัยรู้พระปาติโมกข์ศีลมีเท่าไหร่ต้องเข้าแล้วต้องทำอย่างไรบ้างท่านก็จะให้เป็นผู้พ้นนิสัยเรียกว่านิสัยมุตตกะเนี่ยอย่างเงี้ยก็มีลำดับน่าศึกษาในพระพุทธศาสนาของเราโยมก็ศึกษาได้ว่าการบวชเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เมื่อบวชมาแล้วต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เจริญในไตรสิกขาแปลว่าการศึกษาหรือว่าการฝึกสิกขาของภิกษุผู้บวชมี3อย่างศีลสมาธิปัญญาส่วนญาติโยมล่ะเป็นชาวบ้านก็ต้องมีการศึกษาสิกขาของญาติโยมที่จะลืมไม่ได้เลยทานศีลภาวนาจะลืมไม่ได้เลยทานการให้ศีลการรักษากายวาจาให้เรียบร้อยภาวนาฝึกทำให้มีให้เกิดขึ้นสิ่งใดที่ยังไม่มีศรัทธาสติวิริยะสมาธิปัญญาอย่างเงี้ยเรียกว่าต้อง
ภาวนานะเดี๋ยวนี้อาตมาเมื่อเร็วๆนี้ไปงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่เจ้าภาพเขาก็ให้เจิมแป้งเลยอาตมาก็ให้พระเถระที่รองลงไปอ่ะอาจารย์มาบิณฑบาตแถวนี้โปรดญาติโยมหน่อยเจิมให้หน่อยท่านก็ไม่เอาอ้าวก็ให้อาตมาเป็นหน้าที่เจิมอาตมาก็เจิมเนี่ยเคยเรียนมาว่าครูบาอาจารย์บอกว่าเจิมเนี่ยมันก็หมายถึงว่าเริ่มใช้งานนะมันหมายถึงว่าเขามีคติศาสนาเก่าเช่นศาสนาพราหมณ์อะไรก็ต้องให้พราหมณ์เจิมก่อนจะขึ้นบ้านใหม่ก็เชิญพราหมณ์มานอนเต็มบ้านเลย นะอินเดียนะจะผู้หญิงจะมีสามีต้องเอาไปให้พราหมณ์นอนก่อนเจิมก่อนอีก แล้วค่อยเสสร้างมังคลายาจามิเอามาใช้อันนี้เรื่องจริงนะทีนี้ก็เลยว่าโอ้เจิมเนี่ยแปลว่าเริ่มใช้งานนะทำให้เป็นร่องเป็นรอยแต่หมายก็จะภาษาอันโน้นกันอันนี้เราก็ทีแรกพระเถระที่เป็นหลองลงไปบอกผมไม่ได้เรียนทางนี้มาก็เราก็ไม่ได้เรียนนี่ว่าภาษาอะไรภาษายันนะเราก็ไม่ได้เรียนเว้ยเอางี้ก็แล้วกันเจิมภาษาไทยเลยดิ เอาแป้งมาคนพุทธธรรมสงฆ์ทำให้คือหน่อยนะทานศีลภาวนา เขียนเข้าไป เอาให้บางอย่างเนี่ยอาจจะดูไม่คั่งไม่ศักดิ์สิทธิ์ ก็เนี่ยก็คือคำสอนนะถ้าทำได้ไหมล่ะโยมทำได้ไหมล่ะบ้านอยากให้มีความสุขก็ทำตามนี้แหละให้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะให้มีการฝึกในเรื่องทานนะการให้ศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อยภาวนาเนี่ยนะทำให้มันมีให้เกิดขึ้นอย่าเกิดมาอยู่เปล่านะตายเปล่าไปเปล่าไม่ได้เลิศไม่ได้ประเสริฐอะไรบางทีที่ได้บอกว่าขาดทุนอย่างกับเราเนี่ยภาวนากันอยู่บ้านเนี่ยภาวนามีเครื่องรับวิทยุเสียงธรรมะลอยไปตามอากาศนะ5 เครื่องนำมารับฟังกันโอ้ยเพลินนะวันหนึ่งแป๊บเดียว24 ชั่วโมงเดี๋ยวหมดชั่วโมงอีกแล้วหรือเดี๋ยวหมดวันอีกแล้วหรือให้มันมีนะสาระนะมีคุณค่าเพิ่มเข้ามาชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะบางคนทำบุญแล้วไม่ดีเลยมีเหตุเป็นนั้นให้รู้ไว้ว่านั้นมันไม่ใช่ผลของบุญความทุกข์นั่นเป็นผลของอกุศลนะบางทีเราทำมานานแล้วนะความสุขเนี่ยเป็นผลของบุญนะสุขใจได้จักใจนะผมก็มีหลายประสบการณ์ทั้งตัวเองทั้งญาติโยมนะมาเล่าสู่ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยงานนะบำเพ็ญกุศลวาระโอกาสครบ100 วันนะการมรณภาพพระครูจริยสารธรรมก็ดีนะหรือของหลวงพ่ออำนาจหลวงตาอำนาจสุจิตโตก็ดีนะเราทำให้มีสาระเกิดขึ้นนะเรียกว่าทำกันเต็มกำลังนะเต็มที่เต็มความสามารถยิ่งมีอุปสรรคมีข้อขัดข้องนั่นแหละเป็นเครื่องพิสูจน์นะพิสูจน์อะไรนะพิสูจน์ท่านนั้นว่าเราจะแก้ไขสถานการณ์ไปได้ไหมนะจะฝ่าฟันอุปสรรคทำให้ดีที่สุดเต็มกำลังนะดูอย่างพระครูอุดมวรานุวัฒน์นะแล้วก็ญาติโยมทีมงานนะทั้งฝ่ายพระฝ่ายโยมนะเมื่องานพระราชทานเพลิงศพใช่ไหมอาตมานะโดนหลวงพ่อไม่ตีล้อ ต้นไปแอบข้างเสา พระครูอุดมก็สวดอิติปิโสเอาโน้มานี่มาลมกับปุงปังอาตมาก็เอาเสาคนเสา122 ต้นนี่ไว้ก่อนละ 112 ต้นนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เรียกว่าได้เห็นนะได้เห็นภูมิรู้ภูมิธรรมนะหรือว่าบารมีนะก็จะผ่านกันไปเนี่ยก็ครบว่าเราโอกาสก็มาได้กล่าวสิ่งละอันพันละน้อยนะเป็นสาระบ้างไม่เป็นสาระบ้างญาติโยมก็ได้ฟังนะได้มาเป็น
เพื่อนเป็นกัลยาณมิตรนะเป็นสหธรรมิกนะปฏิบัติธรรมรวมกันโอ้ปลื้มอกปลื้มใจนึกถึงท่านพระครูจริยะสารธรรมท่านก็นะวางแนวทางนะไม่ใช่วางอย่างเดียวท่านทำแนวทางไว้ให้มีการถ่ายทอดให้มีการถ่ายทำท่านบอกว่าจะได้มีผลงานที่จะเผยแผ่นะที่จะเหลือไว้ในโลกใบนี้นะในเรื่องของสิ่งบันทึกเทคโนโลยีต่างๆได้ตราบนานเท่านานให้พุทธศาสนิกชนได้ชมนะเนี่ยโยมพ่อโยมแม่อาตมาเนี่ยก็ลุกไม่ไหวไปไม่ได้ก็ได้ชมได้ฟังได้เกิดข้อคิดนะสิ่งละอันพันละน้อยเตือนจิตสะกิดใจได้เห็นภาพเนี่ยก็ให้เกิดบุญทานการกุศลนะก็จะได้เจริญทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่ถึงฝากฝั่งพระนิพพานเราต้องฝึกนะถ้าเราหยุดเสร็จแล้วนะมันก็เหมือนปลาตายมันก็ไปตามน้ำไม่ทวนกระแสนะเสร็จนะกระแสโลกมันก็ดึงเอาไปเป็นพวกเราก็ต้องทวนไปเรื่อยนะคนเดินทวนน้ำนะมันไม่มีใครบอกว่าเดินสบายหรอกใช่ปะมันฝืนกระแสต่างๆอ่ะมันฝืนแต่ถ้าเราได้ฝึกกำลังมันก็จะมากขึ้นนี่แหละเป็นหนทางนะแห่งความสุขแห่งความเจริญของเราท่านทั้งหลายเลี้ยวดูเวลาแล้วก็โอ้โหไวเหลือเกินญาติโยมมีครูบาอาจารย์นะก็รอมาบรรยายอีกนะท้ายที่สุดแห่งการมากล่าวเสริมธรรมเสริมปัญญาก็ดูเวลาแล้วก็คงจะบรรยายต่อไปไม่ได้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณงามความดีบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์กรรมฐานทุกรูปทุกองค์คุณบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์ที่ได้เผยแผ่สั่งสอนพระพุทธศาสนามาคุณบุญญาบารมีของพระครูจริยะสารธรรมนิรุตนิติสาโรที่ได้สั่งสมอบรมและบำเพ็ญเพียรมาดีแล้วคุณบุญญาบารมีของหลวงตาอำนาจสุจิตโตที่ได้บำเพ็ญเพียรมาดีแล้วบุญกุศลบารมีของครูบาอาจารย์ที่เมตตามารวมด้วยช่วยงานบรรยายธรรมในวันนี้และบุญบารมีที่อาตมาภาพได้สั่งสมอบรมมาดีแล้วขอบุญบารมีกุศลทั้งหลายเหล่านั้นจงมาเป็นตาบะเป็นเดชะเป็นบารวะปัจจัยเป็นร่มพุทธธรรมปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเราท่านทั้งหลายให้มีความสุขมีความเจริญสูงส่งยิ่งขึ้นไปผู้ใดมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ผู้ใดมีโศกก็ขอให้หายจากโศกผู้ใดมีโรคก็ขอให้หายจากโรคผู้ใดเป็นหนี้ก็ขอให้หลุดจากหนี้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนาได้ศึกษาธรรมะและประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนในพ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูรณ์กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานขอให้ทุกท่านเป็นผู้ที่มีการให้ทานที่ดีที่เลิศที่ประเสริฐมีการรักษาศีลที่ดีที่บริสุทธิ์มีการเจริญภาวนาสติปัญญานำพาชีวิตให้สว่างสดใสรุ่งเรืองในเส้นทางของพระพุทธศาสนาได้ศึกษาธรรมะและประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนในพ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูรณ์กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกตนนั้นด้วยเธอ สาธุเอากราบองค์แสดงธรรมญาติโยมพร้อมกันกราบพุท พุท โธ โธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา กราบธรรมา ธัม นุ โม สติ เมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา กราบ สังโฆเม แม่ นา รุ่ โถ นนันท พระสงฆ์ กุ เป็น ล ที่พึ่งของเรา แม่รุ่นนันทกุล สาธุ เป็นเจ้าภาพถวายแม่รุ่นนันทกุล เมื่องานอายุวัฒนมงคล
พระครูจริยสารธรรม อ้าวใครถวายถวาย ก็ เด้อ มีโยมถวาย สร้าง รัดประคตเอวมา วันนี้อาตมาก็ฉลองใช้มานะใช้มานานแล้วแหละจะบอกให้โมทนา ถวาย สา เจ ธุ ดีย์สร้างเจดีย์จัดแม็ก โมทนาสาธุ สาธุ แม่ชีสวยโมทนา อ้าวกราบตัวเป็นๆ ดิ้นได้นะ ธรรมะเสียงเนอต่อไปก็ธรรมะเสียงเนอเด้อเนอจังหวัดตราดฮิอายม โมทนาทุกท่านทักทายไม่ทั่วบางทีลงรถแล้วก็เปลี่ยนอากาศบางอะไรบางโยมอย่าคิดว่าอาตมายิ่งมองไม่เห็นนะบางทีกิจกรรมต่างๆอันโมทนานะบาทสลึงก็ถึงนิพพาน โยมใหญ่ที่ฟังวิทยุเขาบอกโอ้โหเจริญทานม่านครับพระครูอุดม สร้างไอ้สถานีค่าไฟเดือนหน้าแล้วมาแล้ว โมทนาก็เลยบอกญาติโยมว่าอย่าไปคิดว่าเป็นภาระโยมคิดว่าเป็นบุญใหญ่เราทำตามศรัทธาชื่อว่าน้อยไม่มีขอให้ได้ทำโมทนานี่คณะอู่ทองอยู่กันครบหรือเปล่าเนี่ยยมฉลวยชมซี่เนี่ยใครฟังเวลารายการธรรมะสำเนียงเสียงเนอเนี่ยยมก็จะมาพิมพ์บอกว่าฟังทางวิทยุบอกดีมากโยมเรียกว่าบูรณาการอนุโมทนานะตรวจน้ำอุทิศบุญน้อมจิตถวายบุญกุศลแด่พระครูจริยสารธรรมหลวงตาอำนาจสุจิตโตญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายนะยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังบัติตังตุมหังคิปะเมวะสามิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาธนาสีลิสะนิจจังวุตตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสถาโสติภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด สาธุโอ้ฝนตกพอดี ตรวจน้ำใหญ่กับอนุโมทนาอาจารย์สรายุทธเนาะสิริสาโลอาจารย์ต้น จากสาธุเรดิโอรูปต่อไปก็อาจารย์พระอาจารย์สุธรรมป่ะเห็นป่ะ
กตะอะไรนะสาโลหรืออาจารย์แมทธรรมะเสียงเนอจากจังหวัดตราดเนออันนี้จะมาปลูกโยมโยมฮะคนไหนโนมแล้วก็ต่อไปด้วยอาจารย์มหาปอดเสร็จเพื่อนก็พาทำวัดสั้นๆเพื่อเมตตาอาตมาก็จะมาปิดท้ายรูปต่อไปกราบนิมนต์จะส่งอาจารย์ขึ้นธรรมาสก่อนนิมนต์อาจารย์แม็กอาจารย์มหาแม็กกตะปุญโญโยมเตรียมพร้อมนั่งกระโยงเท้าเพราะคนเสียงดังต้องพูดตอนฝนตกเดี๋ยวเทวดาก็จะลงหนีไปพักผ่อนสักหน่อยนะเอาญาติโยมคุกเข่าขึ้นกราบองค์แสดงธรรมกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรากราบนิมนต์เจ้าค่ะพุทโธธัมโมเอาไม่พัมมาเหรอพัมมาจะโลกาเนี่ยนะค่อยนอนฟังอยู่โอ้ยคักแต่เนาะเอาสักหน่อยนะไม่ต้องแล้วพยาฝนตกแล้วเอาเดี๋ยวมาหาป๊อดนะฝนมันตกฟังไม่พอออกเดี๋ยวมาหาป๊อดมาแล้วเอาเนาะยายเนาะเดี๋ยวมาหาป๊อดมาฝนหยุดตกขอโอกาสครูบาอาจารย์นะฟังธรรมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพระองค์นั้นขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วและพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีแล้วเที่ยวประกาศทำไปทุกคนทุกแห่งตามหมู่บ้านหรือตามหัวเมืองน้อยใหญ่บุคคลพึงกล่าวธรรมพึงยังทำให้สว่างไสวรุ่งโรจน์พึงยกย่องธรรมอันเป็นธงชัยของพระอรหันต์ทั้งหลายพระอรหันต์ทั้งหลายมีคำสุภาษิตเป็นธงชัยธรรมนั่นเองเป็นธงชัยของพระอรหันต์ทั้งหลายธัมโมหเวรกติธรรมจาริงชัตตังมหันตังวิยะวัสสกาเลธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเหมือนล่มใหญ่ในฤดูฝนก็ปรารภท่านพระอาจารย์พระครูจริยะสารธรรมกับหลวงปู่หลวงพ่ออำนาจสุจิตโตพวกเราก็ได้มาสร้างคุณงามความดีร่วมกันอีกครั้งหนึ่งด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอาตมาทันหลวงพ่อที่เทศกันแรกคือท่านพระอาจารย์มหาสมปองยายลืมหมดแล้วยังท่านพูดเรื่องอะไรบ้างเรื่องศรัทธาศีลสุตตะจาคะแล้วก็ปัญญาศรัทธาเนี่ยท่านบอกว่าถ้าเข้าไปอยู่ในใจคนจะมีลักษณะหลายอย่างคนนั้นเนี่ยอย่างแรกอยากอยู่กับคนดีอยากอยู่กับคนดีเนี่ยท่านให้ความหมายว่าทัศนกาโมศีลวตัง
อยากเห็นคนมีศีลมีธรรมนี่คือลักษณะแรกของคนมีศรัทธาดังนั้นพวกเราเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกนั้นเพราะว่าคนที่มาวัดมาวามาฟังธรรมมารักษาศีลมาเจริญกุศลเนี่ยล้วนแล้วแต่ผู้ที่น่าจะเป็นคนดีเนาะก็น่าเอาไว้ก่อนหน้าถ้าไปเห็นพวกขี้เมาฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พวกนั้นก็น่าจะอีกอย่างหนึ่งและอย่างที่สองท่านก็บอกว่าลักษณะของคนมีศรัทธาเนี่ยอยากฟังธรรมบางคนเนี่ยยังไม่ลุกเลยเนี่ยเนาะอาตมานอนฟังก็โอ้โหเชียร์น่าดูเหมือนกันนะตั้งแต่นู้นหลายๆองค์อ้าวโอ้ตื่นมาก็ได้ยินเสียงอาจารย์ต้นบะนี่มาจากสุพรรณยังมาแสดงธรรมเนาะและโยมลองคิดดูสิท่านนั่งรถมาไกลปานนั้นน่ะท่านยังมาแสดงธรรมให้เราฟังน่ะถ้าเราลุกหนีไปนอนเนี่ยเอ้ยเนาะมันน่าเนาะเนี่ยแต่มาก็ยังนอนสู้นะอันนั้นอยากฟังธรรมเนี่ยเป็นลักษณะของคนมีศรัทธาเอาเถอะคุณจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินท่าใดแต่ฟังเนี่ยมันไม่เหมือนไม่ฟังนะนั่งอยู่ต่อหน้าอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ฟังอ้าวไม่ฟังแล้วยังไงคือเวลาฟังเนี่ยท่านพูดถึงว่าเหมือนอย่างลูกท่านอนาถะเนี่ยอยากจำให้ได้กาละเวลาท่านจ้างไปพ่อแกจ้างไปจำมาให้ได้นะแกตั้งใจเลยนะจะอยู่ท่าใดแกก็จ้องจะจำให้ได้นั่นแหละเขาเรียกลักษณะของฟังแล้วพอฟังแล้วเนี่ยมันจะเกิดคุณค่าเกิดอานิสงส์ไอ้นั้นคนมีศรัทธาเนี่ยอยากฟังธรรมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะเอาสิ่งไม่ดีในตัวเนี่ยออกไปวิเนยะมัจเฉรมลังเนี่ยคือเอาความตนีความหวงแหนในตัวเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอ่ะก็อยู่ในใจนี่แหละเนาะความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของความตนีก็คืออันนี้มันของเราเนี่ยลักษณะเนี่ยท่านบอกว่าคนมีศรัทธาเนี่ยอยากเอาออกดังนั้นลักษณะของศรัทธาเลยท่านบอกว่าสเวสัทโธติวุจติเนี่ย3อย่างก็คืออยากเห็นคนดีมีศีลอยากฟังธรรมและอยากชำระความตนีนี่ลักษณะแต่แสดงพวกเราน่าจะมีแล้วมีอย่างเดียวไม่ได้ท่านบอกว่ามันอยู่ไม่นานหรอกบางทีมันก็มั่นคงกับไม่มั่นคงใช่ไหมท่านบอกว่าศรัทธาที่แน่นอนคือของพระอริยะก็เรียกว่าอัจฉระไม่หวั่นไหวแต่ธรรมดาแล้วของคนทั่วๆไปก็ยังหวั่นไหวอยู่ยังเปลี่ยนดังนั้นเมื่อคนสั่งสมศรัทธาไม่อยากให้เปลี่ยนก็ต้องอยู่ใกล้คนดีฟังธรรมเหมือนกับเติมพลังเข้าไปอยู่ใกล้คนดีฟังธรรมมันก็จะปลุกเร้าจิตใจนั้นขึ้นมาและอย่างที่สองก็ศีลการตั้งอยู่ในศีลในธรรมเนาะศีลเนี่ยแปลได้เยอะมากแปลว่าศีรษะก็ได้นะหัวถ้าเรามานั่งอยู่อย่างนี้แล้วไม่มีหัวเนี่ยแสดงว่าโอ้ยตายอ่ะท่านศีลก็แปลว่าเย็นก็ได้นะเย็นมันเย็นยังไงเนาะนี่อย่างนี้มันหนาวเนาะเย็นนี่เย็นกายเย็นใจกายวาจาใจมันสงบมันเย็นเหมือนตอนร้อนๆเนาะแล้วว่ามันเย็นศีลเนี่ยแปลว่าเป็นที่ตั้งของสิ่งต่างๆก็ได้เหมือนอย่างหลังคาเนี่ยนะถ้าไม่มีอะไรมารองรับมันก็หล่นมาทับเรานั้นศีลเนี่ยแปลได้เยอะแปลว่าจิตแปลว่าเจตสิกอะไรท่านก็จะแปลว่าปกติในคุณธรรมที่ดีงามก็ได้ดังนั้นกายวาจาของผู้มีศีลก็สงบไม่เดือดร้อนไม่ได้สร้างปัญหาให้ใครนั่นเธอเลยว่าศีลเนี่ยมันเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อเกิดเป็นคุณความดีเป็นประธานแห่งธรรมทั้งหลายเห็นไหมเวลางานเริ่มทำไมประธานไม่มาไม่ได้จุดเทียนจุดธูปไม่ได้ทำอะไรกันสักทีหรอกชีวิตที่จะดีงามเนี่ยถ้าขาดศีลขาดธรรมแล้วยากที่จะเริ่มต้นเพราะนั้นศีลก็มาเป็นเรื่องของคุณธรรมและทีนี้อีกอย่างหนึ่งท่านบอกว่าสุตตะเหมือนอย่างที่เรากำลังทำเนี่ยสุตตะคนโบราณเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครมีคุณธรรมมีความรู้มากเขาจะเรียกคนนั้นว่าพหูสูตรพหุเนี่ยมากสุตตะฟังมาก
แต่ไอ้ขบวนการฟังเนี่ยมันก็มาจากเขียนอ่านพูดฟังจดจำดังนั้นก็เน้นเรื่องของการฟังคนฟังมากจึงมีคุณค่าบางอย่างแต่พระอานนท์ท่านเห็นว่าคนฟังมากแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์ท่านว่าไว้ว่าอะไรนะ คนที่เล่าเรียนมากแต่ดูหมิ่นผู้ที่ศึกษาเล่าเรียนน้อยด้วยการสดับด้วยการฟังเขาย่อมปรากฏแก่พระอานนท์นะว่าท่านย่อมปรากฏแก่เราเหมือนคนตาบอดถือดวงไฟอันโทปะทีปะทาโลวะเนี่ยคือถือไฟไปแย่แต่มันตาบอดมันมองไม่เห็นแสงคนได้ยินได้ฟังมากแล้วไปดูถูกคนอื่นไม่เอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังไปใช้เนี่ยจะเป็นคนตาบอดถือตะเกียงและพระอานนท์ก็บอกว่าควรเข้าไปนั่งใกล้คนที่ได้ยินได้ฟังมากคือคนที่เป็นพหูสูตรเนี่ยแล้วก็ไม่ควรทำสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยให้เสื่อมสูญไปเพราะความเป็นพหูสูตรเนี่ยมันเป็นรากของชีวิตอันประเสริฐอะไรคนที่ฟังมากเนี่ยจึงเป็นผู้ที่น่ายกย่องเอาแล้วมีศรัทธามีศีลได้ยินได้ฟังมากแล้วก็เสียสละจาคะเนี่ยนอกจากสละข้าวสละน้ำสละโอกาสเนี่ยอย่างเราท่านทั้งหลายนี่ถือว่าสละนะสละอะไรสละความสุขโอ้ยอยู่บ้านฉันไม่ได้เดือดร้อนหรอกห้องน้ำก็สบายไม่ต้องใช้รวมกับใครที่นอนก็สบายไม่ต้องมานั่งหาวอย่างนี้หรอกนี่สละความสุขเราเคยกินหรูอยู่สบายเนี่ยมานั่งเบียดกันเนี่ยเนาะอาจยัดเยียดอันนั้นสละและท่านบอกว่าถ้าเห็นว่าจะได้ประโยชน์อันยิ่งใหญ่บุคคลเนี่ยควรเสียสละสุขอันเล็กน้อยว่าผู้เสียสละสุขอันเล็กน้อยเพื่อเอาประโยชน์อันยิ่งใหญ่และใครที่เป็นต้นแบบการเสียสละคนที่จะมาเป็นผู้เจ้าเนี่ยเขาต้องสละอะไรบ้างคนจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องสละของเขาเรียกสละทรัพย์สละอวัยวะสละแขนสละขาสละตาสละอวัยวะร่างกายเนี่ยสละชีวิตก็ให้ได้นะตานี่ก็ให้ได้แขนก็ให้ได้ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ให้อย่างเป็นช้างก็ให้งาก็ได้นั่นสละของสละอวัยวะสละชีวิตและสละอะไรเอกสละลูกสละภรรยาเนี่ยอันนั้นท่านสละแต่ที่สำคัญเนี่ยท่านสละพระนิพพานเลยเพราะตอนเป็นสุเมธดาบทเนี่ยถ้าท่านเดินตามพระพุทธเจ้าทีปังกรไปแล้วไปฟังธรรมเนี่ยท่านจะได้เป็นพระอรหันต์ท่านไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอย่างพวกเราแต่ทีเนี้ยท่านนั่งคิดว่าเราเนี่ยพ้นแล้วอยากให้คนอื่นพ้นด้วยเราข้ามแล้วอยากให้คนอื่นข้ามด้วยเราเนี่ยบริสุทธิ์แล้วอยากให้คนอื่นบริสุทธิ์ด้วยเราฝึกแล้วอยากให้คนอื่นฝึกด้วยเราสงบแล้วอยากให้คนอื่นเนี่ยสงบด้วยเราเนี่ยโล่งใจแล้วเราปรินิพพานแล้วอยากให้คนอื่นเขาปรินิพพานด้วยท่านจึงต้องยอมอีก4อสงไขยยิ่งด้วยแสนกับยอมทำอะไรยอมมาเจ็บยอมมาตายยอมมาเจอเรื่องต่างๆเยอะแยะมากมายอันนี้ท่านสละต้นแบบเราสละความสุขเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอาเวลานั้นน่ะมาเติมเต็มให้ชีวิตเนี่ยแสดงว่าไม่ธรรมดาแล้วก็สละแล้วจาคะแล้วทีนี้สุดท้ายเข้าใจปัญญาเนี่ยมันอยู่ในสภาพธรรมที่ดีงามไม่ได้อยู่ตลอดนะถ้าลักษณะของความรู้ปัญญาเนี่ยจะประกอบกับจิตใจที่ดีงามเป็นขณะอันนี้หลักของพระพิธรรมท่านว่าเพราะว่าเวลาความเข้าใจประกอบเนี่ย
ปัญญาประกอบนั่นแหละญาณสัมปยุตเวลาเราสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบุญเนี่ยตัวความเข้าใจเนี่ยมันไม่ได้ประกอบตลอดให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอ่อนน้อมถ่อมตนขวนฝายในกิจที่ชอบให้ส่วนบุญอนุโมทนาส่วนบุญฟังธรรมแสดงธรรมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตลอดแต่การทำความเห็นให้ถูกให้ตรงคือตัวปัญญาเนี่ยจะประกอบได้ทุกตอนไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาถ้าจังหวะที่มันมาประกอบแสดงว่าการกระทำอย่างนั้นเนี่ยท่านเรียกว่าปุพเพกตปุญญาตาเพราะในคัมภีร์ท่านบอกว่าไอตอนที่เราทำด้วยความเข้าใจเนี่ยเรียกว่าปุพเพกตปุญญาตาแล้วมันเป็นเหตุนะที่จะพาเราไปไอตัวปุพเพกตปุญญาตาแหละบางทีหลวงพ่อบางท่านก็ใช้ศัพท์ว่าเชื้อแห่งความดีเมื่อมันได้น้ำได้ดินได้บรรยากาศมันก็ไปงอกงามไอตัวปุพเพกตปุญญาตาเนี่ยหรือว่าบุญที่ทำไว้ก่อนเนี่ยมันจะพาเราไปอยู่ในที่ดีเจอคนดีแล้วก็ได้ฟังได้ยินแล้วก็ตั้งตนดีดังนั้นกลับมาที่เก่าว่าที่พระอาจารย์นิรุตหรือหลวงพ่อจริยะสารธรรมหลวงพ่ออำนาจท่านมาอยู่อย่างเนี้ยท่านทั้งหลายว่าน่าจะดีเนาะไม่ได้ไปตายในคุกในตารางไม่ได้ไปตายในทะเลในป่าในเขาเนี่ยบางคนไปล่าสัตว์และตายอาตมาไปอยู่ตอนหนุ่มๆไปบวชไม่ใช่ไปศึกษาอยู่ทางเหนือตอนเป็นพระแล้วนะเขาไปฆ่ากันแล้วไปตายอยู่กลางเขาก็ร้องไห้ตุเจ้าช่วยหน่อยเนาะเพิ่นไปตายอยู่กลางเขาทีนี้เราก็ฟังพระที่เขาคุยกันกับโยมที่ว่าไปตายยังไงก็ไปฆ่าสัตว์2 คนเนี่ยคนหนึ่งก็ไปก่อนแล้วไปนั่งที่โขดหินอีกคนที่ตามไปเนี่ยมองเห็นว่าเป็นสัตว์เมายาเปล่าเนาะเอาปืนที่ไปเนี่ยยิงเข้าไปตรงเนี้ยหัวเนี่ยเละเลยนะแล้วก็ไปเอาศพลงมาถ้าไปตายอย่างนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะไปทำบุญหาหรือเปล่าให้เราไปทำบุญคงจะยากนะเนาะก็ให้ญาติก็ไปทำก่อนแล้วกันเราก็คงไม่คิดถึงแต่เวลาคิดถึงอาตมาเล่าให้โยมฟังอาตมาก็คิดถึงว่ามันอยู่ตรงนั้นมันจะไปตายกันตรงนั้นเนาะหรือว่าบางทีก็เดินทางไปไหนแล้วไปตายบางทีพวกเราก็ไม่ได้คิดถึงเนี่ยก็ตายกันตั้งเยอะแล้วนะแต่หลวงพ่อแกมรณภาพไป100 วันเนี่ยท่านสาธุชนว่ามันมีข่าวคนตายเท่าไหร่เอาเมืองไทยกันแล้วกันพระมรณภาพตรงนั้นเขาถูกผับไฟเผาตรงนี้ตายเยอะๆเนาะตายที่ชายแดนใต้ตรงนั้นแต่พวกเราก็ไม่ได้คิดถึงนะเพราะอะไรมันไม่มีบุญร่วมกันเนาะแต่หลวงพ่อนิรุตกับหลวงพ่ออำนาจเนี่ยทำให้พวกเราคิดถึงว่าเดี๋ยว100 วันสัตตวาระเนี่ยเราจะมาคิดถึงท่านแล้วเรามาคิดถึงท่านเราไม่ได้มาคิดถึงธรรมดาเราก็มาให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาคือมาสร้างกุศลกันแล้วก็คิดว่าจะเอากุศลเนี่ยเอาบุญเนี่ยยกให้ท่านจะเอาไม่เอาก็ไม่รู้หรอกแต่เราจะยกให้แต่ก่อนจะยกให้เนี่ยเราทำก่อนนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมวันที่24 25พวกนี้อีก26 3 วันแล้วก่อนอีกใช่ไหมปุพพเจตนามุญจะเจตนาแล้วเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราก็ระลึกอีกอัปปลาปละเจตนาแล้วจะเอาตรงเนี้ยยกให้ท่านอย่างแรกเลยที่น่าอนุโมทนาชื่นชมยินดีก็คือการบวชแล้วใครจะดูแลวัดใครจะขับรถที่โชคหลวงพ่อโชคบวชแล้วเนี่ยเนาะโอ้ยไม่ต้องไปคิดหรอกการบวชมันไม่ใช่ง่ายสาธุโขปัปปชาแต่ว่าการบวชดีนักแลและการบวชเนี่ยเป็นภาษาเดิมซึ่งคนไทยเราเอามาใช้จนเป็นภาษาเราภาษาเดิมเนี่ยท่านบอกว่าบรรพชิตเนี่ยให้อัดหลายอย่างเว้นจากบาป
พอมันเป็นภาษาเราก็บวชที่นี่บวชเนี่ยจะเว้นไม่เว้นเอาก็แล้วแต่คนนั้นแหละแต่สภาพของการบวชโดยอัฏฐะเดิมเนี่ยคือเว้นบาปบวชอย่างนี้แล้วไม่เว้นได้ไหมได้แต่นี่มันคล้ายๆบวชถ้าบวชแล้วไม่เว้นน่ะแน่นักบวชบางทีพอเกิดคุณธรรมในใจท่านจะเรียกว่าสมณะสงบหรือว่าบางทีก็ใช้ศัพท์ว่าสันติสงบเหมือนกันสมณะสันตินี่ก็สงบจากบาปสงบจากกิเลสดังนั้นพอเราได้เห็นคนที่เข้ามาบวชเนี่ยก็เป็นผลเขาเรียกอะไรล่ะเป็นผลกระทบหรือว่าเป็นสิ่งที่ท่านพระอาจารย์ท่านสร้างไว้ท่านมาอยู่ตรงนี้ท่านเป็นนักบวชแล้วท่านก็มาเปิดเทปมาทำงานเผยแผ่ให้คนเนี่ยรู้จักเรื่องทานศีลภาวนาให้เห็นคุณค่าของการละบาปทำคุณงามความดีมีผลไหมท่านว่ามีไม่ที่ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บเห็ดของชาวบ้านแต่พอท่านเข้ามาแล้วครูบาอาจารย์ก็เข้ามาได้แสดงธรรมรวมทั้งอาตมาด้วยก็ได้มาเกี่ยวข้องกับธรรมมาเกี่ยวข้องกับท่านทั้งหลายเอาอะไรมาเวลามาเนี่ยเอาความตั้งใจเอากุศลเอาคุณงามความดีมาที่เราหลั่งไหลกันมาเนี่ยท่านว่ามาเพราะอะไรมาเพราะอยากจะให้คุณงามความดีกุศลมันเกิดก็คือมาเพื่อจะเว้นบาปเว้นอกุศลมาเพื่ออะไรมาเพื่อให้เราเนี่ยเกิดความสงบร่มเย็นจิตใจอันนั้นท่านเนี่ยมาทำแต่ไม่รู้ว่าท่านไปไหนเนาะก็มีถามหลวงพ่อเมื่อวานก็ถามกันว่าท่านมาหาไหมโอ้ถ้ามาหาแล้วจะมายังไงเนาะมาก็คงจะจานแม่ครับท่านช่วยออกรายการให้ผมนะโอ้ยไม่ได้มาหาง่ายๆหรอกไปแล้วอะเนาะถึงจะอยากมายังไงมันก็ไม่ได้มาง่ายๆแต่บอกถ้าเหตุปัจจัยไม่ได้พระเจ้าปายาสิเนี่ยแกอยากเห็นคนไปแล้วให้มาหาแกไปถามพระกุมารกัสสปะพระกุมารกัสสปะท่านก็เป็นพระอรหันต์ท่านบอกว่าแต่เขาไปไม่ดีอ่ะเขาก็จะมายากไปไม่ดีเพราะว่าถ้าญาติเราเนี่ยถูกตำรวจเขาล็อกคอไปมันไปกินยาบ้าตำรวจเขามาจับเอากุญแจมือใส่แล้วก็ใส่รถเอาไปโรงพักแล้วญาติเราบอกว่าเดี๋ยวคุณตำรวจเดี๋ยวฉันไปลาแม่หน่อยไปลาเมียหน่อยเขาจะให้มาไหมคิดว่าไม่ให้มาหรอกแต่อาจไปทำแผนอะไรคนที่เป็นญาติอาจจะไปดูมันได้หรือไปเยี่ยมในกรงขังนั้นมันไม่ได้มาง่ายๆแล้วถูกเขาจับแล้วใช่ไหมแต่เขาไปอยู่ในที่ไม่ดีแล้วเนี่ยก็ยากที่จะมาแต่ไปตกนรกไปเป็นเปรตอสุรกายแต่ถ้าเป็นข้างๆเราเนี่ยไม่แท้อาจจะมาเป็นพวกสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันมีอุทาหรณ์ที่แม่ตายเป็นหมาจิ้งจอกมาหาลูกเนี่ยมาอิกหรือว่าตายไปเป็นงูก็มาหาตายเป็นวัวเป็นหมาก็มาหากันเงี้ยทีนี้แล้วถ้าเขาไปเกิดดีอ่ะไปเกิดเป็นเทวดาเป็นคนโอ้เป็นคนเขาจะรู้เรื่องแล้วมันจะจำได้เปล่าเนาะแต่ถ้าเป็นเทวดาเนี่ยมีไม่กี่เรื่องอย่างเช่นมัตตกุณดลีเนี่ยมาหาพ่อแล้วก็มาเตือนสติพ่ออย่างนี้ก็มาแต่เทวดาเนี่ยก็สบายเขาได้ความสุขเขาก็จะไม่ค่อยนึกถึงเหมือนถ้าว่าขึ้นจากบ่ออึอะลงไปแช่ในบ่ออึเมื่อพวกเราทุกคนเนี่ยลงไปแช่ในบ่ออึก็บ่ออุจจาระอะแล้วตัวเนี่ยมันก็เปอะปะไปด้วยอุจจาระทีนี้พอขึ้นจากบ่ออาบน้ำทาแป้งแล้วจะลงมาเนี่ยโอ้มันยากในโลกมนุษย์เนี่ยเทวดาเขาไม่ค่อยอยากมาพวกเทวดาชั้นสูงแต่จาตุมแถวนี้เขาก็อยู่แถวนี้แล้วก็ว่าพวกดาวดึงเนี่ยเขาไม่อยากมาเพราะอะไรเขาเหม็นพวกเราส่วนมากเขามาหาพระเจ้าเขาจะยืนและถ้าบาปอกุศลเกิดขึ้นด้วยมันยิ่งเหม็นสองอย่างเนาะเหม็นกลิ่นร่างกายแล้วยังเหม็นกลิ่นบาปอีกเขาก็จะมาเร็วไปเร็ว
ไอ้นั่นก็บอกไม่ค่อยอยากมาเราขึ้นไปแล้วเนาะฉะนั้นก็ไม่รู้ละแกไปตรงไหนอย่าไปยุ่งกับแกเลยไปแล้วก็ไปเหอะใช่ไหมทำดีแกก็ไปดีทำไม่ดีแกก็ไปไม่ดีเราจะไปพูดยังไงแกก็ไปตามนั้นแหละแต่ชอบที่หลวงพ่อแกชอบว่าแต่เรามากันนี่กี่คนเป็นร้อยเพิ่งนี้ขึ้นอีกเป็น200แล้วก็บอกว่าพระอาจารย์ไปสวรรค์ไปนิพพานนะโอ้ถ้ามันง่ายอย่างเงี้ยค่อยไม่ต้องบวชหรอกรอตายแล้วก็ทำรูปใหญ่ๆแล้วพวกเจ้าก็มาเชียร์อาจารย์แม็กไปสวรรค์ไปนิพพานไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเนาะมันก็ไปตามบุญของตามบาปของเขาไม่ได้ไปตามปากเราหรอกแต่พวกเราเนี่ยมาทำความดีกันมาให้ทานมารักษาศีลมาเจริญภาวนาโดยเฉพาะการมาเพิ่มคุณค่าให้ชีวิตมาฟังธรรมพอเรามาฟังธรรมเนี่ยแง่คิดมุมมองมันจะเกิดอย่างเช่นว่าการบวชมันมีคุณค่ายังไงท่านสาธุชนการบวชเนี่ยท่านบอกว่าเป็นเส้นทางของชีวิตหนึ่งที่คนสมัยก่อนเนี่ยมองว่ามันเหมือนกับออกมาเขาเรียกอะไรนะเหมือนสังขัดอะหอยสังที่เอามาขัดจนขาวเอาแล้วอย่างอื่นน่ะมันไม่ได้ขัดเหรอท่านบอกว่าชีวิตของพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยถ้าเราอยู่อย่างเนี้ยมันยากที่จะคิดในสิ่งที่ดีๆต้องกังวลเดี๋ยวเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องบ้านแม้แต่ฝนตกในบางทีทำยังไงเนี่ยน้ำจะท่วมข้าวต้องไปนะเนี่ยบางทีขี่มองแล้วเนี่ยตี3ฝ่าตาไปไหนโอ้ฝนตกตั้งหัวค่ำจะไปเอาน้ำออกจากนาบางทีไปคนเดียวนะโอ้ยน้ำก็จะท่วมอีเละแค่โอ้เบาเนี่ยอยู่ไม่ได้นะแต่ถ้านักบวชเนี่ยอย่างนี้ยังไงหลับสบายถ้าหลวงพ่อแกไม่เรียกนะไม่มาหรอกท่านแม็กไม่โผล่หรอกคุมโปงหลับปุ้ยนู่นไม่ค่อยกังวลแหละนักบวชถ้าเรามานะแต่ถ้าไปกินยาม้ายาบ้าก็อีกเหมือนกันนะพวกนั้นก็กังวลดีเหมือนกันนะเป็นนักบวชคาบมันเหมือนนักบวชแต่ว่าบางทีมันมีความกังวลดังนั้นชีวิตของนักบวชเนี่ยตัดเครื่องกังวลไปได้ฉะนั้นคนที่บวชได้เนี่ยแสดงว่าไม่ธรรมดาและถ้าบวชได้และทำได้เพราะว่าการละลดเลิกเนี่ยการบวชเข้ามาแล้วเนี่ยท่านบอกว่าต้องทำคือบางเรื่องเนี่ยถ้าเราเป็นฆราวาสเราไม่ทำไม่ผิดแต่ถ้าบวชแล้วไม่ทำผิดอ้าวเป็นยังไงอย่างเราเป็นพระอย่างเงี้ยไปมีเมียได้ไหมไม่ได้แต่ถ้าโยมอย่างนี้เขามีได้ไหมได้แล้วก็ดีด้วยนะแต่ทิ้งเมียได้ไหมทิ้งเมียไม่ดีนะเดี๋ยวเมียอัดเอานะแม่น้องจูนอัดเอานะแต่ถ้าพระเนี่ยไม่มีเมียดีไหมโอ้ดีท่านแต่ท่านมีเมียก็โยมไม่กล้าพุทโธเมนาโถกับท่านแล้วอันนั้นชีวิตนักบวชจึงต้องเว้นสิ่งที่ไม่ดีแล้วยังมีสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งอีกใช่ไหมนักบวชเนี่ยอาศัยชาวบ้านการอยู่การเป็นไปถ้าเราไม่ใส่ใจชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่เขาไม่ได้อะไรมากเขาจะกินจะทานแต่นักบวชเนี่ยไปเกี่ยวข้องปุ๊บจะมีคติมุดอาตมาเกี่ยวข้องกับไอ้ที่นั่งผ้าห่มก็จะมีลักษณะ4อย่างคือเขาเรียกว่าจีวรก็คือผ้านั่นแหละอาหารน้ำข้าวต่างๆเนี่ยอย่างเนี้ยก็เรียกอาหารเนี่ยแล้วก็ที่อยู่ที่นั่งที่นอนแล้วก็ยารักษาโรคเช่นน้ำผึ้งกาแฟก็อาหารเราก็ไปซะ2แล้วเนาะยากับอาหารเนี่ยคล้ายๆกันทีนี้เมื่อพระหรือว่านักบวชเข้าไปเกี่ยวข้องถ้าเราไม่สำเนียกไม่สำรวมเนี่ยขาดจากความเป็นพระแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าบริโภคแบบโจรไป
เป็นโจรแล้วไปกินของเขาเขาไม่ได้ตั้งใจให้คนที่ไม่ใช่นักบวชแต่เขาอยากให้นักบวชคนที่เว้นบาปเว้นอกุศลเนี่ยแลว่าถ้าเรายังมีศีลอยู่เรายังเป็นพระอยู่แต่เราไปใช้ของเขาแล้วเราไม่พิจารณาให้เกิดความเข้าใจเกิดปัญญาเหมือนพิจารณาที่ครูบาอาจารย์ท่านพยายามมาเล่าไอ้บริโภคเป็นเนื้อบุตรใช้สอยที่อยู่ที่นั่งเหมือนกับวัวไม่มีหนังเนี่ยคือให้สำเนียกให้พิจารณาเงี้ยถ้าไม่พิจารณาก็เป็นหนี้แต่ถ้าพิจารณาเนี่ยจะเป็นทายาทถ้าเป็นพระอรหันต์ก็บริโภคแบบเจ้าของฉะนั้นนักบวชเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเหมือนอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านยกมาว่าพระรัฐบาลเนี่ยตอบพระเจ้าโกรพยะแต่การตอบของท่านเนี่ยมันมีอุดมการณ์ในใจพระเจ้าโกรพยะเนี่ยแกเห็นนักบวชว่านักบวชตอนนั้นนะเข้ามาเพราะไม่มีญาติไม่มีทรัพย์เจ็บออดแอดแล้วก็แก่ไม่มีญาติทิ้งลูกหลานไม่เอาแล้วไม่มีทรัพย์เป็นคนสิ้นไร้ไม้ตอกเจ็บนั่นเจ็บนี่ทำอะไรไม่ไหวแล้วก็เป็นคนที่ค่ำค่าแต่พระรัฐบาลเนี่ยไม่ได้มองแบบนั้นพระรัฐบาลบอกว่าแกมองอย่างนี้ที่แกมาบวชเนี่ยเพราะว่าความแก่เนี่ยนำไปใกล้ความตายไม่ยั่งยืนอุปนิยติโลโกอัทุโวเนี่ยคือทุกชีวิตมันมีความแก่ตอนที่เราหนุ่มเราสาวเราก็นึกว่าเราจะทำได้ทุกอย่างแต่ตอนแก่เนี่ยมันจะมีคำหนึ่งได้ยินบ่อยๆแต่ยายลองฟังดีๆบ่แซ่บชวนไปไหนก็โอ้ไม่ม่วนคือไม่อร่อยอ่ะและคำนี้มันตรงกับในพระสูตรหนึ่งที่ว่าปุเพวะสัมโพธสูตรอ่ะที่ท่านบอกว่าชีวิตตอนหนุ่มตอนสาวเนี่ยมันสุขขังโสมนัสอัสสาทะและในคัมภีร์ท่านบอกว่ามันมะทุลากาละคือมันหายใจออกหายใจเข้าสะดวกสุขกายสุขใจแล้วก็ไอ้มัทุลากาละก็คืออร่อยแต่พอมันเปลี่ยนสภาพพอมันแก่แล้วเนี่ยใครยอมรับว่าเป็นคนแก่เนี่ยโอ้ยเจ้าลูกก็เจ็บหลังเนี่ยนั่งนานก็เมื่อยนอนเนี่ยไม่ได้สนุกนะบางทีตื่นมาอย่างเงี้ยมันนอนไม่หลับกิ้งไปกิ้งมาเนี่ยอาการของคนแก่แต่คนยังไม่แก่เนี่ยโอ้ตื่นมาตอนไหนปัสสาวะเสร็จไว้ก็หลับปุ้ยมันหลับแซบเนาะอันนั้นคนที่มีอายุเนี่ยท่านบอกว่าหรือว่าคนที่แก่เนี่ยหนังเหี่ยวหนังย่นผมงอกแล้วก็สภาพของอวัยวะตับไตไส้พุงแขนขาที่มันปรากฏนั่นเรียกว่ามันอาทีนวะอาทีนวะนี่คือมันมีโทษแล้วมันก็ทุกโขทุกขังทุกโขนี่คือมันทนอยู่ในสภาพเก่าๆไม่ได้มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้และมันก็เป็นอนิจโจก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปวิปริณาโมแปรผันไม่เหมือนเก่าและตรงเนี้ยที่ท่านบอกว่าอะนะพินันทิตภากาละไม่น่าอภิรมชื่นชมยินดีแต่เป็นภาษาบ้านยายก็ไม่แซ่บเพราะนั้นท่านเห็นอย่างเงี้ยท่านเลยออกบวชเพื่อจะชำระสะสางสิ่งที่ไม่ดีออกไปซะบ้างนี่และพระรัฐบาลท่านก็เห็นดีว่าหมู่สัตว์อย่างพวกเราเนี่ยเมื่อมันถึงคลาเนี่ยไม่มีใครมาป้องกันใครเนี่ยยังเบาไปนะเนี่ยตอนแรกๆเขาคุยหลวงพ่อวัดป่าจริยธรรมเนี่ยไปคนเดียวเนาะไปเป็น10แล้วแกก็ไปคนเดียวแกไม่เอาเนนไม่เอาโยมแม่เนนไม่เอาคนขับรถไปด้วยทำไมใจดำแท้ไปสบายคนเดียวแกไม่ต้องมาตากฝนอย่างพวกเรานะไม่ต้องมายุ่งเรื่องค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องการจัดงานนี่สบายไหมเนี่ยเอ้ยบางทีก็เอาจะกินยังไงจะอยู่ยังไงแกไม่ต้องมาวุ่นวายนี่ถ้าแกยังเป็นพระอยู่นี่แกต้องมาวิ่งไปวิ่งมาไฟดับอย่างเมื่อวานเนี่ยปุ๊บฟ้าลั่นตุ๊บแกก็คงจะ
น่าดูเหมือนกันเนาะแกเป็นคนอย่างนั้นนะแกรักของแกหวงของแกใช่ไหมโอ้ฐานีถูกไฟดับฟ้าผ่าบางทีก็บ่นออกรายการว่าไฟแถวนาด้วงดับบ่อยตอนนี้สบายยืนยิ้มเฉยนี่สบายจริงเปล่าเนาะเวลาเราจะตายเนี่ยไม่มีใครป้องกันใครได้หรอกไม่ใช่หนีไปสบายคนเดียวแกคงไม่อยากตายหรอกถามมันเนาะมันไปแล้วอะทำไมอันนั้นเวลาจะตายเนี่ยท่านว่าอัตานาโลโกอัตาโนโลโกอนัพพิสโลไม่มีใครป้องกันใครหรอกไม่ต้องไปอะไรหรอกใช่ไหมเพราะมันถึงคาดก็เรียกว่ามันหมดวาระมันถึงคาดคนจะตายเนี่ยนั่งอยู่ดีๆก็ตายเนี่ยพระรัฐบาลท่านเห็นอย่างนี้มีความแก่นำไปใกล้ความตายไม่ยั่งยืนเมื่อจะตายไม่มีใครป้องกันแล้วก็ท่านมองเห็นว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นของเราเว้นแต่บาปและบุญมันจะชาร์จโทรศัพท์ไว้เนี่ยลืมไอ้นี่มันลืมได้แป๊บเดียวแต่เวลาจะไปท่านไม่เอาอะไรไปเลยนะวัดก็ไม่เอาไปชื่อนี้ก็ไม่เอาไปพระครูจริยะเนี่ยทิ้งไว้เนี่ยข้าวของต่างๆไม่เอาไปโยมแม่ก็ไม่เอาไปน้องชายก็ไม่เอาไปอะไรท่านทิ้งสิ่งทั้งปวงไปอัสสโกโลโกสัพพังปหายะคมณียังนี่คือจะเอาไปแค่บาปและบุญถ้ายังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดแต่ท่านนิพพานแล้วก็ไม่เอาอะไรไปเลยดับนี่ท่านเห็นอย่างนั้นพระรัฐบาลท่านก็เห็นว่าที่พวกเราเนี่ยขวนฝายวุ่นวายสับสนสรรพสัตว์ไปว่าจะฝรั่งไทยจีนลาวยวนเนี่ยยึดภูเขายึดทะเลยึดป่าไม้แม้แต่นั่งอยู่นานๆเนี่ยถ้าย้ายลุกไปแล้วใครมานั่งเนี่ยตาเขียวปัดเลยนะที่ฉันนะแต่ยายไม่เป็นหรอกนั่งก็นั่งไปเดี๋ยวกูไปนั่งตรงอื่นก็ได้เนี่ยยายชีเนี่ยนั่งแค่นั่งแป๊บเดียวยังยึดเลยยายเบนโอ้ยไม่ต้องพวกเจ้าหรอกไม่แป๊บหรอกนั่งตั้งนานแค่คนขับรถไปในท้องถนนน่ะมันคนละเลนใช่ไหมเลนเขาเลนเรามันมีเลนเขาเลนเรานะพอขับไปเขาแซงมามันมาเลนกูทำไมวะอ้าวเลนยายเลนโยมหรืออะไรเนี่ยไม่หลบให้เขาหน่อยอ่ะเล่นกูเล่นเราโอ้ยึดขนาดนั้นโลกมนุษย์เนาะทั้งที่มันเอาไปไม่ได้หรอกไม่ใช่ของเราแต่มันหลอกเราอ่ะให้เราไปยึดดังนั้นท่านเลยบอกว่าอัสสโกโลโกสัพพังปหายะคมณียังเวลาเราไปเราทิ้งไปหมดไม่เอาไปหรอกดังนั้นท่านเห็นกันแต่จึงบวชและสุดท้ายท่านบอกว่าคนที่ขาดศีลขาดธรรมเนี่ยอุโนโลโกอติโตตันหาทาโสพล่องอยู่เป็นนิดไม่เคยอิ่มเป็นทาสของความอยากความต้องการคือพูดง่ายๆว่าไม่เคยได้สบายใจเป็นทาสของความชั่วนั่นท่านเห็นไงท่านเลยบวชแล้วในการบวชเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วบวชแล้วจะเอาประโยชน์เอาคุณค่าในชีวิตของนักบวชก็ไม่ใช่ง่ายอย่าคิดว่ามันสนุกเนี่ยถ้ามันสนุกมันดีก็บวชกันหมดแล้วใช่ไหมว่าจะมีอาจารย์ต้นพระครูอุดมหลวงพ่อนิรุตว่าจะมีพระครูศรีพระอาจารย์มหาสมปองท่านว่ามันง่ายไหมมันผ่านอะไรกันมาบ้างผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านสุขผ่านทุกข์แล้วคนบวชเนี่ยถ้าบวชแล้วทำคุณงามความดีท่านให้อีกความหมายหนึ่งว่าปฏิโสตคามีบุคคลนะปฏิโสตคามีบุคคลนี่คือสู้กับกระแสของความชั่วถ้าไปฟังคนต่างชาติก็พูดเนี่ยน่าเชื่อใช่ไหมแต่ฝรั่งก็พูดอ่ะคุณจะไปอัดอั้นตันใจทำไมก็เมื่อคุณอยากมีเมียคุณก็มีเมียมันไม่ได้มีอะไรมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ก็ไม่ผิดอยากมีเมียแล้วไปมีเมียน่ะคุณอย่าไปฝืนธรรมชาตินี่มันเป็นธรรมชาติโอ้ยก็ไม่ได้เถียงแต่ว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เราลองหักห้ามใจสิมันจะทำได้เหรอมีได้ไหมได้ก็มีไม่ได้ก็มีคนที่หักห้ามจิตใจได้แล้วก็อยู่เนี่ยเส้นทางเนี่ยว่าจะเป็นมหาม่อนว่าจะเป็นหลวงพ่อเอกได้ไม่ง่ายนะถ้าอยู่กันไม่ได้เดี๋ยวทุบนะแล้วเวลาอยู่เนี่ยมันอยู่ยากว่าจะโตเหมือนต้นพยุงต้นประดู่เนี่ยมันยังโตยากเนาะไม่เหมือนผักบุ้งไอ้นั่นโตเร็วถ้ามันงอกอ่ะชีวิตนักบวชเนี่ยฝ่าจะได้ปีนับปีเนี่ยฝ่าจะได้29 ปีแล้วมรณภาพมันง่ายที่ไหนอ่ะใช่ไหมแต่ถ้าจะออกไปจากเพศเนี่ยวุบเดียว
บางทีเด็ดเห็นไหมออกข่าวยังไม่ทันรู้แล้วตำรวจมาเชิญท่านกินยายาบ้าโกงเงินวัดโอ้ทำไมเวลาจะออกมันง่ายแท้เวลาจะอยู่มันยากฉะนั้นคนที่จะอยู่ในเพศนี้ได้เนี่ยท่านสาธุชนคิดว่าโอ้มันก็ต้องมีของเก่าของใหม่แล้วเนาะนั่นต้องเห็นโทษเห็นภัยเห็นสิ่งที่มันดีแล้วก็พยายามเดินสวนกระแสของกิเลสถ้าไปฟังคำของคนที่มันพูดโอ้ยอยากทำอะไรก็ทำได้หมดซะสดชื่นชีวิตเกิดมาแค่ชีวิตเดียวโอ้ยมันก็พูดได้อยู่แต่มันเอาจริงๆมันทำได้ไหมล่ะทุกเรื่องที่เราอยากทำมันก็ทำไม่ได้มันอย่างคนป่วยไม่อยากกินยาเงี้ยได้ไหมโอ้มันก็จะหายเหรอเนาะเราอยากมีความสุขแล้วเราไม่ห้ามใจไม่ทำคุณงามความดีไม่ให้ทานไม่รักษาศีลไม่เจริญภาวนาได้ไหมโอ้ไม่ไหวหรอกมั่งเนาะดังนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาอยู่ตรงเนี้ยไม่ธรรมดานะว่าจะมาเป็นพระเป็นเณรว่าจะฝึกฝนตัวเองแล้วก็ชักจูงญาติโยมให้มาเนี่ยอย่างหลวงพ่อจริยะเนี่ยแกทำของแกได้ชักจูงคนอื่นให้เข้ามาโดยเฉพาะมุมหนึ่งเนาะแต่มาว่าแกคงมีอะไรของแกอยากเปิดธรรมะและสถานีแถวเนี้ยถ้าฟังนะไม่ได้เชียร์นะอาจารย์ต้นเพราะว่าสถานีแกเสถียรที่สุดนะตอนแกอยู่นะเพราะว่าแอบฟังทุกสถานีถ้าอยู่นายายจินเนี่ยฟังได้ทุกสถานีถ้าอยู่บนเขาหน่อยวัดศรีอุดมวงศ์หลับแล้วนะดับติดเป็นคันกลางคืนน่ะแล้วรายการเดี๋ยวยายก็มาเดี๋ยวก็ไม่มาวันก็เอาแต่ของแกเนี่ยไม่ได้นะถ้าดับปุ๊บเนี่ยแกก็เดี๋ยวอย่างที่เขาว่าแหละแกก็จะลุกกินข้าวอยู่แกจะไปดูแล้วทำไมฐานนี้แกดับวัดถ้ำผาใหญ่ก็บางทีเปิดรายการเดียวแล้วเวลาเอาเทปรายการอื่นมาใส่เนี่ยถ้าคนเขาทำรายการวิทยุถ้าไม่ไปฟังให้จบก่อนนะเจ้าเข้าใจไหมเวลาเทปเขาบอกไว้แล้วเนี่ยเอามาใส่ปุ๊บบางทีเราถามอาจารย์ต้นบางทีมันไม่ได้ไปมันติดอยู่นั่นแหละเปิดได้หรอไม่ได้เนี่ยไม่ได้เนี่ยเทปสะดุดอ่ะมันต้องไปฟังให้มันจบก่อนแล้วเอามาใส่ไม่ใช่มาอาจารย์แม็กพูด50 นาทีก่อนมาใส่เลยไม่ได้ต้องไปฟังทั้ง50 นาทีแล้วบางคนเนี่ยก็ฟังหลายรอบว่ามันเนื้อหาสาระเป็นยังไงโอ้คนทำสถานีเนี่ยไม่สนุกนะเอาจริงๆจังๆอ่ะแกก็ยังประคับประคองของแกได้จะมาเปิดทั้งวันทั้งคืนแล้ววัดเอราวัณเนี่ยก็เปิดตี 4ทำวัดตี 5หลวงพ่อเคน3 ทุ่ม4 ทุ่มปิดแล้วอันนั้นแสดงว่าแกคงมีอุดมการณ์ของแกในใจว่าถ้าแกบวชแกได้เป็นพระและแกอยากทำอย่างนี้ประกาศธรรมของพระพุทธเจ้าและอาตมาก็แอบชมไปบอกกับเพื่อนๆว่าก็สถานีทั่วๆไปเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแต่สถานีของครูบาอาจารย์บางท่านก็เปิดแต่ครูบาอาจารย์สถานีบางท่านก็ยังมีเพลงมีอะไรแต่สถานีของหลวงพ่อเนี่ยมันมีความหลากหลายบางทีเอาคนที่พูดหลักอภิธรรมมาบางทีก็เอาพระที่พูดพระวินัยมาจนญาติโยมเนี่ยเริ่มฟังติดหูแล้วแหละถ้าฟังสถานีแกเนี่ยกฐินเนี่ยถ้าจำภาษาองค์เดียวก็ได้5 องค์ก็ได้เอ้าใช่เหรอเอาฟังบ่อยๆเนาะเอ๊ะแล้วทำไมวัดนั้นไม่ได้เอาไม่ได้วัดนั้นไปอันนี้ได้พอฟังบ่อยๆเอาพระองค์นี้พูดอย่างนี้เอามาจากพระไตรปิฎกอัตถกถาฎีกามันก็เริ่มติดเนาะเห็นไหมแสดงว่าแกคงมีอุดมการณ์ว่าบวชมาแล้วอยากจะทำอย่างเนี้ยทำเสียงของธรรมะให้มันขจรกระจายโดยอาศัยเครื่องส่งแล้วก็บางทีก็เชื้อเชิญนิมนต์ครูบาอาจารย์ในงานนี้เนี่ยอาจจะเป็นว่าได้เนาะงานสุดท้ายเพราะว่าต่อไปถ้าแกไม่อยู่เนี่ยมันก็เริ่มแล้วนะ3 เดือนแล้วใครจะเป็นคนนิมนต์หลวงพ่อนั้นหลวงพ่อวัดศรีอุดมวงศ์อ่ะไม่แน่หรอกเบาหวานด้วยแกก็ไม่ได้แข็งแรงเกินเนาะฉะนั้นเมื่อหมดแกไปเนี่ยไม่แน่พ
เพราะเรื่องในโลกนี้เนี่ยมันของใครของมันเนาะที่ก็ดีคนก็ดีเนี่ยถ้าเราไม่เคยผูกพันมันอยู่ยากท่านสาธุชนลองมาดูที่อย่างเงี้ยถ้าไม่ใส่รองเท้าเนี่ยเดินเนี่ยบางทีดินขึ้นมากลางหน้าแข้งนี่แหละใครจะอยากมาอยู่เนาะยุงก็เยอะแล้วคนมาวัดไม่ใช่น้อยเวลาเหตุเกิดอ่ะเนาะโอ้ยเขาตะโกนกันเนี่ยมีไหมมีนึกว่าผีอ่ะเนี่ยได้มาเก็บเห็ดแต่แกยังมาอยู่ได้โอ้ที่แกแล้วก็ผู้คนที่ทำบุญร่วมกับแกก็จะมาช่วยกันคนที่เป็นศัตรูกับแกก็คงมาเล่นงานแกก็เป็นธรรมดาเนาะฉะนั้นที่ของแกจากไปแล้วมันยังมีเสียงธรรมะพูดยังมีพวกเราเนี่ยมาทำกุศลทำคุณงามความดีกันท่านสาธุชนไอ้การบวชเนี่ยมันเป็นเรื่องของเฉพาะคนที่สร้างไว้แกสร้างไว้แล้วการบวชแล้วอยู่ได้ในแนวทางที่ถูกต้องไม่ง่ายคนที่จะเข้ามาในศาสนาแล้วจะมาเอาคุณงามความดีถ้ามันมีเครื่องวัดเป็นระยะอาตมาว่าก็คงจะดีเนาะอาจารย์ต้นกี่ภาษาละ20โอ้ท่านได้บุญไปเท่านี้ละ5 เมตร 20อาจารย์แม็ก30ภาษาปีนี้31เอาเครื่องวัดมาโอ้3 เมตร 20โอ้ถ้ามันวัดได้อย่างนี้ก็ดีสิใช่ไหมอาจารย์มหาปอดมาแล้วเนี่ยเปียกฝนมาเลยเอา6 เมตร 20หรือว่าช่างเป็นน้ำหนักอย่ามาขำเอามันหนักเอาบุญมันหนักนะบุญยาวบุญหนักบุญยาวก็เป็นเมตรบุญหนักก็เป็นกิโลอาจารย์ต้นบวชมา20พรรษาทำสถานีวิทยุ5-6สถานีบุญหนัก30 โลอาจารย์แม็กบวชมาชอบเที่ยวบุญหนัก15 กิโลโอ้ยมันบอกไม่ได้หรอกได้ปะบอกแล้วแกก็ไม่รู้ว่าแกเอาไปเท่าไหร่บุญแกน่ะแต่บุญและบาปเนี่ยไม่หลงเจ้าของพระเจ้าบอกว่าบุญและบาปนั้นแลเป็นสมบัติของเขาและเขาเนี่ยถ้ายังต้องเวียนว่ายตายเกิดจะเอาบุญและบาปนั้นไปและบุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไปเหมือนเงาติดตามตัวเขาไปฉะนั้นท่านจากไปก็จริงแต่อุดมการณ์ที่ท่านฝากฝังไว้ในแผ่นดินนี้ในโลกเนี่ยยังอยู่ในใจพระสงฆ์องค์เนรพระลูกพระหลานครูบาอาจารย์ยังอยู่ในจิตใจของพวกเราฉะนั้นวัดป่าจริยธรรมจะเป็นยังไงต่อเราไม่รู้หรอกแต่เจ้าวาดองค์ใหม่มาแต่นิมนต์อาจารย์แม็กเป็นเจ้าวาดหน่อยมาถึงก็แม่เชไปเลยโน่นไปอยู่ฝั่งนู้นเลยไล่แม่ชีก่อนอย่างแรกอย่างสองก็มาโดนอัดไปแล้วเนาะไม่แน่หรอกชีวิตคนนะใช่ไหมพอเปลี่ยนพระเจ้าเอาโศกไปลูกเขาก็ไม่ได้นับถือเขาก็ไม่เอาใช่ไหมเพราะคนเนี่ยมันเข้าใจยากจะตายฉะนั้นเนี่ยไปหวั่นไหวแต่ถ้าเราทำของเราไว้เนี่ยทำดีถึงอาจารย์แม็กไม่ให้โยมอยู่ที่เนี่ยโยมก็จะต้องไปอยู่กับคนดีเหมือนเดิมอาจารย์แม็กเป็นคนชั่วก็เราไม่ได้อยู่กับท่านเพราะมันแยกนะเอเตธัมเมภาวะยิตวาตโยสุขะสมุทเยอภยาปัจจังสุขังโลกังปันดิโตอุปปัชชติบัณฑิตคนดีขั้นบำเพ็ญธรรม3 ประการอันเป็นเหตุเกิดความสุขเหล่านี้แล้วจะพาเข้าไปสู่โลกที่เป็นสุขซึ่งไม่มีการเบียดเบียนกันถ้าเราเชื่ออย่างเงี้ยเราจะสร้างความดีของเราว่าหลวงพ่อไปแล้วเอาเถอะเราจะทำให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาชำระความชั่วของเราให้มันออกไปแล้วก็เดี๋ยวมันจะพาเราไปเองเวลาได้ลูกก็ได้ลูกดีได้สามีก็ได้สามีดีได้ภรรยาก็ได้ภรรยาดีนี่ถ้ายังไม่เวียนหมดนะหมดโอกาสนะหรือว่าถ้าเราอยากจะเป็นนักบวชก็เจอครูบาอาจารย์เจอคนที่รู้ศีลรู้ธรรมตั้งตนดีท่านสาธุชนว่าบังเอิญไหมไม่บังเอิญทำไมพระเจ้าต้องมาเจอพระนางพิมพาทำไมพระราหุลต้องมาเกิดเป็นลูกเจ้าชายสิทธัตถะทำไมพ่อถึงต้องเป็นพระเจ้าสุโธทนะเป็นพระนางสิริมหามายาท่านสร้างของท่านกันไว้เนาะเราก็เช่นเดียวกันแต่เวลาเราได้แล้วชอบปฏิเสธอาจารย์ไปทำบาปเลยไว้โยมได้ลูกโอ้ยมันไม่ทำอะไรเลยมันกินแต่ยาอะไรตาฝางมันจะทุบโยมอย่างเดียว
เอาก็โยมทำไว้แหละพระก็เหมือนกันถ้าเราไม่ได้สร้างบุญไว้เวลาจะบวชก็ได้ไปบวชในที่ที่ไม่มีครูบาอาจารย์ชักนำกันไปในทางที่ดีแล้วใครดีๆมาดึงเราก็ไม่ไปด้วยนะเหมือนคนป่วยแล้วไปหาหมอปลอมอ่ะแต่ถ้าเรามีบุญเวลาเราจะป่วยนิดหน่อยหมอหรือว่าคนดีเขาก็มาเรียกเรามาบอกเราโอ้มาทางนี้เห็นไหมถ้าเราเปรียบในศาสนาองคุลิมานร้ายไหมฆ่าคนขนาดนั้นพระเจ้ายังไปเรียกขึ้นมาได้ใช่ไหมแล้วทำไมคนดีเยอะแยะมากมายไม่เดินไปหาพระเจ้าไม่มีบุญหลวงพ่อนี่ก็เหมือนกันแกมีบุญของแกมีบุญร่วมกับเราดังนั้นเราก็มีบุญร่วมกันพอมีบุญร่วมกันเราก็ได้มาทำเนี่ยเขาเรียกว่าทำบุญทำกุศลแล้วเราจะเอาตรงเนี้ยแหละอุทิศให้แกจะเอาหรือไม่เอาในเรื่องของแกนะถ้าแกเป็นเทวดาแกก็ยินดีกับเราแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นก็ไม่แน่หรือว่าจะเป็นถ้าไปเป็นปรัตถตูกับชีวีกับเปรตแกก็ได้กับเราดังนั้นอย่างหนึ่งที่เราจะทำกันได้ก็คือทำดี3ให้ทานให้ได้ให้ไปให้วัตถุให้ข้าวให้น้ำเนี่ยท่านสาธุชนมาก็สังเกตโอ้น่ากลัวเนาะโลกเนี่ยมันน่ากลัวมันร้ายไม่อย่างที่เพลงเขาว่าเขาแย่งกันนะอย่างชายหาดเนี่ยสมัยก่อนตามาเป็นเด็กๆอยู่เกาะช้างเนี่ยไปหากินชายหาดตรงนั้นน่ะที่ใครเคยไปไอหาดทรายขาวน่ะไม่มีบ้านสักหลังตอนนี้เนี่ยมนุษย์เดินแทบไม่ได้มันบ้านเต็มไปหมดมันเป็นอำเภอไปเลยเนาะตอนตามาอายุ16มันยังไม่มีอะไรเลยนะตามาบวช21 18 17ก็จะไปจับกุ้งแถวนั้นแหละเอาดางเอาอวนไปวางมนุษย์ไปยึดหมดแล้วโลกมนุษย์เขาแย่งกันเขายึดกันแต่มันไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่าเราไม่ได้ไปแย่งกับเขาท่านสาธุชนแย่งข้าวแย่งน้ำแย่งที่อยู่เนี่ยถ้าพวกเรามาแล้วจิตใจเราไม่ดีเนี่ยท่านว่าต้องมาแย่งที่อยู่กันในนี่แหละยายไม่ชีอยากอยู่ตรงนั้นพระอยากอยู่ตรงนี้แต่พอตายแล้วไม่มีใครอยากจะมาอยู่หรอกยายนงละก็อยากจะไปที่ชอบนั่นแหละนะบางทียังไม่ทันตายเลยเขาหามไปโรงพยาบาลแล้วโอ้ยแต่ถ้าเราไม่มีบุญมันจะแย่งกันอยู่นั่นแหละใช่ไหมไม่ต้องไปอะไรหรอกเนี่ยแม้แต่ไม้เนี่ยยังแย่งเลยเนี่ยเอาถ้าอาจารย์ต้นหลวงพ่ออุดมไม่ให้ค่อยเนี่ยค่อยมาเนี่ยกูไม่ได้เทศเลยเอาเนี่ยเชื่อไหมเนี่ยไม้เนี่ยข้อไม่ได้นินทาเจ้านะบางคนเนี่ยเขาทำบุญมากๆเนี่ยเขาต้องถือไม้แต่นี่ของเราไม่มีน้อยใหญ่เนาะเจ้าไม่ต้องทำบุญมากเจ้าก็ได้ถือเจ้าเสียงเพราะหนูหมาพอดมาแล้วเดี๋ยวได้บางคนนี่เขาไม่ให้นะแล้วเสียงก็ไม่ได้อะไรนะอยากจะโชว์นะมาจะโลกะโอ้ยอาจารย์ทำไมให้ยายคนนี้จับไม้โอ้ยอาจารย์เขาทำบุญ500,000เนี่ยเขาจับเถอะยายเสียงดีๆก็ไม่ได้จับเพราะอะไรทำบุญ500ไม่ยังจะมาแย่งกันเหรอน้องมันแย่งซีนกันแย่งโอ้ยตายมันแย่งกันจริงๆนะถ้าเราไม่มีบุญแต่แย่งกันทำบุญเนี่ยยากใครแย่งกันจำคำสอนของพุทธเจ้ามั่งเนี่ยที่หลวงพ่อแกเทศไว้เนี่ยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาไม่ต้องไปแย่งกันเจ้าจำแล้วเจ้าไปอ่านแล้วมันเป็นทรัพย์ภายในที่มันเห็นยากเนาะใช่ไหมศรัทธาทนังศีลทนังหิริโอตปะทนังสุตตาทนังจาคาทนังปัญญาทนังเนี่ยเป็นทรัพย์ของเราอ่ะแล้วมันใครแย่งไปไม่ได้แต่ทำไมคนไม่ขวนฝายโอ้คนไม่มีบุญฉะนั้นการอยู่ในศาสนาจึงเป็นเรื่องของคนมีบุญคนพม่าเนี่ยเขาบอกเนาะแปลเป็นภาษาไทยค่อยไม่ได้ภาษาพม่านะแต่เขาพูดเป็นภาษาบาลีว่าศาสนังปุญญวันตัสสะปุญญวันตาวะลัพพเลนัปปะปุญญาการณหาจินิกหิตุมาวิสยาศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้มีบุญอันบรรพชิตและคฤหัสถ์ผู้มีบุญเท่านั้นย่อมสามารถเพื่อจะทำนุบำรุงประคับประคองไว้ได้ไม่ว่าในการไหนๆผู้มีบุญน้อยหาทำเช่นนั้นได้ไหมเอาทำไมคนมีบุญถึงประคับประคองศาสนาไว้ได้ถ้าอยากให้วัดป่าจริยธรรมรุ่งเรืองเราจะรักษาอะไรกันรักษาหลวงพ่อโชครักษาหลวงพ่อมหาม่อนรักษาหลวงพ่อเอ็กโอ้ยไปรักษาไงก็รักษาได้แค่เปลือกนอกใช่ไหมแต่ถ้ารักษาธรรมท่านอยู่ในศีลในธรรม
วัดนี้ก็จะมีศีลมีธรรมสถาวีมีพิยุก็อย่าไปเชื่อถ้ารักษาแล้วมาเปิดเพลง เปิดเขาด่ากัน เจ้าจะรักษาไว้ทำไมแต่ถ้ามันเป็นธรรมมีธรรมะมีเสียงบอกเสียงเตือนเนี่ยรักษาฉะนั้นที่ค่อยขึ้นต้นว่าธรรมโมหเวลักขติธรรมจาริงเนี่ยธรรมเนี่ยจะกลับมารักษาพวกเราฉัตตังมหันตังวิยะวัสสกาเลเหมือนที่ปกปักรักษาเนี่ยเรามีไหมเนี่ยร่มเนี่ยมีหลังคามันบังไว้แต่ฝนตกขนาดนี้พวกเจ้านั่งตากฝนน่ะค่อยก็ไฟช็อตตายไปแล้วปะเนี่ยแอกไปแล้วแต่เนี่ยมันปกปักรักษาเราไว้เหมือนธรรมะที่รักษาหลวงพ่อนิรุตหลวงพ่ออำนาจโยมแม่ให้อยู่ในคุณงามความดีแล้วก็รักษาพวกเราทั้งหมดทั้งมวลให้อยู่รวมกันดังนั้นอาจารย์มหาป๊อดมาแล้วค่อยพอแล้วเนาะวันนี้ก็อนุโมทนากับหลวงพ่อพระใหม่หลายๆองค์หลวงพ่อโชคเนาะอยู่ได้มีความสุขแล้วก็พวกเรารักษาธรรมกันไว้วัดนี้ก็จะมีสุขเนาะใครไม่มาช่างเขาแต่ธรรมมันยังอยู่คนเก็ดเห็ดยังได้ธรรมะเลยฉะนั้นก็ขอบุญกุศลนี้หนุนนำให้พวกเราเข้มแข็งในการทำกุศลทำคุณงามความดีขอให้พวกเรามีความสุขตามเหตุตามปัจจัยและสุดท้ายขอให้พวกเรานั้นพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะสงสารถึงพระนิพพานด้วยกันทุกผู้ทุกท่านทุกคนเทินสาธุกราบองค์แสดงธรรมพร้อมกันค่ะกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรายังไม่ทันสาธุ ยังไม่ทันแก่เลยนะค่อยใน52เนี่ยนั่งไม่เป็นที่เป็นทางนะนั่งนานๆเจ็บหลังเอาเดี๋ยวอาจารย์มหาป๊อดขึ้นต่อสาธุเป็นที่นักเทศด้วยพิธีกรด้วยค่อยนี่ได้หมดขอเชิญแม่สมหญิงมีชื่อมีชื่อหรือมีชื่อเนี่ยมีชื่อนะไม่ใช่มีซื่อนะเอาเนี่ยโยมยายโอ้นะไอ้นี่มูลค่าเอาไว้ทำบุญสถานีเอาแต่ของพอเอาแต่ติดน้ำร้อนไอ้นั่นออกเอาสาธุมูลค่าเอาไปเอาโอ้ยนี่ไอ้นี่ก็ทำบุญสถานีไปนะดูแลช่วยกันดูแลสาธุไว้เป็นมือปืนรับจ้างเอาแต่กระติกน้ำร้อนพออนุโมทนากับพวกเราเข้มแข็งเนาะความดีนี่แหละเป็นของเราสถานีไม่ได้อยู่กับเราหรอกวัดก็ถ้าไม่ใครไม่อยู่ก็ให้มันอยู่เงี้ยแหละคนเก็บเห็ดไปความดียังอยู่เนี่ยไม่เชื่อไปอยู่ไหนก็อยู่กับเราเอารับพรอิจิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วคิปะเมวะสมิจจตัวจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปะก็ความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนาราโสยธาเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญมานิโชติราโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยชวนยินดีภาวะตุสัพพมังคารังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสติภวันตุเตขอความตวัดดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านในการทุกเมื่อเทินสาธุเดี๋ยวนี้ได้ฟังเสียงหวานๆแล้วเก็บไปลูกเอากระติกไว้ให้อาจารย์ต่อเชิญนะครับอาจารย์มหาวิชัยรับผิดชอบไปเลยเนี่ยเดี๋ยวทำวัดด้วยนะและเทศตอนเนี้ยยิ่งเทศคนยิ่งเยอะท่านอาจารย์มหาวิชัยมาเนี่ยท่านเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะไม่รู้เขาว่าเป็นแรงจูงใจของผู้ทำบุญอาตมาว่าคนต้องเต็มศาลาแน่ท่านทางบ้านรีบมานะนี่มนต์ครับอาจารย์เดี๋ยวค่อยเก็บของค่อยลงก่อนนี่ก็พลุงพลังกับชีวิตด้วยกันนะโอ้อะไรอีกเยเบน
นี่หยังกันนักหนาพวกเจ้าเนี่ยนิมนต์นะพระอาจารย์โอ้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 อีผ้าเฮียโอ้โอ้โอ้นะก็ยาวเลยแหละเนาะแล้วก็ทำวัดสวดมนต์ด้วยแล้วเดี๋ยวเช้าถ้าหลวงพ่อพระครูอุดมมรณภาพแล้วเดี๋ยวค่อยมาจับไมค์ต่อค่อยก็เชียร์ไปงั้นแหละไม่ใช่ค่อยไปก่อนแกเขาแม็กแช่งกูนักแช่งกูนักแต่เป็นมรณสตินะพระก็เตือนสติกันหลวงพ่อต้องมรณภาพนะค่อยก็มรณภาพเหมือนกันแต่ก็เตือนกันเนาะสาธุอาจารย์มหาท่านก็เอาโรงทานมาด้วยนะเมื่อวานน่ะค่อยก็พลอยบุญท่านแหละมาวัดท่านก็ใหญ่จะทำเจดีย์อีกไม่รู้ว่าจะเสร็จก่อนหรือเปล่าแต่ถ้าไม่เสร็จก็ได้แล้วแหละเอายายกราบพร้อมกันกราบ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราถึงเช้าก ราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราจะได้มอบเวลาให้อาจารย์มหานุ่นถึง6 โมงแล้วกราบนิมนต์เจ้าค่ะพระมาจาโลกาทิปฏิสัมปติกัดอัญชาลีอันนาติวารังอายาจาตาสันติทาสันตาปาราชาคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังประชากราบนิมนต์เจ้าค่ะมนต์มนต์กระเทศแล้วเนาะยายเนาะเพราะว่าตั้งใจมากแล้วนะก็นอนฟังอยู่ที่โบสถ์นะตอนใดนอจะหอดคิว ตอนแรกเราพี่เอกบอกตี 2มาอาจารย์มาตี 2เราก็โทรไปนะเลยได้พักอยู่หรอกนะก็มาตั้งแต่ตอนกลางวันนะก็ได้มาแสดงธรรมให้หลวงพ่อท่านได้มาทำตามสัญญาแล้วเมื่อกี้ก็กราบพระก็นึกถึงหลวงพ่อในรุ่นอาจารย์ผมมาตามสัญญาแล้วนะผมถวายบุญนะมาทำบุญให้ท่านเหมือนเห็นญาติโยมที่มีความรักมีความเคารพท่านก็พากันมาทำบุญทำกุศลที่จริงอ่ะอาศัยหลวงพ่อปรารภหลวงพ่อเป็นผู้ทำเป็นเหตุให้พวกเราได้สร้างกุศลร่วมกันมีหลวงพ่อในรุ่นเรานึกถึงคุณความดีของท่านนึกถึงตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เราก็อยากทำสิ่งดีๆให้กับท่านพระพุทธเจ้าท่านก็สอนว่าที่เราได้ยินพระท่านสวดนหิรุนนางวาโซโกวายาวัญญาปริเทวนานะการร้องไห้การค่ำควรการเสียอกเสียใจกับบุคคลผู้ที่ล่วงลับดับไปแล้วเนี่ยการกระทำแบบนั้นเนี่ยไม่ได้ก่อประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับผู้ตายนั่นบ้านะนหิรุนนางวาโซโกวายาวัญญาปริเทวนาไม่ได้เกิดเลยจะค่ำควรจะร้องไห้จะตีอกชกตัวให้กับบุคคลผู้ที่ล่วงลับดับไปแล้วการกระทำแบบนั้นไม่ได้เกิดประโยชน์กับผู้ตายแต่สิ่งที่พวกเราทำอยู่นี่เนี่ยเกิดประโยชน์กับผู้ตายด้วยเกิดประโยชน์กับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยอย่างที่พระอาจารย์บุญธรรมท่านบอกถ้าท่านอยู่ในฐานะที่จะรับได้
ท่านก็มาอนุโมทนาในกุศลคุณความดีที่พวกเราสร้างพวกเราทำในครั้งนี้ หากแม้นท่านไปดีแล้ว ท่านก็ชื่นชมยินดีในบุญกุศลที่พวกเราทำนะตัวพวกเราเองผู้ทำมาได้แน่นอน คือพวกโยมเนี่ยได้แน่นอนเลย ได้สั่งสมบุญแน่นอน บุญเกิดกับพวกโยมนะที่พระอาจารย์ท่านบอกอะบุญเกิดจากการให้ทานเกิดกับโยมแล้วโยมเกิดจากการบุญเกิดจากการฟังธรรมเห็นไหมเกิดแล้วแม้แต่อาจารย์ก็บุญเกิดกับพระอาจารย์บุญเกิดกับพระอาจารย์ยังไงก็คือพระอาจารย์ได้มาแสดงธรรมการแสดงธรรมก็เป็นเหตุให้เกิดบุญเห็นไหมบุญเกิดกับพระอาจารย์แล้วบุญเกิดกับโยมแล้วโยมฟังธรรมโยมได้ฟังตลอดทั้งคืนด้วยใครอยู่ตลอดคืนบ้างในยกมือไม่ไปนอนเลยปาดเก่งอะฟังทั้งคืนเลยนะสุดยอดเลยยายนะนี่แหละเนี่ยบุญเกิดตลอดทั้งกลางวันกลางคืนเลยแล้วบุญเกิดจากการฟังธรรมนะโยมเป็นบุญที่ทำให้เกิดปัญญาด้วยเกิดกุศลด้วยบางคนมาฟังนะมาให้ทานมาอะไรเนี่ยปัญญายังไม่เกิดก็เกิดบุญใครฟังธรรมแล้วเกิดปัญญาเกิดความเข้าใจเกิดความเห็นถูกเนี่ยโยมมันจะกลายเป็นกุศลกุศลแปลว่าความฉลาดถ้าจิตของเราเกิดความฉลาดเกิดความเห็นถูกขึ้นมาแล้วแม้แต่พูดก็ถูกทำก็ถูกคิดก็ถูกเห็นไหมมันเริ่มจากความเห็นถูกนะแล้วคนเราเนี่ยจะมีความเห็นถูกได้ก็ต้องอาศัยการฟังนะฟังแล้วยังไม่พอนะนำไปสู่การพิจารณาไข้ควรไต่ตองให้ดีนะแล้วตัวนี้แหละมันจะทำให้เราเข้าถึงจากที่เราฟังจากที่เราได้ยินมันเกิดความเข้าใจโยมเบื้องต้นศาสนาเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรพระศาสนาให้อะไรพอนำไปสู่การเข้าใจแล้วลองน้อมนำมาสู่การปฏิบัติพอฟังแล้วต้องไปปฏิบัติด้วยนะฟังแล้วพอปฏิบัติแล้วเห็นตามรู้ตามที่ท่านสอนเอาไว้ก็เกิดเข้าถึงใช่ไหมเข้าใจแล้วก็นำไปสู่การเข้าถึงแต่ถ้ายังไม่เข้าใจเนี่ยก็ยังไม่เห็นคุณค่าเนี่ยมันก็ยากที่จะไปขั้นตอนต่อไปเมื่อเราเห็นคุณค่าแล้วเราน้อมนำมาสู่การปฏิบัติพอน้อมเข้ามาสู่การปฏิบัติแล้วก็เกิดการเข้าถึงจากที่โยมเชื่อใจถ้าคนไหนเข้าใจทำนะจากที่โยมเชื่อใจว่าพระพุทธเจ้าสอนจริงพระเจ้าบอกตามความเป็นจริงเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เงี้ยจากเชื่อใจก็จะเกิดเป็นความมั่นใจนะเชื่อใจมั่นใจแล้วก็นำไปสู่ความมั่นคงอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยถ้าใครรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าน่ะมั่นคงแล้วไม่หวั่นไหวแล้วถ้าใครปฏิบัติแล้วจิตสงบเห็นคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วมั่นคงแล้วนะเชื่อใจมั่นใจแล้วก็นำไปสู่ความมั่นคงในพระศาสนานะเข้าใจนำไปสู่ความเข้าถึงใครบ้างที่มั่นใจในคำสอนพระพุทธเจ้าแบบมั่นคงโยมใครรักษาศีลห้าได้ตลอดชีวิตมีใครรักษาศีลห้าได้บ้างนั่งอยู่ตรงนี้โยมไม่ขาดเลยใครทำได้กี่ปีแล้วนะคนที่รักษาศีลห้าได้สมบูรณ์เนี่ยคือคนที่มั่นคงแล้วมั่นคงในศาสนาแล้วนะถ้าเรายังศีลห้ายังไม่สมบูรณ์น่ะอาจารย์บอกให้รักษาศีล2 ข้อรักษาได้ไหมโยมจะรักษาได้ทุกข้อเลยศีล2 ข้อไม่ออกเป็นตาได้บ่ฮะว่าต้องรักษาหลายรักษา2 ข้อเสื้อว่าโยมมีศีล2 ข้อเนี่ยโยมจะรักษาได้เบิดเลยเรานั่งอยู่นี้มีศีลแค่2 ข้อเนี่ยรักษาได้หมดเลยคืออะไรรู้ไหมให้เรามีความละอายชั่วมีความเกรงกลัวต่อบาปถ้าเรามี2 อย่างเนี้ยเราจะรักษาได้ทุกข้อเลยนะละอายชั่วกลัวบาปคุ้มครองใจเราด้วยคุ้มครองใจเราไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่วคุ้มครองโลกใบนี้ให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขคนในยุคปัจจุบันเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างไม่มีความสุขเพราะเหตุที่ไม่มีความละอายชั่วไม่มีความเกรงกลัวต่อบาป
ถ้าคนมีความละอายชั่วมีความเกรงกลัวต่อบาปแล้วจะอยู่ได้ แล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเอารักษาศีล2 ข้อว่ามันหลายโพดรักษาข้อเดียวได้ปะมันหลายเด้2 ข้อเนี่ยนะยายเอาข้อเดียวให้มีสติให้รู้สึกตัวเจ้าของว่าเราทำอะไรอยู่ถ้าคนมีสตินะโยมนะรักษาได้ทุกข้อเลยทำไมพระพุทธเจ้าพระองค์สอนให้เจริญสติล่ะนะแม้แต่อานาปานสติการดูลมหายใจอะไรต่างๆก็เพื่อเป็นเหตุให้เกิดสติใช่ไหมกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานฐานเป็นที่ตั้งแห่งสติที่ตั้งแห่งสติก็คือกายเวทนาจิตแล้วก็ธรรมเห็นไหมพระองค์ก็สอนอย่างนี้แหละถ้าทำสติปัฏฐานทั้ง4ให้สมบูรณ์แล้วโพชฌงค์ทั้ง7ก็เจริญขึ้นองค์แห่งการตรัสรู้เมื่อมีโพชฌงค์แล้ววิชาวิมุตติก็เกิดขึ้นนะวิชาคือความรู้ก็เกิดขึ้นวิมุตติคือความหลุดพ้นก็เกิดขึ้นเริ่มจากการทำสติให้เกิดขึ้นศีลตอนแรกๆจำไว้นะมันยากตอนแรกๆเราจะรักษาศีลอาจารย์บอกเลยนะตอนเรายังไม่มีสติเนี่ยเราจะรักษาศีลแต่พอเราเจริญสติแล้วเรามีสติแล้วศีลจะรักษาเราผู้ใดศีลรักษาได้นั่งอยู่ตรงไหนย่ายศีลรักษาเด้ตอนแรกๆเราประคับประคองรักษาศีลเนี่ยเอื้องศีลรักษาเจ้าเราบอกต่อไปศีลจะรักษาเราศีลรักษายังไงโยมผู้ปฏิบัติธรรมที่ปฏิบัติดีแล้วเนี่ยจะไม่พาเราไปสู่ที่ชั่วแน่นอนมันทำชั่วไม่ได้นะทุกขติงขัดชันติธรรมจารีเนี่ยบุคคลผู้มีปกติประพฤติธรรมเนี่ยไม่ตกไปสู่ที่ชั่วแน่นอนมันไม่ชั่วไม่ได้เลยโยมมันมีแต่ดีกับดีเพราะอะไรเพราะใจมันไม่ปรารถนาที่จะไปทำใจมันไม่ทำเลยทำไมใจไม่ทำชั่วโยมมันรู้ผลโอ้มันทุกข์ความชั่วเนี่ยอย่าไปทำนะแค่คิดเฉยๆก็ทุกข์โยมคิดจะทำเฉยๆก็ทุกข์อย่าคิดว่าจะไปทำเลยความไม่ดีเนี่ยพูดผิดมันก็ทุกข์แล้วทำผิดก็ยิ่งทุกข์ไปอีกนะนะท่านว่าที่พวกเรามาทุกวันเนี้ยที่พวกเราพากันมาพระอาจารย์ต้นพาญาติพาโยมมาครูบาอาจารย์ท่านมาพระอาจารย์ก็มาเองเนี่ยเพราะอะไรล่ะเพราะความดีของพระอาจารย์นิรุตนะเพราะความดีของท่านแม้ท่านจากไปแล้วท่านก็ยังอยู่เห็นไหมนะความดีมีอยู่คู่ฟ้านะความดีมีอยู่คู่ฟ้ามันไม่ตายโยมความดีไม่ตายความดีมีอยู่คู่ฟ้าดินกบหน้าข้ามิสูญอนุสาวรีย์ดีเทิดทูนไปไม่สูญสิ้นขินความดียิ่งไม่ดีใดน้ำหนึ่งซึ่งพุทธวิสุทธิสีชีวันหมั่นทำฉ่ำหรือดียิ่งเมื่อดีใดไหนปานดีที่ทำฉ่ำที่จิตดีสถิตติดใจหวานดีสีสง่าหน้าชื่นบานดีสถานมานละลายหมู่คนยนต์แสงสีความดีหรือจะหมายมิรู้ชิดมิวางวายฝากอะไรไว้ให้โลกหรือก็คือฝากคุณความดีนั่นแหละโยมความดีเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงกันเคยอยู่ร่วมกันเคยช่วยกันเคยอนุเคราะห์เกื้อกูลกันแล้วก็นึกถึงสิ่งดีๆแล้วมันก็เกิดความดีที่เกิดขึ้นภายในใจนะก็เลยเนี่ยความดีเนี่ยเป็นเครื่องที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราเข้าถึงสิ่งที่ดีงามนะพระอาจารย์ท่านก็มีบุญของท่านญาติโยมก็มีบุญของพวกญาติโยมก็ถ้าโยมไม่ทำโยมไม่สร้างนะโยมไม่บำเพ็ญเลยมันก็เข้าถึงความดีไม่ได้แม้เราอยากจะไปนิพพานนะนั่งอยู่ตรงนี้ทำบุญทุกคนอยากไปนิพพานหมดใช่ไหมเนี่ยถ้าโยมไม่มีบุญนะโยมจะไปได้ไหมไม่ได้หรอกโยมอาจารย์เขียนไว้หน้าศาลาเลยบารมีไม่สร้างจะถางทางไปพระนิพพานได้อย่างไรคนไม่มีบารมีอย่าว่าแต่ไปนิพพานเลยโยมจะได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ยังเกิดไม่ได้
โยมโชคดีนะโยมเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยโยมมีบุญเก่าบางครั้งมีบุญน้อยมีบุญพอได้เกิดเป็นมนุษย์เกิดมาแล้วก็เป็นคนหูหนวกตาบอดง่อยเปี้ยเสียขาพิกลพิการดีไม่ดีเป็นคนขี้ทูดกุดถังอีกนะเห็นไหมเราเกิดมาเรามีอวัยวะครบถ้วนสมบูรณ์ไหมตาก็ไม่บอดหูก็ไม่หนวกขาก็ไม่ง่อยนะแสดงว่ามีบุญแล้วแต่สิ่งที่มีบุญมากกว่านั้นก็คือการเกิดแล้วเราได้มาพบพระพุทธศาสนาเนี่ยโอ้สุดยอดแล้วอาจารย์มารู้จักพระพุทธเจ้าอาจารย์มีความสุขมากชีวิตพระอาจารย์มีประโยชน์กับคนเป็นอันมากแล้วพระอาจารย์ก็มีความสุขตั้งแต่ได้รู้จักพระพุทธเจ้าอาจารย์ถึงทราบซึ้งในคุณของพระพุทธเจ้าถ้าพระอาจารย์ไม่มารู้จักพระพุทธเจ้าไม่รู้ว่าพระอาจารย์จะไปตกนรกขุมไหนใช้คำว่าอย่างนี้เลยไม่รู้ชีวิตของพระอาจารย์จะทุกข์ไปอีกกี่ภพกี่ชาติอาจารย์ไม่เห็นความสุขที่อยู่ในโลกใบนี้เลยนะไม่เห็นเลยมองไม่เห็นว่าในโลกใบนี้มันมีอะไรที่เป็นความสุขมองไม่เห็นเลยแต่พอมารู้จักพระพุทธเจ้าแล้วศรัทธาเลื่อมใสแล้วน้อมนำในสิ่งที่ท่านสอนที่ท่านบอกมาประพฤติปฏิบัติอาจารย์ถึงมีความสุขอาจารย์รู้บอกได้เลยว่ามีความสุขที่ได้รู้จักพระพุทธเจ้ามีความสุขที่ได้ทำคุณความดีของพระองค์ให้ปรากฏไปเทศที่ไหนไปสรรเสริญพระพุทธเจ้าหรือพาคนทำกุศลพาคนให้ได้รู้จักพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ชีวิตพระอาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ได้ทำหน้าที่แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความสุขนะแม้แต่ทำคุณของพระพุทธเจ้าให้ปรากฏนะอันดับแรกเราจะทำคุณของพระพุทธเจ้าให้ปรากฏเราต้องทำให้มันปรากฏชัดที่ใจเราก่อนเรารู้ว่าเราทราบซึ้งแล้วเราไม่ลังเลไม่สงสัยแล้วในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเราก็นำไปบอกไปกล่าวไปชี้แจงให้คนทั้งหลายได้เข้าใจอย่างเงี้ยนะเหมือนหลวงพ่อนิรุตท่านก็บวชแล้วก็ท่านก็มีความศรัทธาเลื่อมใสเนาะก็สร้างวัดสร้างวาสร้างสถานีทำให้คนได้รู้จักธรรมะที่ญาติโยมมาทุกวันนี้ก็เพราะว่าบางคนเนี่ยเข้าวัดเพราะหลวงพ่อนิรุตได้ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ก็เพราะสถานีแห่งนี้โยมก็เลยมีความรักแม้ท่านจากไปแล้วก็ยังมาหามาเยี่ยมมาเยียนอันนี้ก็คือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะก็ถือว่าโยมเป็นคนที่มีความกตัญญูอันนี้ยังไม่ได้เทศให้ได้นะว่าซื้อเพราะว่าหลวงพ่ออาจารย์เพิ่นให้เท่าไรก็2 ชั่วโมงนะเนี่ยเดี๋ยวจะเทศแล้วได้ปะเนี่ยตั้งใจนะจะเฝ้าไปได้เทศเสร็จจะพาสวดมนต์พูดถึงเรื่องเมืองเลยเราเนี่ยถ้าฝนตกแล้วหนาวเลยนะอากาศหนาวเลยตั้งใจฟังเด้อไม่ชีอยู่ตลอดทั้งคืนนะไม่ชีเนาะอยู่ให้ตลอดไปนายอย่าเฝ้าเป็นยังเถอะเอาไม่ชีน้อยลงไหมเนี่ยฮะยังอยู่เนาะนี่มอมาแทนบ่ตั้งใจฟังทำเด้อโบทังโบทังโบทังวันเดงธรรมังธรรมังธรรมังวันเดงสังฆังสังฆังสังฆังวันเดงพุทธังธรรมังสังฆังวันเดงอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวัง
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเยสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสบุคคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทากิเนยโยอัญชาริการณิโยอนุตตลังบุญญาเขตังโลกัสสังพุทธังพุทธังพุทธังวันเดธัมมังธัมมังธัมมังวันเดสังฆังสังฆังสังฆังวันเดพุทธังธัมมังสังฆังวันเดสุขโขพุทธานโมปาโทสุขาสัทธรรมเทศนาสุขาสังคสะสามัคคีสมัคคานังตโปสุขโขการเสด็จอุบัติเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุให้เกิดความสุขการได้ฟังพระสัทธรรมอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุให้เกิดความสุขความสมัครสมานสามัคคีความปรองดองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของหมู่คณะทั้งหลายเป็นเหตุให้เกิดความสุขความเพียรของชนทั้งหลายผู้พร้อมเพียงกันทำสิ่งที่ดีงามสิ่งที่ประเสริฐสิ่งที่เลิศให้เกิดขึ้นเป็นเหตุให้เกิดความสุขนมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยกราบขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อพระครูศรีธีราภรณ์หลวงพ่อพระครูอุดมบรานุวัตรครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพขออนุโมทนาบุญกับคณะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์วันนี้ก็มีครูบาอาจารย์มาหลายรูปพระอาจารย์ต้นแล้วก็คณะพระสงฆ์ที่บวชให้หลวงพ่อในรุตหลวงพี่โชคหลวงพี่หลายรูปนะที่นึกถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์แล้วอยากบวชให้ครูบาอาจารย์แล้วก็ญาติธรรมทั้งหลายที่มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติแล้วก็ฟังธรรมตลอดทั้งคืนพระอาจารย์เห็นโยมไปรับโยมไปรับที่อุโบสถตากฝนก็นึกถึงว่าโอ้ความดีของหลวงพ่อพาใจของญาติของโยมมารวมกันได้มารวมกันทำสิ่งที่ดีงามได้ก็อนุโมทนาเนาะโยมก็ไม่ต้องพนมมือหรอกนั่งฟังเฉยๆพระอาจารย์ก็ดีใจแล้วไม่คุยกันเนี่ยฟังธรรมเนี่ยไม่คุยกันต่างคนต่างฟังส่วนพระอาจารย์เองก็มีหน้าที่แสดงธรรมโยมก็มีหน้าที่ฟังทำไมถึงอยากให้ตั้งใจฟังธรรมแม้แต่ตัวพระอาจารย์เองก็เป็นคนที่ชอบฟังธรรมมาก
เวลาครูบาอาจารย์ท่านแสดงธรรมพระอาจารย์จะตั้งใจฟังทำไมถึงชอบฟังธรรมโยมเพราะว่าธรรมะเนี่ยมันไปทำให้ใจเราดีมันดีต่อหัวใจเรานะบางครั้งเราฟังแล้วเราเข้าใจเนี่ยมันก็เกิดปีติเกิดความผ่องใสเกิดความเอิบอิ่มขึ้นมาพอใจมันเกิดความอิ่มใจเกิดความผ่องใสเกิดความเบิกบานในธรรมขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมองเห็นว่าอะไรในโลกใบนี้มันไม่มีค่าเลยในโลกใบนี้มันไม่มีค่าแล้วเรากำลังแสวงหาสิ่งที่มันไม่มีค่าเพราะว่าถ้าใจมันสงบแล้วเราจะมองเห็นคุณของความสงบเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดเพราะว่าในชีวิตของคนเราเกิดมาร่างกายนี้มันไม่ใช่เราอยู่แล้วแต่ที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยหรือว่าเป็นสิ่งที่พาเราไปเกิดพาเราไปตายพาเราไปสุขพาเราไปทุกข์พาเราไปดีพาเราไปชั่วพาเราไปถูกพาเราไปผิดก็มีแต่หัวใจดวงนี้เท่านั้นหัวใจดวงเดียวเท่านั้นโยมนะที่มาเป็นผู้หญิงที่มาเป็นผู้ชายนั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยเกิดเป็นผู้หญิงไม่มีใครที่ไม่เคยเกิดเป็นผู้ชายโยมเคยเป็นมาหมดแล้วไม่มีใครที่ไม่เคยไปสวรรค์ไม่มีใครที่ไม่เคยตกนรกไม่มีใครที่ไม่เคยไปเป็นเปรตอสุรกายเราไม่ได้เป็นอย่างเดียวโยมรู้ไหมคืออะไรเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระโสดาบันน่ะยังไม่ได้เป็นพระสกทาคามียังไม่ได้เป็นพระอนาคามียังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ยังไม่ได้เป็นถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วเป็นครั้งเดียวแล้วไม่กลับมาเป็นอีกถ้าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายต้องกลับมาเป็นอีกนะเป็นสามีภรรยาคนอื่นก็ต้องกลับมาเป็นอีกเป็นลูกเป็นหลานก็ต้องกลับมาเป็นลูกเป็นหลานของคนอื่นอีกแต่ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วหมดเลยโยมไม่ต้องเป็นอะไรอีกเพราะพระอรหันต์ท่านไม่เกิดแล้วนั่งอยู่ตรงนี้ใครบ้างที่มั่นใจว่าจะไม่เกิดนะโยมนะตายแล้วก็แล้วนะเคยได้ยินคำนี้ไหมยายจะเคยได้ยินคำนี้บอกคนบ้างเลยตายแล้วก็แล้วมันบ่แล้วเด้อไม่ออกเด้อมันบ่แล้วชีวิตมันคือการเดินทางจำไว้นะชีวิตมันคือการเดินทางพวกเราเนี่ยเดินทางไม่รู้จักจบจักสิ้นเรือนร่างของเรานี่คือศาลาที่อาศัยเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมาอยู่ศาลาหลังเนี้ยร่างกายได้เหมือนศาลามาอยู่ศาลาหลังนี้ก็พอศาลาหลังนี้มันผุมันพังแล้วก็ต้องไปสร้างศาลาใหม่ไปสร้างบ้านใหม่ไปสร้างเรือนใหม่เนี่ยแต่ก่อนอาจารย์ก็ไม่ปวดขาไม่เป็นนะโยมเนี่ยปวดขาเป็นแล้วนี่โรคปวดขาเป็นยังไงไม่รู้จักเลยปวดหลังก็ปวดแล้วเนี่ยปวดแขนเนี่ยแต่ก่อนไม่เป็นนั่งนานๆก็ปวดแล้วแต่ก่อนไม่เป็นโยมปวดหัวเป็นยังไงก็ไม่ค่อยรู้จักนะพออายุมากขึ้นก็เริ่มแล้วเนี่ยบ้านมันก็จะผุมันจะพังแล้วนะบ้านหลังเนี้ยมันจะต้องผุมันจะต้องพังแล้วนายโยมไม่รู้จะผุจะพังวันไหนเจ้าคิดว่ามันยังหยีอยู่บ่นะมันคือเก่าไม่ออกผิวหนังที่เคยเต่งตึงปานประหนึ่งผิวแตงสมัยเขาเป็นสาวๆบ่หนังเขาก็เต่งตึงมันบ่เผามาแล้วมันก็ไม่ยังได้มันไม่ออกมันก็ย่านเตาะแตะเต่งตึงตรงเตงต้องตายมันบ่นะย่านตรงเตงอยู่บ่เนี่ยพี่น้องสุดท้ายเป็นยังไงบ่เนี่ยต้องตายมันบ่นี่คือร่างมันไม่เหมือนเดิมสังขารมันไม่เหมือนเดิมสังขารมันเปลี่ยนแปลงได้ในโลกใบนี้มันไม่มีอะไรเลยอาจารย์บอกนะความแก่ก็ซ่อนอยู่ในความหนุ่มสาวนั่นแหละยังไม่ปรากฏแต่พวกเจ้าปรากฏแล้วบ่นะบางคนก็ปรากฏแล้วนะแต่ก่อนเขาก็ว่าเขาผู้งามเนาะไม่ออกเนาะเขาเป็นผู้งามเพราะว่ามันปกปิดไว้ความสวยมันปกปิดแต่มันก็ซ่อนอยู่ความแก่ซ่อนอยู่ในความหนุ่มสาวความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ซ่อนอยู่ในความไม่มีโรคตอนเรายังไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยแต่อย่าคิดว่าเราจะไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะเพราะมันซ่อนอยู่มันยังไม่ปรากฏ
แต่บางคนก็มันก็ปรากฏแล้วเนี่ยเห็นปะนั่งนานๆก็ปวดขามีแขวก็ปวดแขวนะบางคนก็หูไม่ได้ยินอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้มันมีสารพัดที่จะเป็นนะเพราะว่าอะไรโยมเพราะว่าสังขารคือร่างกายเนี่ยมันเป็นของผุพังมันเป็นรังของโลกมันรอวันแตกสลายมีภิกษุณีรูปหนึ่งแก่อายุ120 ปีแล้วอยู่นี่ผู้ใดอายุฮอดร้อยแล้วไม่บ่มีเนาะแต่ภิกษุณีรูปเนี้ย120 ปีแล้วแต่แกเป็นคนผอมเพราะว่าแกไปบิณฑบาตได้อาหารมาแล้วอ่ะเห็นพระก็เอาอาหารถวายพระก็เลยไม่ค่อยได้ทานข้าวเพราะว่าตัวเองบิณฑบาตแล้วไม่ได้มาปุ๊บก็ถวายพระอย่างเงี้ยนะไม่ฉันเองวันหนึ่งแกมีบุญนะโยมนะแกไปเจอพระพุทธเจ้าไปพบพระพุทธเจ้าเราก็เลยหลบพระพุทธเจ้าศรัทธาพระพุทธเจ้าก็เลยหลบพอหลบแกก็เลยไปเหยียบชายจีวรไปเหยียบชายจีวรแกก็ล้มลงผู้เฒ่าเนาะอยู่ที่วัดพระอาจารย์มีแม่ชีเยอะที่สุดคืออายุ90 ปีแม่ชีสวยเท่าไหร่แล้วเจ้าฮะ74โอ้ยแม่ชีพระอาจารย์90กับ89คนสวนพระอาจารย์อายุ89เด้แม่ชีอยู่วัดนะเฮ็ดงานสบายเลย89เลยคนสวนทุนรดน้ำต้นไม้ดูแลต้นไม้แข็งแรงมากแกว่าแกพูดคำหนึ่งเล่าอาจารย์ฟังบอกอาจารย์ถ้าเกิดว่ามันซื้อความหนุ่มกลับมาได้แกว่านะแกจะไปขายบ้านแกไปขายนาแกขายบ้านขายหน้าไม่เห็นอย่างว่ามีเสือมาซื้อความหนุ่มกลับมาแกเหลือใจอะไรว่ามันเท่าเลยเฮ็ดจังไดเฮ็ดน้อยเดี๋ยวมันก็เมื่อยแกว่าน่ะทำอะไรนี่ทำอะไรหน่อยก็เหนื่อยมันไม่เหมือนตอนเป็นสาวแกว่านะเป็นหนุ่มเป็นสาวอ่ะแกทำไร่ทำนาเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวแต่แกมาแล้วเรี่ยวแรงมันไม่เหมือนเดิมเรี่ยวแรงมันหมดลงไหมโยมอายุมากหมดบ่แม่นน่ะชะลารัชริตาโหนติหัตถปาทาอนัสสวานั่นว่าชะลารัชริตาโหนติหัตถปาทาอนัสสวายัสสโสวิหัตถาโมกถังธรรมังจริสติติภาษาบาลีเพราะนะชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเกิดมาเนี่ยถูกชราครอบงำแล้วเมื่อแก่มาโยมมือและเท้าก็ไม่เชื่อฟังมือเนี่ยเหมือนพระพุทธเจ้าท่านพูดเลยไหมมือมันฟังไหมโยมอย่าสั่นเด้อมันสั่นได้บางครั้งอย่าปวดเด้อห้ามมาได้ไหมสั่งมาได้ไหมเวลาแก่มาห้ามไม่ได้มือและเท้าก็ไม่เชื่อฟังไม่อยู่ในอำนาจเลยกำลังเลี้ยวแรงก็ถดถอยลงไปเรื่อยๆมันไม่เหมือนเดิมนะแต่ก่อนพระอาจารย์น่ะแบกปูน50 กิโลเนี่ยขึ้นเขาสบายเลยขึ้นยอดเขาอ่ะอาจารย์แบกปูน50 โลอ่ะโอ้แบกสบายตอนนั้นน้ำหนักไม่ถึง50ด้วยแต่แบกปูน50 โลเนี่ยขึ้นเขาสบายเลยยางเบิ้งแล้วเวลาเหงื่อมันออกเนี่ยโอ้มันมีกำลังนะสมัยเป็นหนุ่มเนาะสังเกตว่าเวลาเหงื่อออกเนี่ยยิ่งกำลังดีแก่มาแล้วปะเนี่ยเหงื่อออกกับเมื่อยได้ปะเนี่ยผู้เฒ่าอ่ะไปบ่เป็นแล้วปะเนี่ยเหนื่อยแก่มาแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วเมื่อแก่มาแล้วโยมกำลังเลี้ยวแรงก็ถดถอยลงไปเรื่อยๆกระถังธรรมังจริสติติเราจะประพฤติธรรมตอนแก่มันลำบากจะประพฤติธรรมได้อย่างไรดีนะอายุมากก็ยังมีโอกาสบางคนก็มีบุญได้ปฏิบัติธรรมตั้งแต่อายุน้อยๆพระอาจารย์เนี่ยรู้จักพระพุทธเจ้าตอนอายุ10 กว่าปีดีบอกไม่ออก10 กว่าปีรู้จักพระพุทธเจ้าขนาดบวชยังไม่รู้จักนะบวชตามประเพณีเฉยๆบวชเรียนหนังสือตอนนั้นครอบครัวยากจนมากอยากเรียนหนังสือแต่ไม่มีโอกาสได้เรียนพระอาจารย์เลยบวชเรียนยังไม่ได้ศรัทธายังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าอยากบวชแล้วก็อยากมาเรียนหนังสือเฉยๆแต่พอรู้จักพระพุทธเจ้าเห็นนั้นนะโอ้ยยิ่งเห็นคุณของท่านไงว่าเราอยู่กับสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้วเราอยู่กับสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเราจะออกไปทำไมนะแล้วก็รู้จักบาปจากบุญตั้งแต่อายุ10 กว่าปีนะ
เพราะอะไรโยม เพราะการปฏิบัติธรรมนี่แหละ เพราะการได้ยินได้ฟังธรรมะ เพราะการได้นั่งสมาธิจิตตภาวนาเนี่ยเราจะรู้จัก อันนี้แหละท่านเตือนคำพูดที่อาตมาได้กล่าวไปเมื่อกี้เป็นคำพูดของมหาการบอกน้องชาย มหาการแกไปฟังธรรมพระพุทธเจ้า พอฟังธรรมพระพุทธเจ้าเสร็จปุ๊บแกเกิดความศรัทธาเลื่อมใสแกก็เลยอยากจะบวชพออยากจะบวชเสร็จปุ๊บน้องชายก็บอกว่าพี่อย่าเพิ่งบวชเลยเดี๋ยวพี่แก่แล้วพี่ค่อยบวชตอนนี้พี่ยังหนุ่มอยู่พี่ก็ใช้จ่ายทรัพย์มีความสุขทางโลกไปนะไม่ต้องบวชหรอกใช้ชีวิตให้มีความสุขกับทางโลกอยู่กับภรรยาอยู่กับครอบครัวไปพี่ไม่ต้องบวชพระมหาการเลยบอกน้องเนี่ยว่าคนเราเกิดมานะเมื่อเกิดมานานก็จะถูกชราเข้าครอบงำเมื่อถูกชราครอบงำแล้วมือและเท้าก็ไม่เชื่อฟังไม่อยู่ในอำนาจเมื่อแก่ไปแล้วเราจะประพฤติธรรมได้อย่างไรใครที่รู้ธรรมะตั้งแต่แรกๆก็ถือว่าเป็นความโชคดีมันจะสบายโยมถ้าไม่รู้ธรรมะนะมันทุกข์นะคือพูดง่ายๆว่ามันจะรักษาหัวใจตัวเองไว้ไม่ได้ที่เราเข้าวัดที่เราทำบุญเนี่ยเพื่ออะไรโยมเพื่อจะดูแลหัวใจดวงนี้นะฉะนั้นว่าให้รักษาหัวใจเจ้าของให้ได้อย่าให้ใจเราเศร้าหมองรักษาหัวใจให้เกิดความบริสุทธิ์ผ่องใสนะถามใจตัวเองว่าเรานั่งอยู่หรือเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยแต่ละวันแต่ละคืนเนี่ยไอ้บาปกับบุญอันไหนมันเกิดขึ้นมากกว่ากันในหัวใจเรามันสุขหรือมันทุกข์เกิดขึ้นมากกว่ากันมันผ่องใสหรือมันเศร้าหมองมากกว่ากันให้เบิ้งหัวใจเจ้าของจังสั้นแต่ละวันแต่ละคืนที่มันผ่านไปเนี่ยเรามีอะไรที่จะสามารถที่จะมันเป็นประโยชน์เป็นคุณค่าแก่หัวจิตหัวใจเราบ้างพระเจ้าสอนนะวันคืนล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยเพื่ออะไรเพื่อให้เราไม่ประมาทยาสีม่วเมาดนในไพ่สนแสนซ้ำอาศัยผู้เป็นหูขานเอิ่นกูเอาเฮ้าเสียนขบวนเบื้องทางลงหาหอมกะไข่ตีพ่อได้เห็นบ่อนเบื้องทางเลี้ยวบาดสิต้นนะจำอย่าประมาททำไมไม่ประมาทความแก่ซ่อนอยู่ในความหนุ่มสาวความเจ็บไข้ได้ป่วยซ่อนอยู่ในความไม่มีโรคความตายได้มาเนี่ยความตายมันซ่อนอยู่ในชีวิตเท่านี้แหละซ่อนอยู่ในชีวิตเนี่ยเห็นหน้ากันยังมีชีวิตอยู่นะเช้าเห็นหน้าสายตายไม่แน่นะสายยังอยู่สบายบ่ายก็ม้วยอีกแล้วนะเช้าเห็นหน้าสายอาจจะตายสายยังอยู่สบายบ่ายม้วยบ่ายยังรื่นเริงตอนบ่ายยังหัวเราะอยู่ตอนเย็นมาตายอีกแล้วนะในชีวิตมันอย่าประมาทนะคนโบราณบอกว่าไงก็อันว่าความตายนี่แขนข้อทุกบาดยางมันแขวนคอเราอยู่ทุกย่างก้าวภาษาไทยอันว่าความตายนี่แขนข้อทุกบาดยางตื่นเมื่อเช้าเห็นหน้าจังหวะยั่งตื่นขึ้นมาตอนเช้าเห็นหน้ากันก็ยังคิดว่ายังมีชีวิตอยู่แล้วไม่แน่นอนนะชีวิตมันแน่นอนที่ไหนล่ะเดินทุดงอยู่ดีๆโดนรถกวาดไปทั้ง10 กว่ารูปโยมเขาก็โทรมาถามอาจารย์พออาจารย์รับสายเจริญพรโอ้โยมดีใจนึกว่าเป็นคณะพระอาจารย์ยังอาจารย์ยังไม่ตายบอกเจดีย์อาจารย์ยังไม่เสร็จนี่หนักกว่านั้นอีกโยมกรุงเทพโทรมาบอกโทรมาหาโยมบุปผากว่าน้องไอ้พระที่มรณภาพเป็นคณะของพระอาจารย์น้องไหมถ้าเป็นคณะของพระอาจารย์น้องพี่จะมางานศพว่างั้นนะโยมยังไม่ตายโยมยังไม่ตายเขาถามโยมประถากอาจารย์บอกว่าพระธุดงค์ที่ตายเป็นคณะอาจารย์ไหมบอกไม่ใช่โยมไม่ใช่โยมก็บอกไม่ใช่พระอาจารย์นั้นไม่ได้เดินธุดงค์มันโยมบางคนก็โทรมาเป็นห่วงแล้ว
อาจารย์พระมรณภาพเนี่ยพระอาจารย์จะเดินไม่ปีหน้าเดินนะเหมือนสิริอ่ะไปธุดงค์ด้วยกันอ่ะสิริว่าอาจารย์โดนรถชนตายเด้ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อนิรุตเด้หลวงสิรินะเขาก็เข้าใจว่าหลวงพ่อแม่แก้วเนี่ยเข้าใจว่าอาจารย์โดนตายอาจารย์ตายแล้วอาจารย์ตายแล้วยายสิริให้พระก็คิดว่าอาจารย์มหาวิชัยตายเพราะอาจารย์มหาวิชัยไปสายวันนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตเรานะไม่ชี้นะอาจารย์ก็คุยกับโยมมาในรถบอกว่าถ้าอาจารย์มรณภาพไม่ยากนะไม่ต้องเอากระดูกพระอาจารย์ไปทำอะไรเอากระดูกพระอาจารย์ไปใส่ต้นโพเหมือนกันบอกไม่ชี้ไว้เลยถ้าอาจารย์มรณภาพเนี่ยให้เอากระดูกพระอาจารย์ไปเป็นปุ๋ยให้ต้นโพพระอาจารย์อยากอยู่กับพระพุทธเจ้าอย่างน้อยกระดูกพระอาจารย์ก็เป็นปุ๋ยให้กับต้นโพก็คือต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ไงแม้ตายไปแล้วกระดูกเราก็ไปอยู่กับพระพุทธเจ้านะเกิดชาติใดภพใดก็ขอให้ได้เกิดเป็นลูกของพระพุทธเจ้าไปทุกภพทุกชาติไปจนชาติสุดท้ายมันทุกข์นะโยมนะเป็นลูกคนอื่นก็ทุกข์นะเป็นลูกโยมแม่ก็ทุกข์ถ้าเป็นลูกพระพุทธเจ้าเราไม่ทุกข์โยมแม่พระอาจารย์อยากให้อาจารย์ศึกนะขนาดอาจารย์บวชตั้งนานเพราะแค่รักอาจารย์นะอาจารย์จำได้ว่าความรักของแม่รักไปจนวันตายตอนนั้นโยมแม่จะตายแล้วจะหมดลมหายใจแล้วคำพูดคำหนึ่งที่แกพูดออกมานะแกบอกว่าให้แม่จับหน่อยภาษาอีสานเขาบอกให้แม่จับได้ละให้แม่จับในม้อมคือแกอยากจับเราอ่ะคืออาจารย์ออกจากบ้านตั้งแต่อายุ12 ปีอ่ะไม่เคยถูกต้องตัวแม่เลยนะไม่เคยจับแม่ไม่เคยกอดแม่เลยออกตั้งแต่12 ปีอ่ะพอแกจะตายแล้วไหมแกคิดถึงเราทุกวันเลยแกบอกทีนี้แกสมัยก่อนมันไม่มีโทรศัพท์สมัยก่อนมันไม่มีอะไรนะมันไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรเนาะมีแต่เขียนจดหมายแล้วแม่อาจารย์ก็เขียนจดหมายไม่เป็นพ่อแม่อาจารย์ไม่ได้หนังสือแกอ่านหนังสือไม่ออกแกเขียนหนังสือไม่เป็นเวลาไปเซ็นเอกสารก็เซ็นไม่เป็นใช้แปะโป้งเอาในบ้านพระอาจารย์ไม่มีใครอ่านหนังสือออกเลยแม่ก็อ่านหนังสือไม่ออกเพราะแม่ไม่ได้เรียนหนังสือพี่สาวก็อ่านหนังสือไม่ออกพี่สาวก็ไม่ได้เรียนหนังสือนะพ่อก็อ่านไม่ออกเพราะว่าพ่อก็จบป.1แกว่านะไม่มีใครอ่านออกเลยในบ้านนะมีพระอาจารย์รูปเดียวที่ได้เรียนหนังสือเราก็อยากเรียนมาตั้งแต่เป็นเด็กนะอยากเรียนหนังสือมาตั้งแต่เป็นเด็กเพราะบ้านไม่มีใครอ่านหนังสือออกเลยแม่ก็คิดถึงมากพอคิดถึงอาตมาแม่ก็จะไปวัดไปหาหลวงปู่เพราะหลวงปู่เป็นคนส่งอาตมาไปเรียนแกไปพูดคำหนึ่งกันว่าหลวงปู่เอาลูกอีฉันไปขายบอกเหมือนกันนะหลวงปู่เอาลูกอีฉันไปขายบอแล้วแกก็ร้องไห้หลวงปู่บอกกูไม่ได้เอาลูกไปขาย เอาไปเรียนหนังสือลูกคือว่าส่งข่าวมาอาจารย์ก็ไม่ได้เขียนจดหมายหาแม่นะเพราะรู้ว่าแม่อ่านหนังสือไม่ออกอาจารย์เขียนหนังสือเป็นอยู่อาจารย์ได้เรียนจบป.6 ไงแม่ก็ไปหาหลวงปู่ว่าหลวงปู่เอาอาจารย์ไปขายกรุงเทพหลวงปู่ว่าได้เอาไปขายเอาไปเรียนหนังสือโมแมนหรอกอันเพิ่นต้องส่งข่าวมาหลวงปู่เล่าให้ฟังอันนี้หลวงปู่เล่าให้อาจารย์ฟังเกี่ยวกับหลวงปู่ไม่ได้เอาลูกเองไปขายเอาไปเรียนหนังสือทีนี้ก่อนที่ได้แก่จะเสียชีวิตอ่ะอาจารย์ได้เลยอาจารย์นั่งเห็นแกนะแกบอกให้แม่จับน้อยให้แม่จับหน่อยอาจารย์ก็เลยยื่นมืออาจารย์จำได้ยื่นมือขวาเนี่ยให้แม่จับพอแกจับน้ำตาแกไหลเลยผู้เฒ่าเนาะน้ำตาไหลออก2 ข้างเอวเนาะให้ร้องไห้อยากจับลูกแม่แต่ว่าลูกเป็นพระไงจับไม่ได้แกก็ร้องไห้ร้องไห้แล้วสุดท้ายพรุ่งนี้ตอนเช้าแกก็ตายนะแกก็ตายนะแม่พระอาจารย์แต่พระอาจารย์โชคดีอย่างหนึ่งพระอาจารย์ได้เอาพ่อมาบวชเหมือนหลวงพ่อนิรุตพ่อก็ได้ตอบแทนบุญคุณท่านบวชแล้วก็เผาให้เองเลยหลวงพ่อแม่ก็ได้มาบวชเหมือนเป็นแม่ชีเหมือนพ่อโยมนี่แหละนะในความรักของพ่อของแม่มันไม่มีที่สิ้นสุดที่เราให้ฟังเนาะเอาพูดถึงเรื่องมันมาเรื่องความรักของพ่อของแม่เนาะค้างไว้พูดถึงเรื่องภิกษุณีค้างไว้
ภิกษุณีอายุ120 ปีไปบิณฑบาตไปพบพระพุทธเจ้าเหยียบชายจีวรพอเหยียบชายจีวรแล้วแกก็ล้มลงโยมล้มลงแล้วพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงมาแสดงธรรมให้ฟังพูดให้สตินางนะนางภิกษุณีรูปเนี้ยพระพุทธเจ้าบอกว่าปาริฉินนะมิทังรูปังภาษาบาลีท่านตัดเป็นภาษาบาลีนะแต่พระอาจารย์จะแปลให้ฟังปาริฉินนะมิทังรูปังโลคะนิทังปพังคุณังพิจติปูติสันเนโหมารนันหิชีวิตตังโอ้ไพเราะนะภาษาบาลีเนี่ยปาริฉินนะมิทังรูปังแปลเป็นภาษาไทยก็บอกว่ารูปร่างกายนี้ถูกความชราเข้าครอบงำแล้วปาริเนี่ยปาริแปลว่าโดยรอบปาริฉินนะมิทังรูปังรูปร่างกายนี้ถูกชราครอบงำโดยรอบก็คือความแก่โดยรอบโลคะนิทังเป็นรังของโลกปะผุคู่นังเป็นของรอวันผุพังโยมว่ามันเป็นรังของโลกเหมือนพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ไหมร่างกายเนี่ยมันเป็นรังของโลกนะเป็นเหตุให้เกิดโรคตอนยังหนุ่มยังสาวโยมไม่เห็นหรอกแต่แก่มาแล้วมันปรากฏชัดเลยโยมมีแต่โรคมีแต่ภัยเนาะนะใครเป็นเบาหวานแล้วบ้างโยมเนี่ยเบาหวานความดันเห็นไหมโรคภัยทั้งนั้นแหละนะใครไม่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐท่านว่านะโยมไม่มีโรคกับเป็นลาภอันประเสริฐนะอโลคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐคนไม่เจ็บไข้ได้ป่วยโยมแต่โยมไม่เป็นโรคทางกายก็จริงแต่ทุกคนเป็นโรคทางใจหมดเลยโรคทางใจน่ากลัวกว่าโรคทางกายนะโรคทางใจคืออะไรโรคคือราคะกิเลสคือราคะโรคคือโทสะความโกรธโรคคือโมหะคือความหลงมันน่ากลัวกว่าโรคทางกายอีกแต่เทวดาเขาไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะดีไหมโยมเป็นเทวดาเทวดาไม่มีโรคเบาหวานเทวดาไม่มีโรคความดันเทวดาไม่มีโรคมะเร็งนะมีไหมโยมมะเร็งใครเป็นมะเร็งบ้างไม่ต้องไปกลัวนะโยมนะมะเร็งเราตายมันก็ตาย มันอยู่กับเรานั่นแหละนะถ้ามันไม่ต้องกลัวอย่างนั้นมันตายถ้าเราตายเมื่อไหร่มันก็ตายเมื่อนั้นแหละมะเร็งนะยังไม่ต้องไปกลัวมันอันนี้คือเราเกิดมาทุกคนทำไมเทวดาเขาไม่มีโยมรู้ไหมเพราะว่าเทวดาเขาไม่มีกายหยาบมนุษย์นี่กายหยาบนะกายของมนุษย์ประกอบด้วยธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟอาหารที่มนุษย์บริโภคเข้าไปก็เป็นอาหารหยาบข้าวอย่างเงี้ยเป็นอาหารหยาบข้าวผลไม้เนื้ออย่างเงี้ยเนี่ยเป็นอาหารหยาบหมดนะในท้องเราเนี่ยให้โยมพิจารณาดูดีนะมันยิ่งกว่าป่าช้านะแม่ชีว่าไหมยิ่งกว่าป่าช้านะโยมดูนะมันมีอะไรบ้างท้องเราเนี่ยมีหมูตายโหงมีหมูตายโหงปลาตายโหงไก่ตายโหงวัวตายโหงอึ่งตายโหงกบตายโหงสารพัดเลยอยู่ในท้องแล้วเนี่ยหูมันเหม็นมากเลยมนุษย์เนี่ยมนุษย์นี่เหม็นมากนะไม่ใช่ว่ามนุษย์สะอาดนะเทวดาเขาเหม็นมากเขาไม่อยากลงมาเขาเหม็นกลิ่นมนุษย์แต่ว่าเขาหอมกลิ่นแห่งศีลนะเขามาเทวดาเนี่ยเขามาลงมาโลกมนุษย์เพราะว่าเขาหอมกลิ่นแห่งศีลผู้ใดมีศีลในเทวดารักนะโยมอยากให้เทวดารักโยมรักษาศีลให้ได้ศีล 5ศีล 8เทวดารักสวดมนต์เจริญภาวนาเนี่ยเทวดารักโยมใครอยากให้เทวดาแล้วปิโยเทวามนุษย์ซ่านังบุคคลผู้มีความอดทนมีความเมตตาย่อมจะเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายน่ะเป็นคนอดทนโยมบ่เป็นคนจมบ่เป็นคนว่าผู้ใดวางไหนก็ยิ้มผู้ใดวางไหนก็ซื่อๆได้เนี่ยอดทนได้เนี่ยคนนั้นเนี่ยเป็นที่รักของเทวดาคนที่มีความอดทนเนี่ยไปไหนก็จะไม่มากด้วยโทษไม่มากด้วยเวรเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายนะพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าโลก
ร่างกายในเป็นรังของโลก เทวดาเขาไม่มีโรคมีภัยเพราะว่าเทวดาเขามีอาหารเป็นทิพย์อาหารเทวดาเขาอาหารสะอาดร่างกายเขาก็เป็นทิพย์แต่พวกร่างกายมนุษย์เนี่ยมันเป็นของสกปรกมันเกิดจากธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟประชุมกันนะร่างกายเราประกอบด้วยธาตุสี่นะโยมนะธาตุดินมีลักษณะธาตุน้ำธาตุลมก็ธาตุไฟมีสี่ธาตุอยู่ในร่างกายเราเนี่ยมันก็เลยเกิดโรคเกิดภัยธาตุมันพิการก็เกิดโรคเกิดภัยได้ในทางพระพุทธศาสนาท่านว่าโรคเกิดได้สามทางโรคเกิดจากสี่ทางโรคเกิดได้สี่ทางในทางพุทธศาสนานะโรคเกิดจากอาหารทำให้เกิดโรคได้ฉันก็ต้องระวังเห็นอาจารย์หุ่นดีขึ้นบ่สิเป็นยังอาจารย์หุ่นดีขึ้นลดไป6 กิโลอาจารย์ไม่ฉันน้ำตาลเด้อเจ้าอยากหุ่นดีจะไปกินน้ำตาลเราอาจารย์ไม่ได้กินยาเบาหวานเลยนะแต่ก่อนอาจารย์กินยาเบาหวานโอ้กินทุกมื้อกี่ข้านกินเนาะมันบ่แซ่บคือขนมเนาะกินยาได้ก็ได้มันกินยาเบาหวานเนี่ยมันบ่แซ่บเนาะจะว่ายามันแซ่บป่ะแซ่บเนาะยาเบาหวานเนาะเขากินยาอีกแล้วมียาอีกแล้วทีเนี้ยเนี่ยอาจารย์รู้จักโยมหมอเนี่ยบอกว่าอาจารย์อย่าไปกินน้ำตาลอาจารย์ลองไม่กินน้ำตาลอ่ะอาจารย์สบายเลยตอนนี้ไม่กินยาเบาหวานแล้วฮะห้ามบ่กินทั้งอย่างเลยของแซมของหวานก็บ่กินนะอยากแห้งเนาะหันอยากก็กินได้ค่ำนึงกินพ่อยโหลดน้ำหนักได้อะไรอย่างนี้นะแล้วฉันข้าวไม่ต้องไปฉันเยอะฉันแค่ทัพพีเดียวก็พอทัพพีเดียวไม่ต้องกินหลายกินทัพพีเดียวบ่ตายได้ล่ะอาจารย์ก็บ่ตายได้ล่ะนะสบายสุขภาพดีไม่ได้ย่างขึ้นเขาวันนะโอ้สบายเลยทำงานได้ทั้งวันเลยนะแต่ก่อนน่ะชั้นเขาเราก็นอนเนาะเรียกกรรมฐานหมูเถื่อนนะผู้จักว่ากรรมฐานหมูเถื่อนนะไม่สิไปบอกหลวงพี่จัก เขาก็ลือกันแล้วกรรมฐานหมูเถื่อนมันมาได้อาหารอิ่มท้องนอนวงนางทำบอกหลวงพี่จักเนี่ยเพื่อนก็ลือกันแล้วกรรมฐานหมูเถื่อนมันมาได้อาหารอิ่มท้องนอนวงนางทำโอ้ไปนั่งสมาธิก็นั่นมาที่ไหนได้สั่งสมน้ำตาลสั่งสมไขมันฉันเขาเหล่ายางเลยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฉันแข็งแรงดีนะเนี่ยอาจารย์แข็งแรงขึ้นกว่าเก่าเดี๋ยวอาจารย์จะลดให้มันเหลือพุ่นอ่ะ60 โลพุ่นอ่ะตอนนี้แต่ก่อน72โลเหลือตอนนี้เหลือ64โอ้สบายเบาเนื้อเบาตัวสบายนะเนี่ยอาหารเนี่ยทำให้เกิดโรคนะอาหารทำให้เกิดโรค2อากาศเนี่ยเห็นไหมอากาศเปลี่ยนแปลงก็ทำให้เกิดโรคเนี่ยพอมันหนาวปุ๊บเนี่ยอาจารย์ภูมิแพ้ขึ้นแล้วอาหารทำให้เกิดโรคอากาศทำให้เกิดโรคแล้วโรค2โรคเนี่ยต้องอาศัยหมอนะอาศัยหมออาศัยยาหมอแต่มีอีก2อย่างที่อาศัยยาพระพุทธเจ้าอาศัยธรรมะโรคเกิดจากกรรมหันโรคเกิดจากกรรมหรอรักษาบ่หายเด้อกรรมคืออะไรโรคเกิดจากการกระทำนั่นแหละมีทั้งกรรมปัจจุบันมีทั้งกรรมในอดีตกรรมปัจจุบันที่เราพฤติกรรมปัจจุบันเราก็ทำให้เกิดโรคเกิดภัยได้นะแต่กรรมในอดีตเนี่ยยากที่จะถ้าเป็นโรคเวรโรคกรรมจริงๆอ่ะเหมือนพระติสสะท่านเป็นโรคเวรโรคกรรมพระติสสะเนี่ยท่านป่วยเป็นโรคประหลาดป่วยเป็นโรคประหลาดยังไงไม่ใช่ป่วยเป็นโรคหนังผู้พองเป็นหนังผู้พองอ่ะเป็นตุ่มเล็กๆก่อนจากตุ่มเท่าเม็ดถั่วเขียว ตุ่มเล็กๆเท่าเม็ดถั่วเขียวต่อมาก็ใหญ่ขึ้นเท่ากับเม็ดพุทรารู้จักลูกพุทราบ่บักกะทันนะจากเม็ดถั่วเขียวใหญ่สะเม็ดกระทันมันเป็นปุ่มขึ้นมาแล้วมันก็แตกเพาะออก
เป็นตุ้มมากๆแตกเปาะออก หลังจากนั้นก็ใหญ่ขึ้นไกลเท่ากับเป็นรูปเท่ากับเม็ดมะตูมลูกปึกตูมอะตูมไม่แง่สมักตูมอะเป็นแผลแล้วก็พ่องแตกพอเป็นแบบนั้นอ่ะโอ้พระที่เคยดูแลโยมหายหมดเลยหนีไปหมดเลยพระที่เคยอุปถัมภ์อุปถากโอ้ท่านไม่รอดแล้วล่ะท่านเป็นตุ่มใหญ่ขนาดนี้คงจะมรณภาพแล้วก็เลยพากันหนีหมดเลยไม่ได้อุปถากไม่ได้ดูแลพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงทราบข่าวว่าลูกศิษย์ของท่านเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยคือพระติสสะเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยรู้ไหมโยมพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเสด็จมาเองเลยนะพุทธเจ้าเมตตาขนาดไหนพระองค์ทรงเสด็จมาเองพอพระองค์เสด็จมาปุ๊บอ่ะพระองค์รับสั่งให้พระอานนท์ไปต้มน้ำร้อนพอต้มน้ำร้อนๆมาพระพุทธเจ้าก็มาเช็ดตัวให้พระติสสะความเมตตาของพระพุทธเจ้าเช็ดตามเนื้อตามตัวแล้วพระองค์ก็ทรงถามว่าเธอยังพอรักษาธาตุขันธ์ของเธอได้ไหมเธอพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้ไหมพอจะรักษาร่างกายตัวเองได้ไหมประคับประคองชีวิตตัวเองไว้ได้ไหมอยู่สบายขึ้นบ้างไหมโอ้ยังพออยู่ได้พระพุทธเจ้าข้าสบายขึ้นเยอะหลังจากที่เช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วมันเบาเนาะพอเบาแค่นั้นพระพุทธเจ้ารู้ว่าท่านกายเบาแล้วความทุกขเวทนาก็เบาบางลงแล้วพระองค์ก็ทรงตัดคาถานี้นะอจีลังวัตยังกายโยปัทวิงอติเสสติชุตโตอเปตวิญญาโนนิรทั่งวากลิงกลังอจิลังวัตยังกายโยร่างกายนี้ไม่จีรังไม่ยั่งยืนจักนอนทับถมซึ่งเป็นทินอันเขาทิ้งแล้วปราศจากวิญญาณอันเขาทิ้งแล้วจะปราศจากวิญญาณจักนอนทับถมซึ่งแผ่นดินเมื่อเขาทิ้งแล้วปราศจากวิญญาณหาประโยชน์ไม่ได้แกพิจารณาตามนะโอ้จริงๆนะร่างกายนี้มันไม่จีรังยั่งยืนอันเขาทิ้งแล้วปราศจากวิญญาณมันก็จะไม่มีประโยชน์เลยนี่ละทั้งวากลิงกำลังพอคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ร่างกายท่านปล่อยวางเลยโยมปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้เป็นของเราเพราะว่าท่านก็รู้อยู่ว่ากายมันอ่ะไม่จีรังไม่ยั่งยืนแล้วก็มันเป็นของที่ห้ามไม่ได้ไม่เชื่อฟังอะไรละความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราว่าเป็นของเราได้ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์เลยเห็นบางคนมีธรรมะไม่ใช่บรรลุอรหันต์ก่อนที่จะตายอย่างดีก็ยังบรรลุได้เนาะก่อนตายเนาะก็จึงว่ายังคว้าเอาไว้บรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนตายเหมือนกับภิกษุณีรูปนั้นแหละท่านก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันนะฟังเทศพระพุทธเจ้าว่ารูปร่างกายนี้เป็นของผุพังเป็นรังของโลกพิจติปูติสันเนโหร่างกายนี้เป็นของเปื่อยเน่าเป็นของผุพังมรณะหิชีวิตตังเพราะว่าชีวิตมีความตายเป็นที่สุดลงรอบพอพระพุทธเจ้าท่านแสดงธรรมอย่างนี้นางก็บรรลุเป็นพระโสดาบันพระรูปนี้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วอะไรล่ะทำให้ท่านเกิดเป็นโรคเป็นภัยเป็นโรคที่ว่าเป็นโรคประหลาดโรคเกิดจากกรรมนะโยมกรรมในอดีตท่านเป็นนายพรานฆ่านกอ่ะหาล่านกมาขายวันไหนขายนกไม่หมดก็ไม่อยากฆ่านกใช่ไหมเพราะว่าฆ่าแล้วจะไม่ได้ขายสดๆแกก็เลยหักขานกไว้หักปีกนกไว้ผู้ใดเคยหักขากบขาเขียดได้นะนั่งอยู่เลยเอาปวดขาซะนี่มันน้อยไปบางคนหักว่าได้เอาแขวกัดเอาเคยเห็ดบ่อยายบ่เหลือผู้ใดบ่เห็ดก็เป็นบุญหลายนะอาจารย์ก็เคยเห็ดคือการเนี่ยอาจารย์ปวดแขนมันหักขากบขาเขียดมาไปปวดนะดีแหละเป็นบุญเกิดมาเรามีบุญเป็นบุญอย่าไปเห็ดอย่าไปขามันแล้วที่จะรักษายากที่สุดก็คือโรคเกิดจากจิตระวังเด้อคนเป็นโรคจิตหลายได้ตอนไหนไม่ออก
โรคเกิดจากหัวใจคือความคิดเกิดจากจิตเจ้าของเนี่ยมันเกิดจิตโรคเกิดจากจิตเนี่ยจะรักษาไว้ได้ด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เด้อจะรักษาหายนะโรคเกิดจากจิตเนี่ยในโรคเกิดขึ้นด้วยเหตุ4อย่างนี้โรคเกิดจากอาหารโรคเกิดจากอากาศก็ต้องอาศัยยาหมอแต่ถ้าโรคเกิดจากกรรมโรคเกิดจากจิตต้องอาศัยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อาศัยการประพฤติปฏิบัติธรรมฮะตีห้าแล้วเนาะงั้นจะทำสวดมนต์กันไหมสวดมนต์เนาะนะโรคเกิดจากกรรมโรคเกิดจากจบก่อนโรคเกิดจากจิตโรคเกิดจากกรรมเนี่ยอาศัยคุณของพระพุทธเจ้าอาศัยคุณของพระธรรมอาศัยคุณของพระสงฆ์เด้อหันเฮาบ่มีคุณพระพุทธเจ้าบ่มีคุณพระธรรมบ่มีคุณพระสงฆ์เนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะหายได้นะแต่ว่าโรคเกิดจากอากาศโรคเกิดจากอาหารเนี่ยอาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้ากาบ่หายเด้เพราะว่ามันเกิดจากอาหารมันเกิดจากอากาศก็ต้องอาศัยยาของหมอนะเอาโยมบอกว่าตี 5แล้วจะพาสวดมนต์นะก็อนุโมทนาบุญเนาะได้มาแสดงธรรมให้หลวงพ่อในรุ่นท่านได้มาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกับท่านก็บอกข่าวบุญเด้อข่าวดีพระอาจารย์สุพิษพระอาจารย์สุพิษท่านจะไปทอดถวายเทียนที่วัดเราที่วัดป่าพุทธิยารังสีวันที่9ไม่เอื้องเด้อไม่เอื้องเด้อวันที่9 สิงหานี่แหละทางภูเรือบอกพระอาจารย์เมื่อวานว่าภูเรือก็จะมารถ6 คันมันมาภูเรือจะเอารถตู้มา6 คันมาร่วมกับพระอาจารย์สุพิษพวกเข้ากาพวกได้ว่างกับไปท่านจะมาวันที่9ท่านจะไปทอดถวายเทียนที่วัดพระอาจารย์แล้วก็บูชาต้นโพเพราะว่าที่วัดปลูกต้นโพอินเดียไว้ท่านก็จะนำญาตินำโยมไปบูชาปกติพระอาจารย์สุพิษไปเนี่ยเพิ่นไปหลายบ่เป็นถึงพันบ่ไม่ได้ถามเพิ่นไม่เนาะอะไรก็ลดไป100เนาะก็บอกโยมว่าประมาณเป็นพันนั่นแหละอาจารย์จะไปถามท่านอีกทีหนึ่งว่าก็จะได้เตรียมต้อนรับท่านเตรียมลงทานอะไรผู้ใดอยากไปไม่ชี้อยากไปก็ไปซอยงานตั้งแต่เนิ่นๆเด้อช่วยงานก่อนวัน1 2 วันก็ได้วันที่8 ที่ 9ท่านก็ทอดถวายพระอาจารย์ท่านไป3 วัดท่านว่านะไปวัดท่านเองแล้วก็ไปสาขาท่านแล้วก็ไปวัดอาตมาไปกราบ4 สังเบนะอาจารย์ก็กำลังเตรียมงานที่จะสร้างเจดีย์ก็พอดีมีโยมเขาถวายรถมาด้วยพอดีแหละได้สร้างเจดีย์ถวายรถไอ้ดำรถไอ้ก็กับแมคโครด้วยรถดำแมคโครเตรียมพร้อมเลยจะสร้างเจดีย์นะก็เลยมาหาข้อมูลเดี๋ยวไม่ซี่สวยไปมัดเหล็กซอยได้เด้อ ไปช่วยมัดเหล็กไปช่วยสมปูนเอาสาธุเด้อบุญใดกุศลใดที่เกิดจากการแสดงธรรมขอน้อมถวายบุญกุศลนี้แก่หลวงพ่ออำนาจหลวงพ่อของพระอาจารย์นิรุตแล้วก็หลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมหรือพระอาจารย์นิรุตวันนี้ก็ได้มาแล้วได้มาทำตามสัญญาได้มาทำบุญให้พระอาจารย์บุญใดกุศลใดที่เกิดจากการแสดงธรรมทั้งหมดบุญใดกุศลใดที่ญาติธรรมทั้งหลายร่วมกันทำร่วมกันสร้างในวันนี้ทั้งหมดขอน้อมถวายบุญแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้หลวงพ่อนั้นมีความสุขแล้วก็เบาใจที่โยมแม่ก็ดีน้องก็ดีญาติธรรมทั้งหลายก็ดีมีความเคารพรักระลึกนึกถึงคุณของพระอาจารย์โดยตลอดนะแม้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ก็เหมือนกับอยู่ด้วยกันพระอาจารย์ไม่เคยคิดว่าหลวงพ่อในรถท่านเสียชีวิตเลยนะอาจารย์มาก็คิดว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ตลอดเนาะบุญนั้นกุศลนั้นก็สะท้อนย้อนกับพี่น้องญาติธรรมทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความสุขกายสบายใจเป็นผู้รู้
เป็นผู้เข้าใจพระสัทธรรมอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนทำตัวให้พ้นภัยทำใจให้พ้นทุกข์เข้าถึงบรมสุขคือมรรคผลนิพพาน โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทิน สาธุเอากราบองค์แสดงธรรมพร้อมกันก่อนค่ะกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราสาธุ สาธุโยมแม่เด้อตั้งจิตตั้งใจสาธุธุปัจจัยทั้งหมดนี่ทำบุญเด้อเอาเฉพาะนี่แหละทำบุญให้หลวงพ่อได้รุดปัจจัยไปทำบุญต่อเอาแต่กระติกน้ำร้อนนี่แหละแม่ปัจจัยเนี่ยพระอาจารย์ทำบุญต่อกระติกน้ำร้อนพระอาจารย์จะไปต้มยาไปต้มยาสมุนไพรนั่นอาจจะว่าเนี่ยทำบุญตั้งใจรับพรเด้อยะถาวะริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปคัปปติชิตังปฏิตังตุมหังชิปะเมวะสมิจฉันโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติขายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภารังสาธุเดี๋ยวทำวัดเช้าเนาะอาจารย์บอกว่าให้ทำถึง6 โมงสายไม้ถึงไหมเนี่ยมีไม้หลายตัวพร้อมแล้วย่ามให้หลวงพ่อหน่อยพร้อมแล้วเตรียมตัวทำความเคารพพระรัตนตรัยโดยความเคารพด้วยความพร้อมเพรียงกันกราบโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสแล้วทรงปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆภ
พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดปฏิบัติดีแล้วตามมายังภะคะวันตังสัทธัมมังทางอิเมหิสการเรหิยะทาลาหารุปิเตหิยาภิภูชยามาข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไรสาธุโนพันเตภาควาสุชิลาภารินิพุทโธภิกขุข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายปัญชิมาชนะตานุกรรมปามาทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพระเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลังอิเมสการเรทุกขันธาพันนาคาราภูเตปฏิคันหาตัวขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้อามากังทีคารตังอิตายาสุขายาเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดกาลละนานเทินอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภคะวันตังอาภิวาเทมิข้าพระเจ้าอาภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตมังคาวตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพระ
เจ้านามัสการพระธรรม ธรรมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนมังคาวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังมามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา หันนมายังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาภาคานามการังกาโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอาระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอาระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอาระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองหันนมายังพุทธาภิตุติงกโรมาเสโยโสตถาคโตพระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใดอารังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชชาจารณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจารณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกาภิทุเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งโนตาโรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นผู้ผู้
ศลของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภาควาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสัตว์โยอิมังโรกังสาเทงมาระกังสาพรามกังสาสามานะพรามณิงพระชาสัตเทวมนุษย์สังสายังอภิญญาสัจจิกาตาวะภาเวเทเสพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดได้ทรงทำความดาบทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสามัญพร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามโยธรรมังเทเสเสพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดทรงแสดงธรรมแล้วอาทิกัลยานางภายรอในเบื้องต้นมาเชกัลยานางภายรอในท่ามกลางปาริโยสานากัลยานางภายรอในที่สุดสาทังสาพยัญชนะเกวราปาริปุณังปาริสุทธาพระมจาริยาปากาเสเสทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะตามหังภะคะวันตาอาภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นตามหังภะคะวันตังศิรสานามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา นามายังธรรมาภิตุติงกาโรมาเสโยโสสาวาคาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมนั้นใดเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิติโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอาการิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้แล้วให้พ้น
นใดไม่จำขาดการเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปานายิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปาจาตังเวทิตาโพวินโยเฮเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนตามมังธรรมังอภิปุชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตามมังธรรมังศิรสานามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงก้าว ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา หันมยังสังฆาพิตุติงคารมาเสโยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วโอชัวปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาค เจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ทางเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วยาที่ทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจาตาลิปุ ปุ ริ ริ ส สัยโยคานิอันทาง ปุริสบุค คาลาโคแห่งบุรุษสีโคน้ำเพียง ตัวบุรุษได้ ให้แปดบุรุษเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆนั่นแหละทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนยโยเป็นทรงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาปาหุเนยโยเป็นทรงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ตอนหลังทางกินยโยเป็นผู้ควรลำทางศีนาทานอัญชาริการณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควร ทำอัญชลี อัญ
ตังโลกัสสะเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าตามังสังฆังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้นตามังสังฆังศิรสานามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล่าว สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา หันมยังรัตนายปนามาคาทายโยเจวาสังเมกาปริจิตานาปาทัญจาพนามาเสโหโตสุสุโตการุณามหันนาวพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจห่วงมหันโนมโยจันตสุธาภรยานโรจโนพระองค์ใดคือยานอันประเสริฐหมดจนถึงที่สุดโลกาสาพาภูภาคิเรสาคาตะโกเป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปากิเลสของโลกวันธามิทางอามาทะเรนะตังข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อธรรมโมปฏิโปวิยตาสสะดุโนพระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงพระอาทิตย์โยมาคาปากาปาริยติพิโมคาเพโทจำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใดโลกุตตโรโยจัตถาปฏิปันโนซึ่งเป็นตัวโลกุตตระและส่วนใดที่ชี้แนะแห่งโลกุตตระนั้นวันธามิธรรมะอาหามาทะเรนะตังข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเข้ารบเพื่อเพื่อสังโฆสุเขตาพยาติเกตาสัญญิโตพระทรงเป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลายโยทิทาสันโตสุขตานุโพธโกเป็นผู้เห็นพระนิพพานตาสรู้ตามพระสุคตหมู่ใดโลราปะหิโนหาริโยสุเมธาโสเป็นผู้รากิเลสเครื่องโรเลเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาวันดามิสังฆังอามาทะเลนะตังข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดย
วยใจเขาลมเอื้อเฟื้ออิเจวะเมกันตาพิโพชะเนยกังวาตุตายังวันทายาตาปิสังขาตังบุญยังมายายามาสาตุปัทถวามาหนตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยาบุญใดที่ข้าพระเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งวันคือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ขออุปัฏฐาวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพระเจ้าเลยด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้นอิทาตถาคโตโลเกอุปันโนพระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้อะระหังสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองโมจะเทสิโตนิยานิโกและพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นทางเครื่องออกจากทุกข์โอปัสสามิโกปารินิพพานิโกเป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปารินิพพานสามโพธคามิสุขตาภาเวทิโตเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศมายันตังธรรมังสุตาวะเอวังชานามาพวกเราทั้งธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่าชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชาราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปาริเทวทุกขโทมานาสุปายาสาปิทุกขาแม้ความโศกความรำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อาภิเยหิสัมปโยโคทุกขความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกขความพัดพาจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยามปิชังนาราภติตามปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์สังคิเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขาว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ดังเป็นตัวทุกข์
เสยทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือรวมผู้ปาทานขันโตขันธ์อันเป็ เป็น นที่ตั้งแห่งความเย็นมันคือรูปเวทนุปาทานาขันโทการอันเป็นที่ตั้งแห่งความ ยึดมั่นคือสิน ธานาสัญโยปาทานาขันโทการอันเป็นที่ตั้งแห่งความเย็นมันคือ วิสังยา สังขารูปาทานาขันโทการอันเป็น ที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญาณวิญญาณุ ปาทานาขันโทการอันเป็นที่ตั้งแห่งความเย็นมันคือวิญญาณเยสังภาริญญายาเพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เองทาลามาโนโสภะคะวาเชิงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่เอวังพระอุรังสาวเกวิเนติยอมนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเอวังภาคาจาปานาสะภาคาวะโตสาวเกสุอนุสาสานิภาหุราภาวตติหนึ่งคำสั่งสอนของพระ ผู้มีพระ พระเจ้านั้นยอมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่ารวมพังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญานิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขารานิจจาสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนานัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญานัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขารานัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาวิญญาณ ไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้เตมายังโอทินนามหาพวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้วชาติยาโดยความเกิดชารามารเนนาโดยความแก่และความตายโสเกหิปาริเทเวหิทุเกหิโทมานา
เสหิโอปายาเสหิโดยความโศกความรำไรรำพันความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลายทุกขทินนาเป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาทุกขปาเรตาเป็นผู้ความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วอาเปวนาอิมัสสะเกวารัสสะทุกขาคันดัสสะอันตากิริยาปัญญาเยธาติทำฉันให้การทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้จิลาปรินิพุตัมปิตังภคะวันตังอุทิสารหันตังสัมมาสัมพุทธังเราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นสัทธาคารสมานาคาริยังปปาชิตาเป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วตาสมิงมะกาวติพระมจาริยังจาลามาพระพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นภิกขุนังสิกขาสาชีวสามาปนาถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลายตังโนพระมจาริยังอิมัสสะเกวารัสสะทุกขาคันนัสสะอันตกิริยายาสังวัตตัวขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิดจิราปารินิพุตตังปิตังภคะวันตังสารนังคตาเราทั้งหลายพูดถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสารณะธรรมันจะสังคัญจะถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วยตัสสะภะคะวะโตสาสนังยะถาสติยะถาภาลังมานาสิกาโลมาอนุปฏิปัชฌามาจากธรรมในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลังสาสานุปฏิปติขอให้ความปฏิบัตินั้นของเราทั้งหลายอิมัสสะเกวาลัสสะทุกขคันธัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิดหันมยังสัพพปฏิทานาคาทายโยพนามาเส
บุญญาสิทานิกาตาสายานาญานิกาตานิเมเตสัญจาภาคิโนโหนตุสัตตานันทาปะมานาคาสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพระเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วยาคุณาวันทาจะไม่ห้างมาตาปิตาทะโยทิทาเมจาปะยาทิทาวะหันเยมัชฌาตาเวริโนคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีผลคนเช่นมารดาบิดาของข้าพระเจ้าเป็นก็ดีที่ข้าพระเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นข้างกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตตาทิทันติโรคาสามิงเตภมมาจตุโยนิกาปัญเจกาจตุโมการะสังสารันตาภาวาภาเวสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์นาขันธ์มีขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดียาทังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสายังเยจิมังนาปะชานันติเทวะเตสังนิเวทโยงสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้หมายยานาบุญญาณังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอาเวราสุขาชีวิโนเขมาปะทันจาปะปนตุเตชิชาตังสุภาเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจงถึงบทอันกระเสมกล่าวคือพานิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด
ทิวาตปฏิอาทิโจรติมาภาติจันทิมาสันนัตโธคติโยตปฏิชายตปฏิพระมโนอาทาสัพพามโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสาบูชาระเหบูชยโตพุทเทยดิจาสาวะเกปะปัญจสมติกันเตตินาโสกาปริทาเวเตตาทิเสบูชายาโตนิพุตเตอกุโตภาเยนาสกาบุญยังสังฆาตุงอิเมตตามาปิเกนาจิพุทธังบูเชมิธัมมังบูเชมิสังฆังบูเชมิพุทธังธัมมังสังฆังบูเชมิสาธุสาธุสาธุครับอาราธนานิมนต์พระอาจารย์ครับขอบคุณท่านอาจารย์อาวิชัยญาณมุนีเอาสาธุดังๆให้ตัวเอง3 ครั้งสาธุสาธุ สาธุ อนุโมทา มิ นี่เอาแบ่งบุญกันแบ่งบุญกันนะเอาสาธุไปเข้าห้องน้ำห้องท่าหรือจะนั่งอยู่ใครจะเอาบุญเก็บปัดฝาดอนุโมทนานะขอบคุณครูบาอาจารย์แล้วก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรมต่อกับโอเคอันนั้นก็อนุโมทนากับพวกเราไม้หลายตัวไว้ตัวไหนเป็นไม้ลอยมั่งใครเครื่องเสียงหาไม้ลอยหน่อยไม่มันใช้ได้หรือเปล่าค่อยลองก่อนค่อยนี่ตอนเช้านี่แย่งไม้ค่อยพุทโธโอ้ได้เว้ยค่อยนี่ไม้เยอะเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครเดี๋ยวหลวงพ่อมาแล้วอนุโมทนากับพวกเราช่วยกันเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ใครจะไปลงทานไม่รู้มีอะไรมั่งหรอกลงทานบึ้งถ้าไม่มีก็บุญนะแม่ชีนะพระมาแล้วบอกว่าให้บวชเป็นพระลงทานพระมาแล้วนู่นโต๊ะจีนด้วยพวกเจ้าไม่มีอะไรเลยอันนั้นก็นะอนุโมทนากับพวกเราเนาะหลวงพ่อยิ้มเนี่ยยืนยิ้มไม่รู้ไปยิ้มอยู่ไหนเนาะหลวงพ่อนิรุตก็อาจจะมีความสุขเนาะที่พวกเรายังไม่ทิ้งศีลทิ้งธรรมพวกเรายังนะตั้งอยู่ในศีลในธรรมเอานะลงทานนนนะแกยายจินยายทองเตรียมขายเลยเปิดใครระวังลื่นหน่อยนะโอ้เดินระวังเดี๋ยวหาว่าบุญไม่ส่งผลอีกอาจารย์ข้าน้อยฟังธรรมทั้งคืนมันลื่นขาหักตอนเช้ามันไม่มีบุญจริงบ่มาว่าอย่างนี้ไม่ได้นะเจ้าเดินลื่นเองไปแล้วใครจะเอาบุญช่วยเก็บของใครมีแรงเนี่ยเก็บข้าวของปัดฝาเช็ดถูเดี๋ยวสายๆก็จะได้เข้ากิจกรรมนะทำอะไรเดี๋ยวให้หลวงพ่อพระครูดมเนาะเมื่อคืนหลวงพ่อพระครูศรีไม่ได้เทศเลยเนาะเดี๋ยวไฟหน้าเดี๋ยวเช้านี่แหละเนาะแล้วก็นุโมทนากับครูบาอาจารย์โดยเฉพาะท่านพระอาจารย์สราวุธพระอาจารย์ต้นอยู่ร่วมมันทั้งคืนไม่รู้เอาลูกน้องไปไว้ไหนหมดเลยว่ามาตั้งคันรถใหญ่ไปที่ชอบแบบลูกน้องเนาะพระอาจารย์เนาะไปหาที่พักระวังลื่นนะระวังลื่นฝนตกเนาะก็อนุโมทนานะทุกภาคส่วนนะพวกเราร่วมกันเนาะแล้วก็เมื่อคืนได้มีโอกาสได้พูดถึงว่าถ้าเรารักษาหลักการของพระศาสนาก็คือธรรมนั่นแหละเนาะพระพุทธเจ้าจากไปก็บอกพระอานนท์ว่าอานนท์
ดูก่อนธรรมก็ดีวินัยก็ดีอันใดอันเราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอธรรมและวินัยอันนั้นเป็นศาสดาของพวกเธออันนั้นถ้าพระหรือว่าอุบาสกอุบาสิกายังรักษาธรรมกันไว้ก็จะเป็นสิ่งที่เชิดชูเนาะเพราะธรรมนี่ก็ให้อรรถะหลายอย่างธรรมคือสิ่งที่พุทธเจ้าแสดงก็ได้ธรรมคือความจริงคือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปก็ได้ธรรมคือการประพฤติที่ดีงามเรียกว่าธรรมจริยาก็ได้อันนั้นเราเอาความหมายของธรรมเนี่ยนะที่เป็นธรรมโมสุจินโนสุขมาวหาติธรรมนะที่เป็นธรรมจริยาเนี่ยเอามาไว้ในชีวิตพวกเราก็ไม่เหินห่างเนาะเพราะนั้นวัดป่าจริยธรรมนะก็ยังอยู่คู่กับจิตใจคนทั่วไปเนาะเคยได้ยินได้ฟังว่ามีเสียงธรรมะดังตลอดทั้งคืนทั้งวันเข้ามาก็เจอกิจกรรมของคนที่ประพฤติร่วมกันนะหลากหลายแต่ว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของเหตุปัจจัยแล้วแหละเนาะอย่าไปหวั่นไหวนะโยมแม่นะเพราะว่าผู้คนก็มีความคิดหลากหลายเนาะหลักการของพระศาสนาถ้ายังไม่ทิ้งในการประพฤติปฏิบัติก็คือการศึกษาการปฏิบัตินั่นแหละแต่ที่ถ้าบุคคลที่เป็นคนดีถ้าอาจารย์ต้นมาเป็นเจ้าวาดผมก็ว่าท่านก็ต้องมาศึกษาปฏิบัติเหมือนเดิมแต่ถ้าคนอื่นไม่แน่อาจจะชวนกันเล่นยาม้ากินเหล้าโอ้ยเนาะอันนั้นก็เหลวเป๋วอันนั้นก็นี่แหละเนาะที่เรายังมีครูบาอาจารย์คอยเป็นห่วงเป็นใยก็เป็นบุญของญาติโยมด้วยแหละท่านหลวงพ่อรองจังหวัดก็มารักษาการหลวงพ่อพระครูอุดมก็มาคอยช่วยอำนวยการเพราะว่าทุกคนก็หวังความสุขความเจริญฉะนั้นเมื่อพวกเรายังอยู่ในศีลในธรรมกันเนี่ยคุณงามความดีก็เกิดตามสติกำลังปัญญานั่นก็อนุโมทนาทุกภาคส่วนเนาะญาติโยมที่มาโน่นโรงทานมาแล้วจะเอาแบบไหนเตรียมเลยญาติโยมที่ออกไปก็อย่าไปหวั่นไหวนะพวกเจ้าไม่มีข้าวจี่ก็ไปไม่มีข้าวต้มก็สวดมนต์ไปก่อนสวดมนต์ในใจอาจารย์ทำไมมีแต่ของพระอ่ะเอาเจ้าไม่ได้ทำบุญไว้ถ้าเจ้าบวชพระก็จะได้เนาะนะยายนงรักเนาะนี่เจ้าบวชชีก็ยังไม่ได้หรอก เอาบุญเนาะอย่าไปว่าแต่เราเลยพระพุทธเจ้าอ่ะครั้งหนึ่งเดินทางไปแล้วไปเจอเด็กเขามีขนมเด็กก็ไม่ให้เนาะมันก็เก็บไว้เฉยทีนี้พระพุทธเจ้าก็ถามพระว่าอยากฉันไหมแต่อยากฉันก็รอพระก็บอกเอ้าก็เด็กเขาไม่ให้หลวงพ่อโชคเอ้าแล้วจะไปฉันยังไงพระเจ้าเดี๋ยวเจ้าของเขามาพอพระมหากัสสปะเดินทางมาพระ500เด็กเลื่อมใสเนาะเอาขนมไปถวายพระมหากัสสปะพระมหากัสสปะก็ชี้มาหาพุทธเจ้าพอมาหาพุทธเจ้าเด็กได้ถวายขนมแล้วก็ฟังธรรมพระพุทธเจ้าบอกว่าบุคคลผู้ตั้งมั่นอยู่ในศีลนะดำรงอยู่ในธรรมทำหน้าที่ของตนย่อมเป็นที่รักของประชาชนนี่เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ใช่ว่าบุญมันจะมาทุกที่เนาะเราไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเราไม่ได้ทำบุญไว้ข้าวจีก็หมดระวังลื่นเนื้อน่ะมีร้านข้าวจีจากนาแกวัดอะไรนะเทพนิมิตเทพคีรียายล้อมเหรอหลวงพ่อมาแวบๆเมื่อวานเนาะแล้วก็ร้านนู้นร้านอะไรก๋วยเตี๋ยวไปจ่อแถวเลยไปต่อกันเลยบำรุงกำลังก่อนนะอนุโมทนาใครอยู่ได้ทั้งคืนชิตังเมเนาะแล้วก็100 วันเสร็จแล้วงานอีกงานหนึ่งเนี่ยเขาเริ่มอีกแล้วนะเห็นหลวงพ่อบอกว่ากฐินเนาะวัดป่าจริยธรรมนะเดี๋ยวก็หลวงพ่อมหาม่อนหลวงพ่อโชคเนาะช่วยกันประคับประคองหลวงพ่อรองก็ไม่ทิ้งหรอกเนาะแล้วค่อยก็บอกว่าให้หลวงพ่อเอ็กเนี่ยไปเรียนหน่อยไปเรียนปฏิโมกข์หน่อยไม่รู้ว่าจะไปอยู่รับปากอยู่ไปเรียนเพื่อจะได้ปฏิโมกข์มาไว้ที่วัดป่าสักองค์นะได้ไม่ได้ก็ช่างมันเนาะตะโก้เนาะขอให้ไปก่อนก็ให้นึกถึงพวกเจ้าเวลาค่อยไปอยู่แถวหนองบัวว่าไปเก็บอะไรนะ
ไอ้อะไรเบอร์รี่นะแต่ก็ไอ้มอนเบอร์รี่ไอ้ลี่แหละก็ไอ้ก็ถามว่าแล้วมันได้กำไรไหมไปอ่ะเอ้าก็ธรรมดาแหละเขาก็ได้กันไอ้เขาก็ได้กันแล้วเจ้าได้ไหมโอ้บางทีมันก็ได้เนาะตาหมานนี่เคยไปเก็บแล้วไอ้ลี่อ่ะไอ้มอนเบอร์รี่มอนมาล่าอะไรน่ะก็การไปทำมาหากินมันก็มีได้แล้วขาดทุนมีไหมยายว่าเอาขาดทุนก็พรศักดิ์200,000อ่ะก่อนไปเสียนากลับมาเสียเมียไอ้ชีวิตเวลาลงทุนก็มีกำไรมีขาดทุนอย่าไปซีเรียสใจนงรักได้บวชชีบวชพระแล้วจะไปสวรรค์หมดหรอกทางนี้ก็เต็มแน่นสวรรค์แล้วบวชชีบวชพระไปไม่ได้ก็ได้ยายไปไหนพุทธเจ้าบอกกุโสยะธาทุกขโตหัตถเมวานุคันตติยาคาอันบุคคลจับไม่ดีย่อมฉุดไปนรกชั้นใดโอ้ยค่อยอ่านแล้วกูบวชพระแล้วกูจะไปนรกอีกก็เนี่ยป๊าดแล้วก็นึกถึงหลวงพ่อรูปหนึ่งเขาชื่อหลวงพ่อชมพุกะในกล่องมันอยู่ตรงนี้ดีกว่านี่เนาะหลวงพ่อชมพุกะนี่ไปด่าพระแกเป็นพระสมัยพระเจ้าองค์ก่อนแล้วแกอิจฉาเนอะแกอยู่วัดแล้วพระมาแกก็เลยไปด่าว่าท่านไม่ต้องมานุ่งผ้าจีวรเนาะท่านแก้ผ้าท่านเนี่ยต้องถอนผลด้วยแปรงตาลท่านเนี่ยต้องกินไม่ใช่กินข้าวจีนะกินก็ขี้แหละแล้วท่านเนี่ยอะไรไม่ต้องนอนเตียงนอนดินแล้วไปด่าพระอย่างนั้นล่ะท่านเกิดมาท่านได้มาหมดเลยนะยายนงลังมาเป็นพระแล้วบวชต้อง20,000 ปีไม่ได้บวชอย่างพวกเรานะพ่อยเนี่ยแค่30 ปีหลวงพ่อนิรุต29 ปีนั่นบวชต้อง20,000 ปีเวียนว่ายตายเกิดตกไปในอบายพอกลับมาชาติสุดท้ายมาเป็นคนที่เมืองสาวัตถีวิบากกรรมที่ไปด่าพระเนี่ยหลวงพ่อก็ชื่อชมพุกะเนี่ยแก้ผ้าไม่นุ่งผ้าโอ้ยแล้วทีนี้ทำยังไงพอเริ่มโตพ่อแม่ก็ตกใจทีแรกเด็กกินเนาะก็ไม่คิดอะไรหรอกไม่ใช่กินโต๊ะจีนนะกินพอโตเนี่ยกินแล้วชอบโอ้ยกินปาดแก้ผ้ากินนอนเสื่อนอนดินนอนเตียงไม่ได้ต้องนอนพื้นดินเนี่ยปาดนี่แล้วก็เวลาผมยาวเนี่ยโกนไม่ได้ต้องเอาแปรงเขาเลยเอาแปรงตาลเนี่ยมาถอนโอ้ยเป็นพระแล้วยังไปโดนขนาดนี้เนาะแต่สุดท้ายพุทธเจ้ามาแล้วพระเจ้าก็บอกว่าโอ้ยชมพุกะชาติที่แล้วท่านไปด่าพระไว้ชาตินี้ท่านก็ได้รับผลเพราะความหวงแหนความตนีวัดกูวัดมึงเนี่ยนะนี่เห็นไหมไม่ต้องห่วงหรอกเราเนี่ยยังก๊อกแก๊กยายนงรักเอ้ยไม่รู้จะไปซ้ายไปฝาหรอกขนาดเขาบวชต้อง20,000 ปีก็ยังไปอย่างนั้นได้เนาะแต่สุดท้ายแกก็บรรลุนะหลวงพ่อชมพุกะเนี่ยไอ้นั่นบอกยายเลยบอกว่าไม่ใช่ว่าบวชแล้วมันจะ100%หรอกใช่ไหมค่อยชอบอาจารย์มหาสุริยาเนี่ยไม่ได้มาเนาะไหนก็แกนินทาแกนะพวกเจ้าไปบอกเลยนะว่าอาจารย์แม็กนินทาโยม อาจารย์มาแล้วเชิญทานข้าวจี่ก่อนนะอาจารย์อาตมาจับไมค์ก่อนยังไม่ให้ตอนนี้ทักทายกันก่อนอาจารย์มหาสุริยาแกว่าดีเนาะไม่ออกไหมออกจากบ้านออกจากบาปบางทีออกจากบ้านแล้วมาวัดยังไม่ออกจากบาปนะยายเนี่ยมาวัดอย่างเงี้ยบางทียายคนนี้จักเอียงมันเอาไปอะไรเยอะไม่เราจะมายุ่งอะไรกับใครเนาะมาวัดแล้วก็มาเอาบุญไปมองยายคนนั้นคนนี้ยายคนนี้เข้าห้องน้ำไม่ยอมล้างห้องน้ำยายคนนี้มาเอาของไปเยอะอะไรอย่างนางเสร็จเลยนี่อุตส่าห์มาเอาบุญแล้วมาเอาบาปอีกออกจากบ้านแล้วไม่ออกจากบาปออกจากลูกจากผัวมานี่เงินนี่บ้าเนี่ยแล้วก็ไม่ออกจากบาปจากอกุศลอาจารย์มหาสุริยาก็เลยไม่ออกอาจารย์ทำไมต้องออกออกแรกคือออกจากบ้านออก2คือออกจากบาปเจ้าเอาไปไหนเนี่ยข้าวจีเนี่ยจะมาโคศกไงมันกินไม่ได้ตอนนี้เอารับก่อนไปนู่นไปหาพระครูลองท่านลองนู่นอยู่นู่นเอามาตอนนี้กินไม่ได้หรอกเดี๋ยวค่อยไม่ได้ไม้เดี๋ยวหลวงพ่ออุดมตื่นแล้วแกจะมาแย่งไม้ค่อยตอนนี้ค่อยต้องเอาไม้ก่อนไปเลยข้าวจีไม่เอาโอ้ยสาธุค่อยต้องฟาดไม้ก่อนเดี๋ยวค่อยไม้เดี๋ยวท่านตื่นมาแล้วท่านมาแย่งไม้ค่อยเมื่อวานเนี่ยโอ้ยเนาะแกหมดแรงตอนตี 3ก็พอโอ้ยหลวงพ่อมรณภาพไปยังเนาะแม็ก
แม็กมาเลยแม็กแล้วก็เดี๋ยวแม็กเป็นโฆษกแล้วเดี๋ยวมาหาป๊อตต่อเลยโอ้ยค่อยได้ยินเสียงแกเนาะก็เอ้าหลวงพ่อพระครูคงเบาหวานขึ้นแล้วโอ้ยแต่ค่อยนะไม่ต้องเบาหวานหรอกค่อยก็น็อกตั้งแต่หัวค่ำแล้วโอ้แกแข็งแรงนะหลวงพ่อเนี่ยแล้วก็ต่อสู้เนาะเนี่ยหลวงพ่อวัดศรีอุดมวงศ์หลวงพ่อผาใหญ่หลวงพ่อผาหม้อเจ้าเอ้ยเจ้านึกถึงคนแถบเนี่ยคนนาด้วงนากลางนาวังค่อยว่าพวกเจ้ามีบุญนะคนพวกเนี้ยพระเหล่านี้ไม่ใช่คนบ้านเจ้าหลวงพ่อผาใหญ่ก็อุบลนู่นบ้านตายอรไทยหลวงพ่อวัดศรีอุดมวงศ์ก็นู่นไหนอยู่เพชรบูรณ์ไปบวชอยู่ตาดแต่ก็มาอยู่บ้านเจ้าหลวงพ่อผาหม้อนี่ก็เหมือนกันคนอุทัยบ้านไร่แต่ก็มาอยู่บ้านเจ้าเนี่ยต้องมาทำกุศลกันอยู่ตรงนี้หลวงพ่อพระครูศรีก็เกษตรวิสัย101พวกเจ้ามีบุญคักเด้อเนาะได้คนมีบุญคนมีกุศลมหาป๊อดเนี่ยยังอยู่กับที่อยู่ภูกระดึงเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีบุญร่วมกันเนี่ยมันมากันไม่ได้หรอกนะอันนั้นก็อนุโมทนานะกับพวกเราเนาะอุบาอาจารย์ก็มาเป็นแรงใจแล้วก็สาระสำคัญพวกเราก็อย่าทิ้งกันแล้วกันเนาะทิ้งธรรมทิ้งทานศีลภาวนานี่แหละแล้วก็ต้องฝึกนะอย่างเรามารวมกันก็ให้มันไม่100%หรอกเนี่ยเจ้าดูสิข้าวจีมีแค่ยายล้อมแก๊งยายจินยายทองเตรียมแล้วนู่นล้านหนึ่งคนจะให้เนี่ยมันไม่ได้คิดสักกี่คนหรอกมันอย่างจูเลกับสาดกแกว่าจิตที่ตัณหนีเนี่ยเป็นแสนดวงแต่จิตที่คิดจะให้คนอื่นมันไม่กี่ดวงเราก็เหมือนกันไม่ใช่เจ้าหรอกค่อยเป็นพระเองก็ไม่ใช่คิดจะให้ใครง่ายๆนะอันนั้นถ้าไม่ได้ฝึกไว้ยายมันขี้ทีเนาะบ้านเจ้าเรียกว่าขี้ทีภาษาเหนือเรียกว่าขี้จิภาษากลางเรียกว่าขี้เหนียวภาษาบาลีเรียกว่าตนีมัจฉริยะตนีอันนั้นความตนีเนี่ยมันก็อยู่ในใจของสรรพสัตว์นั่นแหละเราพยายามฝึกมันเอามันออกก็อ่านชาดกเรื่องหนึ่งคลิพังคะหรืออะไรจำภาษาบาลียังไม่แม่นแต่ว่าโครงเรื่องก็พระพุทธเจ้าเกิดเป็นคนรวยทีนี้พระปัจเจมาโปรดแกก็ให้ลูกน้องเอาข้าวไปถวายพอข้าวไปถวายมารเนรมิตทานหลุมทานเพิ่งด้วยว่าดักหน้าพระโพธิสัตว์ก็คิดว่าอ้าวมันไม่เคยมีเนี่ยลูกน้องก็บอกลูกพี่ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้มีแต่ทานเพิงพระพุทธเจ้าเนี่ยตอนนั้นเป็นพระโพธิสัตว์ก็ถือถาดอาหารไปแล้วไปยืนตรงแถวไฟและท่านก็บอกว่าเราเนี่ยจะมีเท้าชี้ขึ้นมีศีรษะปักลงก็ตามทีเราจะไม่ทำความชั่วอันเป็นกรรมไม่ประเสริฐอีกท่านจงรับอาหารของเราพออ่านแล้วก็คิดว่ายายเนี่ยถ้าท่านไม่เคยฝึกมาท่านก็คงให้ไม่ได้หรอกใช่ไหมแค่จะให้เขาเนี่ยยังถูกมารมาแกล้งแล้วพอท่านให้พระเวทอะไรนะให้กันหาชาลีท่านก็มายืนร้องไห้เพราะเสียดายไม่ได้เสียดายหรอกห่วงลูกดังนั้นท่านเปรียบนะในที่หนึ่งท่านบอกว่าคนจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาสละเลือดเนี่ยโลหิตเนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรเขาสละศีรษะหรือหัวเนี่ยหัวศีรษะเนี่ยมากกว่ามะพร้าวในชมพูทวีปเขาสละดวงตามากกว่าดาวบนท้องฟ้าฉะนั้นเขาจึงได้มาเป็นพระพุทธเจ้าเราเนี่ยโอ้ยแค่จะสละบ้านสละเรือนสละทรัพย์เล็กๆน้อยๆยังอยากเนาะยายเอ้ยใช่ไหมไม่ต้องอะไรหรอกมาแล้วก็ยังจะมาแย่งกันอีกใช่ไหมไอ้แค่ซากพืชซากสัตว์เนี่ยจะไปว่านะแล้วค่อยว่าเจ้าเนาะเอาใครตะกี้โยมถวายน้ำผึ้งน้ำผึ้งอาตมาไปไหนท่านไหนว่าสละไงเขาถวายอาตมาแล้วนะนั่นโอ้ไปนู่นนะท่านเอ้ยขนาดเขาให้มาหยกก็ยังมาหวงเฉยเลยเนาะบางทีก็มันของเก่าเราเนาะโตเทยพามเนี่ยแกสอนลูกบอกว่าอย่าไปให้ใครนะเก็บไว้เหมือนกับจอมปลวกเก็บไว้กับเหมือนอย่างพึ่งใช้ไปก็เหมือนยาหยอดตาแล้วแกไปเกิดเป็นหมาเฝ้าบ้านสุภมานพก็เอาแกมาเลี้ยงใหญ่แล้วของที่แกไม่บอกลูกแกเนี่ยเงิน100,000หมวกทองคำรองเท้าทองคำลูกแกเคยเห็นพอพุทธเจ้าไปบอกสุภมานพก็ไป
แค่แหละไปทำดีกับมันหมาตัวนั้นอ่ะมันบอกเนาะสุภาพมานพก็โอ้โหพ่อกูนี่ตายไปเป็นหมาที่ไหนได้เนาะว่านึกว่าจะตายแล้วไปเป็นพราหมณ์มันไม่เกี่ยวหรอกมันไม่ได้เกี่ยวคนมันไปตามบุญตามบาปแกมีความตนีแกมีความหวงแหนในทรัพย์ว่าตายไปเป็นสุนัขเป็นด็อกเป็นหมาเฝ้าของไปนั่นแหละ โอ้ไม่ธรรมดาเนาะอันนั้นเนี่ยเรามาชำระสะสางจิตใจเราเนาะถ้าที่เนี่ยวัดป่าจริยธรรมมีแต่การให้มีแต่ความสุขยายเอ้ยนะให้ข้าวให้น้ำให้ของนะอย่างวัตถุแจกกันแบ่งกันเนาะมีอะไรก็ปันกันเขาเรียกว่าสมะโภคีก็ได้มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันนะนิมนต์ครับครูบาอาจารย์นุ่นนิมนต์ไปรับไทยธรรมนะครับมีข้าวจีมีเดี๋ยวโรงทานจะเปิดนะก็เป็นบรรยากาศหนึ่งเนาะแบ่งกันถ้าสังคมใดไม่แบ่งกันหลวงตาแม็กก็เก็บหลวงพ่อเอ็กก็เก็บหลวงพ่อโชคก็เก็บหลวงพ่อมหาม่อนก็เก็บไม่มีต่างคนต่างแย่งกันก็จะมีแต่ความชั่วร้ายแล้วก็เวลาอยู่ร่วมกันแล้วให้ของกันก็ต้องให้อภัยกันด้วยบางทีก็โอ้ยธรรมดาแหละแต่มัน100%ไม่ได้มาเกิดเป็นคนแล้ว100%ก็เป็นพระอรหันต์หมดเกิดเป็นคนก็มาตามบุญตามบาปบางคนก็ขี้ทีบางคนก็ขี้โกรธบางคนก็หลงไปอันนั้นก็อาศัยเมตตาเนาะเห็นอกเห็นใจกันนะไม่มีใคร100%ก็คุยกันเนาะด้วยความรักความปรารถนาดีค่อยชอบอาจารย์มหาปอดมหาวิชัยแกยิ้มแกบอกจะไปช่วยหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่ออำนาจแกยิ้มหลวงพ่อนิรุตก็ยิ้มมาช่วยมาโอ้ยแกเอาเนี่ยยายนงรักมาดูเนี่ยใครเผาไอ้นี่ละยายนงรักนี่โอ้โหใครเผาโต๊ะหมู่ใครเผาโต๊ะหมู่มาดูเนี่ยใครจุดไว้เนี่ยโอ้โหบูชาไฟไว้พวกเจ้านี่ไว้เร็วมาดับเร็วโอ้เดี๋ยวเอาไปเลยโอ้มาเผาได้เนี่ยโอ้ทำไมเร็วมาเอาไปลูกใครเลยทายกนี่มันของจริงนะเนี่ยไม่ได้เล่นนะเนี่ยโอ้ดับแล้วอุ้ยดับง่ายๆเนาะโอ้เนี่ยบูชาไฟนี่ไม่ได้นะเผาเนาะไอ้นี่ไฟเผาภายนอกนะแต่ไฟชั่วในตัวเราเนี่ยไฟราคะโทสะโมหะเนี่ยมันคงเผาใจเราน่าดูอย่างนั้นก็อาศัยเมตตากันเนาะยายเอ้ยก็เห็นโรงทานแล้วก็อนุโมทนาบางทีก็เขามาแย่งกันนั้นบ้านเราไม่มีหรอกเนาะที่ไหนนะยายแย่งกันโรงทานแตกอะเบาๆยายเบาบางคนก็จะเอาถุงบางคนก็จะโอ้ยนั่นก็เมตตาแต่คนให้อ่ะบางทีก็ไม่ท้อหรอกนะเข้าแถวหน่อยแล้วก็จะมีวิธีการคิดนะโอ้เหมือนอย่างที่ท่านเล่าเรื่องนางสามาวดีอ่ะแกเป็นคนใจดีเนาะไปทีแรกก็ไม่ไปแย่งกับเขาพอได้เป็นลูกสาวลูกเลี้ยงของเศรษฐีก็แจกทานดีเนาะแกก็ให้เข้าแถวให้เป็นระเบียบแบบแผนก็ทำได้พอหมดยุคแกค่อยว่าเอาหมายนางสามาวดีไม่อยู่เนาะอินเดียตอนนี้ไปแจกของนี่ระวังนะโอ้บางทีไอ้คนแจกนั่นแหละจะถูกขย่ำเอายายคนหนึ่งแกไม่ยอมเชื่อพระบอกว่ายายอย่าไปแจกนะโดนมันขย่ำนะมันขย่ำเหมือนกับจะบอกว่าไงเนาะเหมือนลิงแย่งของอ่ะยายแกไม่เชื่อเนาะแกก็ทำเป็นแกเก๋าอ่ะแกก็ผมตั้งทรงแบบคือแกไปฟักของให้เด็กนู่นไอ้ตรงกลางไกลๆมันขยมแกซะกิ้งคุกฝุ่นผมเผากระเซาะกระป๋องกระเป๋าก็จุยโกรธเด็กกำดินกูไม่ให้พวกมึงแล้วไอ้พวกมึงนี่ก็บอกแล้วอย่าไปเด็กเขางั้นอยู่แล้วโอ้ยตายอันนั้นเห็นไหมบางทีเราไม่เมตตาเราไม่สงสารตัวเองก่อนเอาปลอดภัยก่อนเนาะยายเนาะอย่าให้เกิดความชั่วร้ายในตัวเราอันนั้นก็เนี่ยเรามาร่วมกันอย่างเงี้ยไม่มีใคร100%ก็จอดรถก็หลบกันมั่งกินก็แบ่งกันมั่งเมตตากันเห็นใจกันเนาะแล้วก็มีความสุขเวลาเราเห็นใจคนอื่นเนี่ยเรามีความสุขนะมันสุขใจตัวเราเนาะเราใจสบายใครจะโกรธเราไม่ได้โกรธด้วยเนาะเหมือนอย่างนางอุตราน่ะนางศิริมาแก
แกหึงนางอุตราคิดว่ามาแย่งผัวแกที่แน่นางอุตราเนี่ยแกจ้างมาอยู่กับผัวแกคือนางอุตราเนี่ยเป็นพระโสดาบันก็ไปให้นางสิริมาเนี่ยมาอยู่กับสามีแกผัวแกสามีแกแหละ15 วันเนาะโยมปุญญวัฒน์เนาะวันละ1,000ทีนี้นางสิริมาเนี่ยพอมาอยู่ก็ลืมเขาเรียกลืมตัวน่ะลืมข่าววันสุดท้ายก็เห็นเขายิ้มให้กันเขาเย้ยกันก็เลยหึงเอาน้ำร้อนไปเทใส่นางอุตรานางอุตราก็คิดว่าโอ้ถ้าเขาไม่ได้มาอยู่กับสามีเราไม่ได้ให้ทานแกคิดเมตตาเนาะก็สงสารคนที่ไม่ดีแล้วก็แม้แต่คนใช้จะไปทำร้ายแกก็ช่วยห้ามสุดท้ายแล้วนางสิริมาเนี่ยแบบยอมใจบอกเรามาทำร้ายเขายังหวังดีต่อเราแล้วก็นะทำยังไงมาขอโทษกันแล้วก็ไปหาพุทธเจ้าสุดท้ายไปฟังธรรมพุทธเจ้าก็บอกว่าบุคคลทั้งหลายเนี่ยเอาชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธเอาชนะคนไม่ดีด้วยความดีเอาชนะคนตนีด้วยการให้เอาชนะคนพูดแหละเลาะแหละด้วยคำสัตย์พอฟังธรรมแล้วในธรรมบทเนี่ยนางสิริมาบรรลุโสดาบันแต่นู้นในอุตราวิมานในพระไตรปิฎกนางอุตราก็ได้บรรลุเป็นพระสกทาคามีแล้วพ่อแม่และสามีด้วยได้ฟังธรรมบทนี้แหละได้บรรลุเป็นพระโสดาบันนะโยมปุญญวัฒน์แต่มาถ้าเราอ่านแต่ธรรมบทเนี่ยเราจะไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยเราไปอ่านในอะไรนะอุตราวิมานเคลียร์เลยนะนั้นมันเหม็นหน่อยแต่จะเอาไม้บอกนะโยมปุญญวัฒน์นะแต่มาได้ไม้แล้วไม่ให้ใครง่ายๆนะนี่มันไอ้ทิศบีไม่มาแย่งด้วยวันนี้อันนั้นก็อนุโมทนากับพวกเราเนาะพวกเรามีเมตตาต่อกันครูบาอาจารย์ที่มาก็เหมือนกันนะโดยเฉพาะหลวงพ่อรองนะรองจังหวัดนี่เดี๋ยวไปเดินเดี๋ยวไปท่านก็เป็นห่วงเนาะครูบาอาจารย์มาแล้วก็หลวงพ่ออุดมวรานุวัฒน์แม้แต่หลวงพ่อต้นนะได้จัดรายการร่วมกันนะทีเนาะเสียงเหนือกับเสียงตาดนี่มันจะออกไปยังไงเนาะแกก็นะมีหลายบรรยากาศพาญาติโยมมาจากสุพรรณมาหรือยังสุพรรณนะกินข้าวจี้นะสุพรรณก็ลื่นได้นะโอ้ไม่ได้ระวังลื่นไอ้นั่นก็อาศัยเมตตากันเนาะครูบาอาจารย์ท่านก็มุ่งมา่ปรารถนาดีตั้งแต่หลวงพ่อนะพระครูจริยะสารธรรมยังอยู่ท่านก็มาช่วยแม้แต่จากไปแล้วก็ยังนะมีความหวังดีนะอยากให้เกิดคุณงามความดีท่านก็มาเนาะมาให้กำลังใจพระอาจารย์ประหลัดณรงค์ฤทธิ์ครูบาอาจารย์แล้วก็หลวงพ่อที่ผมฟังรายการท่านตอนเที่ยงนู้นวัดพิษโสภารามหลวงพ่อครูเกษมนะวัดพิษเนี่ยอาตมาไปครั้งหนึ่งแล้วไปได้กรอนนี้มาไม่รู้ใครแต่งแล้วมาจดไว้โยมปุญญวัฒน์ฝั่งสมุทรสุดฟากฟ้าชลาลัยเรือแล่นลัดตัดไปฝั่งข้ามสงสารฝั่งยาวไกลเกินฝ่านาท่านเพียรเถิดอย่าขั้นค้ามไม่ท้อคงถึงเพราะเราอ่านแล้วเราชอบแต่มาก็เอามามิกกับคาถาของท่านมหาชนกที่ท่านว่ายน้ำอยู่แล้วนางฟ้ามาบอกว่าท่านไม่เห็นฝั่งท่านจะพยายามไปทำไมพระโพธิสัตว์ก็บอกว่าโสอะหังวายมิสามิยะถาสติยะถาพลังคัดฉังปาลังสมุทธสักกัดสังปุริสการิยังเหล่านั้นจะพยายามตามความสามารถตามกำลังจะทำความเพียรที่บุคคลควรทำไปให้ถึงฝั่งแห่งมหาสมุทรนี่เอามามิกกันเนาะแล้วเราก็เนื่องนี่วัดพิษโสภารามสมัยก่อนหลวงพ่ออยู่เนาะหลวงพ่อองค์เก่าท่านเจ้าคุณท่านก็ทั้งปริยัติปฏิบัติและอาตมาเนี่ยพระเจ้าคุณราชปริยัติยาธรอาตมาไปผาชนะใดครั้งแรกก็เพราะลูกศิษย์วัดพิษอันนั้นอาตมาไปนอนที่ภูอานนท์ก็ใกล้แล้วเนาะโขงเจียมอยากจะขึ้นไปผาชนะใดเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วลูกศิษย์วัดพิษมาหากล้องหรืออะไรก็มาแล้วเขาก็
เอารถ4 ประตูมาจะขึ้นไปผาชนะใดเราก็เฮ้ยไปด้วยเราไม่รู้จักนะว่าเขาเป็นลูกศิษย์วัดพิษเอาพระด้วยกันเนาะจะวัดไหนก็เอาเถอะไปพอไปแล้วโอ้ไปเห็นบรรยากาศบนผาชนะใดก็ครั้งแรกเนี่ยไปกับลูกศิษย์วัดพิษแล้วก็ไปที่ไหนอย่างไปวัดสร้อยทองไปไหนก็จะไปเจออันนี้ลูกศิษย์วัดพิษนะวันนั้นไปที่วัดใหญ่จอมปราสาทที่สมุทรสาครท่านเจ้าคุณรูปหนึ่งก็ลูกศิษย์วัดพิษเหมือนกันไม่รู้ท่านเจ้าคุณอะไรอาตมาก็ไม่ได้ถามชื่อท่านมาคุยกับหลวงพ่อเอกเอ้าเนี่ยลูกศิษย์วัดพิษแสดงว่าคำสอนหรือว่าการกระทำดีที่ครูบาอาจารย์ท่านสร้างไว้เนี่ยปริยัติปฏิบัติเนี่ยมันแผ่ไปนะโยมปุญญวัฒน์วัดอาจจะสูญสิ้นสลายแต่คำดีคำสอนเนี่ยมันฟุ้งขจรไปเหมือนอย่างถ้าใครถามว่าท่านแม็กมาจากไหนโอ้เคยไปอยู่วัดท่ามาโอ2 ปีอยู่สาขาอีก3 ปี5 ปีหลวงพ่อมหาสมปองมุติโตเคยอยู่ถึงวัดนะมันจะเป็นยังไงก็ไม่ได้เรื่องแปลกแต่ว่าเราเนี่ยได้วิชาได้ความรู้จากสำนักนะเรียกว่ายามมีอยู่อย่าลืมถิ่นนะที่เคยอยู่เนี่ยยามมีความรู้อย่าลืมครูที่เคยสอนยามมีคู่รักอย่าลืมพ่อลืมแม่ที่คอยกอดนอนนะยามนึกถึงคำสอนก็ให้กตัญญูต่อพระธรรมอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มันเตือนใจนะคนมีบุญทั้งหลายอย่างนั้นสาธุนะกับครูบาอาจารย์พระอาจารย์น่าจะมีอะไรหรือเปล่ากิจกรรมพระอาจารย์มานะผมไม่รู้ด้วยนะผมก็ว่าผมไปเรื่อยนะจะบิณฑบาตไม่บิณฑบาตตอนนี้กินอย่างเดียวนะทานอย่างเดียวลงทานแล้วจะมีบิณฑบาตไหมยอมเช้าแล้วจะยังไงแต่น่าจะมีเนาะเดี๋ยวหลวงพ่อพระครูอุดมก็จะมาประชาสัมพันธ์นั้นก็อาศัยเมตตากันนะยายนะรักกันแพงกันสงสารกันเห็นใจกันเนาะว่าเราเมตตากันจิตมันเป็นกุศลจิตที่เป็นเมตตาเนี่ยมันไม่ได้เกิดสภาวะเดียวยายรู้ไหมไอ้เกิดแต่หัวหน้ามันก็คืออโทสะเรียกไม่โกรธแต่เวลามันเกิดเนี่ยมันมาทั้งกลุ่มเลยนะมาทั้งพวกศรัทธาสติหิริโอตตัปปะอโลภะแล้วก็อโทสะเนี่ยมาหมดเลยนะตัตตระมัชฌตตากายปัสสติจิตตปัสสติเนี่ยมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะเนี่ยเหมือนอย่างพวกเรามาเนี่ยอาจารย์แม็กก็หมาอาจารย์ต้นก็หมากันหมดเลยหมากันทั้งหมดเลยเนี่ยมากันทั้งหมดอันนั้นเวลากุศลหรือคุณงามความดีมาเนี่ยมารวมกันนะเหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงแก่พระบอกว่าการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้านำความสุขมาให้การแสดงสัตธรรมก็นำความสุขมาให้ความสามัคคีของหมู่ก็นำความสุขมาให้ความเพียรของคนที่สามัคคีกันก็นำสุขมาฉะนั้นเวลาทำกุศลเนี่ยคนก็จะไปร่วมกันคุณโยมปุญญวัฒน์คล้ายๆกับเป็นสภาพหนึ่งที่ไม่ค่อยแตกกันถ้าใครเคยไปอินเดียเนาะจะเห็นภาพถ้ามาไปแล้วประทับใจที่อินเดียบางคนสวดก็สวดไปโยมปุญญวัฒน์บางคนนั่งก็นั่งไปบางคนสวดก็ไม่สวดเหมือนกันอีกเราสวดแบบไทยๆก็โยโสภะคะวะพม่ามาใกล้ๆนะโมตัสสะภะคะวะโตเขาก็สวดกันเข้าไปไปเจอทิเบตตีกลองไปด้วยโอ้ยมันจะเอาไงกันแน่เนาะแต่ว่าสามัคคีกันอาตมาก็มองตาไม่มีใครหงุดหงิดนะไทยก็สวดก็ยิ้มพม่าสวดก็ยิ้มทิเบตสวดก็ยิ้มแต่พวกเราเนี่ยเวลาเรามานั่งถ้าอาจารย์มหาปอดหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปปากนมะกลังกโลมะเสยายนงรักนะโมเดี๋ยวคนข้างๆดังทำไมนักอย่าไปโกรธกันนะขนาดทิเบตลังกาพม่าไทยก็ยังไม่โกรธนี่แค่เสียงดังหน่อยก็อย่าไปหงุดหงิดเนาะเราไม่ได้สั่งสมมาเนาะโอ้ยถ้าจะให้มันอย่างนั้นเนี่ยเพลงเนี่ยมันก็มีแต่เพลงเดียวแหละยาย
สุรพลอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับสุนทราภรณ์ใช่ไหมสายันยอดรักไม่ได้เกิด มันยังมีหลายทำนองเนาะพูดเรื่องทานเนี่ยพูดกันแล้วกันดีอาจารย์แม็กก็พูดแบบอาจารย์แม็กอาจารย์ต้นก็พูดแบบอาจารย์ต้นหลวงพ่ออุดมก็พูดแบบหลวงพ่ออุดมหลวงพ่อพระครูศรีก็พูดแบบพระครูศรีแต่ก็พูดเรื่องทานนั่นแหละใครจะมีความรู้มากความรู้น้อยมีความเข้าใจมากเข้าใจน้อยนั้นเนี่ยเราได้ให้ความรู้ร่วมกันนะให้เกิดความดีงามร่วมกันเอานู่นเห็นแล้วโยมอะไรนะที่มาจากอะไรนะเดี๋ยวมานึกก่อนฮะคุณนพอะไรนะคุณนพคุณตัวอะไรนะสำนักเข้าสมาธิเซ็นเตอร์นี่ก็มาเนาะเดี๋ยวอาตมาจะปล่อยไมค์แล้วนะเห็นคนมาเยอะๆอาตมาก็กลัวคนเหมือนกันเนาะแต่ว่าตอนแรกไม่มีคนนี่ชอบแยกไมค์อุ้ยนี่พระครูยังไม่มาหรอกแม็กเดี๋ยวเขาแกมหมดแล้วแม็กมาแล้วแต่พระครูไม่มาอาตมาก็ชอบอยู่นะไมค์น่ะอันนั้นก็เมตตากันเนาะเห็นใจกันแล้วก็ให้ความรู้กันหลวงพ่อวัดป่าจริยธรรมเนี่ยแกทุ่มเทกับงานนี้คือให้เสียงแห่งความรู้เนี่ยแกพูดนะเวลาอาตมาชอบดูแกแล้วแกขึ้นต้นรายการสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติแกแกก็ให้ความรู้การให้ความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดชนะการให้ทั้งปวงและคนที่ได้ความรู้เนี่ยจะเอาไปต่อเติมเต็มท่านพูดไว้ในหลักฐานว่าจะมีทรัพย์มากมายมีข้าวของมากมายแต่ถ้าไม่มีความรู้ไปไม่ได้ไม่ให้ใครแต่พอมีความรู้แล้วเห็นผลของทานอย่างทานเนี่ยพระพุทธเจ้าแสดงอุบาสกคนหนึ่งฟังว่าคนให้จะมีทรัพย์คนชวนคนอื่นก็จะมีพวกมีบริวารอันนี้นะเกิดชั้นหน้าชั้นใดแต่ปัจจุบันก็เป็นที่รักที่ชอบใจของสรรพสัตว์คนดีคบหาชื่อเสียงฟุ้งขจรไปไม่เหินห่างจากธรรมของคฤหัสถ์แล้วก็ไม่เก้อเขินเวลาเข้าไปในสมาคมใดตายแล้วไปสู่สุคติโลกสวรรค์พวกคนฟังแล้วโอ้ยมันมีคุณค่าและการให้ก็ไม่ใช่คติเดียวก่อนให้กำลังให้หลังให้คนยิ่งศึกษามากๆยิ่งฟังมากๆนี่เวลาหลังให้มันเกิดแต่บุญเขาเรียกว่าศรัทธาปุญญังปวัตติโอ้ยก็ยิ่งอยากให้นี่มาแล้วโอ้จะได้คืนไม้แล้วนะมาเนี่ยอุตส่าห์แย่งไม้อู้ใครไปปลุกมาเนี่ยอู้มาได้ยังไงเนี่ยนะนิมนต์อาจารย์ขอโทษนะครับแซวแล้วมันแซวเล่นหรอกนะมีใครแซวได้เหมือนพี่ชายเหมือนอะไรคนหนึ่งเนี่ยโยมปุญญวัฒน์มาจากจังหวัดตราดเหมือนกันด้วยนะเอาลงทานนะคุณรัตดาสุริยธรรมนะอะไรนะขนมอะไรนะกะหรี่ปั๊บบ้านด้วยปลาดุกบดหรือยังนะหมดหรือยังลงทานนะอะไรล่ะปันสุกเมนูก็ขนมจีนซาลาเปานี่ปากชมหมดหรือยังลงทานยายเหลาแถวอุทุมยายทองอ่อนเวียงจันทร์เวียงอันมันทำไมมันเขียนน่าจะจันเนี่ยผิดนะเนี่ยเวียงจันทร์นะจันไปก่อนนะไม่อันนะเมนูก๋วยเตี๋ยวนาด้วงหมดหรือยังแล้วก็อะไรนะนึ่งเกี๊ยวนี่ยายหนูนายนะแสนสดครอบครัวโอ้นี่ก็โมทนาบุญเนาะญาติธรรมหนองแคนอันนี้อะไรนะก๋วยจับมาแม่กระเช้าญาติพี่น้องเมนูข้าวต้มมาไหมอ่านไปไม่รู้มันมีมั้งหรือเปล่านะตะโก้นะตะโก้มองอาจารย์แม็กเอาที่ไหนมาอ่านวะเจ้าภาพไม่เห็นมีเลยหมดไปแล้วมั้งเมื่อวานแล้วก็ญาติธรรมนาดอกคำนะน้ำชามะม่วงแล้วก็ขนมโอ้สาธุคุณโยมหนูพิษนะชมพูวิเศษแม่สำเนียงภูดงดาดนี่โอ้ยืนอ่านแต่มาไม่ได้แว่นมาเนาะโทษทีนะเอาเมนูอะไรเนี่ยข้าวจีวุ้นนะมาโอ้อ่านอาหารเนี่ยมันต้องโยมแล้วมั้ง
พระเนี่ยไม่ไหวเนาะตาลายยายเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บแรงไว้ก่อนนะโอ้ยค่อยเนี่ยไม่ถนัดอ่านอย่างนี้ค่อยออกรายการค่อยก็ไม่ถนัดถ้าหลวงพ่อนิรุตให้ค่อยออกรายการอ่านชื่ออย่างนี้ค่อยตายแล้วค่อยไม่ออกแล้วล่ะโอ้ยค่อยอ่านชาดกเนาะแล้วก็เอามาเล่าให้อ่านแล้วมันสะใจเดี๋ยวเนี่ยเรื่องแรกชาดกเรื่องแรกก็ชื่ออปันนกะชาดกเดี๋ยวค่อยอ่านนี่อปันนกะชาดกเนี่ยท่านพูดถึงเราเนี่ยจ้องตามคนดีทีนี้ท่านก็พูดถึงว่าต้นเนี่ยมันมีพ่อค้า2 กลุ่มหนึ่งเนี่ยไปค้าขายแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยกลับมาเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปตายหมดทีนี้กลุ่มไหนไปก่อนกลุ่มที่ตายหมดเนี่ยไปก่อนเราก็รู้นะว่าไปข้างหน้ามันจะมีข้าวมีน้ำอาหารไม่ค่อยมากแล้วก็มีโจรมีสัตว์ร้ายมีพวกพูดผีปีศาจมนุษย์อันนั้นก็ต้องเตรียมน้ำเตรียมข้าวเตรียมพวกคุ้มกันพวกคนเก่งมีดเก่งดาบหมอผีก็ต้องเอาไปทีนี้พอไปแล้วไปเจอพวกมาหลอกเขาเรียกอมนุษย์ก็แปลงตัวเป็นคนนี่แหละตาแดงผมเปียกหน้าเปียกบอกว่าพวกท่านทิ้งเถอะทิ้งน้ำจะได้ไวทิ้งข้าวเฮ้ยจะไปคุ้มกันทำไมไปเร็วๆจะได้ถึงที่เร็วๆแล้วจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยพวกนี้ก็ฟังแล้วก็เชื่อพอเชื่อก็เทน้ำเทข้าวทิ้งหมดพอไปทีนี้หิวไม่มีอะไรจะกินก็ลำบากแล้วก็สุดท้ายถูกพวกอมนุษย์จับกินหมดนี่มันก็จะมีแรงอะไรไปคุ้มกันจะมีแรงไปจำคาถาใช่ไหมเพราะไม่มีแรงไม่ได้กินน้ำกินข้าวพอพวกนี้ตายกลุ่ม2ก็ไปกลุ่ม2เดินทางไปเนี่ยหัวหน้าก็รู้กันดีว่าคือพระโพธิสัตว์กลุ่มแรกเนี่ยพระเทวทัตกลุ่ม2พาพวกไปพอไปเจอพวกอมนุษย์มาหลอกก็สะกิดบอกว่าพวกนี้ไม่ใช่ญาติแล้วเขาก็บอกแล้วตรงข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีน้ำไม่มีข้าวมีอมนุษย์มีโจรมีสัตว์ร้ายนั่นอย่าทิ้งเก็บไว้น้ำข้าวรักษากันไปพอไปแล้วทีนี้ไปเจอข้างหน้าไปเห็นยิ่งมีกำลังใจเนี่ยตายกระดูกขาวเก็บของที่มีค่าใส่แล้วก็ไปค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยพระเจ้าก็เลยสรุปให้พระทั้งหลายฟังให้โยมฟังบอกว่าอปันนกังฐานะเมเกคนที่พูดถูกเนี่ยมีอยู่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระสาวกกับกัลยาณปุถุชนบอกว่าให้ทานดีรักษาศีลดีภาวนาดีเนี่ยเขาพูดอย่างนี้แล้วก็พูดไม่หยุดแต่มันจะมีกลุ่มหนึ่งเขาเรียกไอ้ทุติยังอาหุตักกิกาพวกนี้พูดผิดคิดไปเรื่อยแล้วก็พูดไปเรื่อยแล้วก็เรียกว่าไม่มีคุณค่าทางด้านจิตใจโอ้ยเป็นผู้ชายจะมาทนเป็นพระทำไมก็ไปมีเมียซะก็หมดเรื่องร่างกายมันต้องการเนี่ยพูดเงี้ยไม่ถูกให้ทานทำไมสิ้นเปลืองเงินทองพูดไม่ถูกแต่คนพูดอย่างเงี้ยคนจะชอบมันสะใจเนาะโดนใจเนาะก็เลยไอ้ทุติยังอาหุตักกิกานี่พระเจ้าเลยบอกว่าคนมีบุญเนี่ยจะเป็นเอตะทัญญายะเมธาวีตังคันเหยทปันนกังเอตะนี่คือนั้นเมธาวีคนมีบุญมีปัญญาอาทายะถือเอาแนวทางที่ถูกต้องตังคันเหยทปันนกังแล้วไม่หวั่นไหวถ้าเราทำอะไรถูกมันต้องเสกโลโซไม่อ่อนแอไม่หวั่นไหวบางทีมันจะมีใช่ไหมเราไปอ่านในพุทธประวัติแม้แต่พ่อแม่บางทีก็ไม่เอากับลูกนะพระรัฐบาลเนี่ยพ่อเนี่ยใช้3 แผนจะเอาลูกศึกให้ได้ถ้าลูกไม่เป็นพระอรหันต์เสร็จแผนแรกใช้เงินแผน2ใช้ผู้หญิงแผน3ใช้คนมีกำลังแต่ท่านเป็นพระอรหันต์ท่านเหาะหนีนั้นเขาไม่ตามเราอยู่แล้วคนที่ไม่อยากให้ทานก็บอกไปสิ้นเปลืองทำไมไปเสียเวลาคนที่ไม่รักษาศีลก็เฮ้ยไปรักษาศีลแล้วกินอะไรต้องโกงต้องเบียดเบียนคนที่ไม่ฟังความจริงของชีวิตพูดเรื่องร่างกายไม่งามรูปไม่เที่ยมคนพวกนี้ก็จะเกิดมาทุกยุคทุกสมัยแล้วก็คัดค้านอันนั้นไม่ต้องไปหวั่นไหวถ้าเราได้ยินได้ฟังคำที่ดีปลุกเร้าจิตใจแล้วเหตุการณ์เนี่ยเมื่อพระพุทธเจ้าแสดงเพื่อนท่านอนาถะเนี่ยทีแรกนับถือพุทธเจ้าพอพุทธเจ้าจาริกไปที่อื่นก็ไปนับถือพวกเดรัจฉีพอพุทธเจ้าแสดงชาดกเรื่องแรกท่านพระอาจารย์บรรลุหมดเลยเข้มแข็งเลยดูสิโอ้ยมันต้องอินเตอร์เทนตลอดแต่แล้วว่าใจเราเนี่ยต้องสร้างกำลังใจมาเด้อเนี่ยต้องบอกตลอด
เอาตรงไหนมาใครจะจัดเดี๋ยวจะปล่อยไมค์ให้อาจารย์นะเดี๋ยวยังไม่ปล่อยนะใครที่จะจอดรถตรงไหนพระอาจารย์ลองบอกเอาตรงไหนเดี๋ยวโยมใครโยมวัดป่าน่ะโอ้ยอย่าไปใช้นักนะดูหน้าตาแต่ละคนเนี่ยเหมือนกันเอาโยมรถตรงเนี้ยก็รถพระครูศรีอย่างเงี้ยรถโยมเนี่ยเอาออกตรงไหนพระอาจารย์บอกเลยเดี๋ยวโยมเอาตรงนี้นะคะขอเมตตาเนาะโยมที่คณะกรรมการช่วยจัดหน่อยเนาะรถตรงไหนจอดฝังทางพระอาจารย์ชี้เป้านะจะได้เดินบิณฑบาตนะให้สอดคล้องให้ได้ภาพลักษณ์เนาะสวยงามอันนั้นพระ55 รูปนะจะเท่าแถบนี้ทำไมต้องเท่ายุทธผมเกินไม่ได้เหรอ56พระอาจารย์ปีหน้าจะได้56ผมเป็น52ดังนั้นอนุโมทนากับครูบาอาจารย์แล้วก็ดีเนี่ยผมไม่เป็นนะเรื่องไม้เนี่ยแต่ผมจะโม้อย่างเดียวให้ผมไปปรับเนี่ยผมไม่เป็นผมว่าดีแต่อ่านพระไตรปิฎกแล้วก็เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้พูดย้ำอยู่นั่นแหละอาตมาก็ชอบนะเวลาเห็นญาติโยมมีกำลังใจแล้วก็บอกเนาะนี่ไปประชุมกันที่พุทธมณฑลหลวงพ่อรูปหนึ่งท่านเป็นเจ้าคุณท่านบอกว่าพระศาสนาเนี่ยก็มีหลักก็คือพระพุทธเจ้าคำสอนเนี่ยรวมเป็น1ก็ได้2ก็ได้หลัก2ก็สถานที่หลัก3ก็ผู้คนหลัก4ก็วิธีการเพราะนั้นถ้าใครรักษาหลักของแท้ก็คือหลักทำไว้นะวิธีการก็ปรับไปได้ผู้คนก็เปลี่ยนไปได้ที่ก็เปลี่ยนไปตามความดีถ้ายังตั้งอยู่ในศีลในธรรมของพระพุทธเจ้าแสดงว่าที่นั้นก็เป็นที่ที่คนดีจะมาใช้สอยวิธีการก็เป็นทานศีลภาวนาและผู้คนก็เป็นคนที่มีบุญมาร่วมด้วยช่วยกันพระอาจารย์แต่ถ้าตรงนั้นขาดศีลขาดธรรมคนก็เป็นแต่เรื่องของยื้อแย่งแข่งขันแล้วก็วิธีการก็แต่เรื่องอะไรนะมาร์เก็ตติ้งนะคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งเป็นเรื่องหาธุรกิจมาทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็ทีนี้สถานที่ผู้คนตรงนั้นก็ไม่น่าเข้าใกล้ไม่น่าอยู่ดังนั้นก็อนุโมทนาเนาะคณะกรรมการลองดูที่ใครที่พอจะช่วยเหลือเกื้อหนุนเขาจะจัดยังไงอาตมาเนี่ยมองไม่ออกเลยนะเพราะว่านานๆก็มาทีเราวัดป่าเนี่ยนะแต่ไม่มีงานก็ไม่ได้โผล่มาหรอกนะอันนี้ก็นึกถึงหลวงพ่อนะหลวงพ่อนิรุตที่ท่านเสียไปแล้วแหละเนาะแล้วก็นึกถึงครูบาอาจารย์นะโผล่มาแล้วก็ได้กำลังใจนะเพราะว่าไม่กี่วันจะเข้าพรรษาแล้วนะวันที่30จะได้ไปศึกษาเรียนรู้ไปทำความดีต่อไปแล้วก็อนุโมทนานะมาชวนบอกนั่นมหาเอกไอ้ท่านพระเอกไปท่องปฏิโมกข์เผื่อได้ไปเรียนรู้มาเพราะว่าพระปฏิโมกข์นี่เป็นหัวใจของพระตั้งแต่ข้อ1ข้อ2 200กว่าข้อนั้นไม่ง่ายนะแล้วท่องแล้วทุกวันพระ15 ค่ำ14 ค่ำจะต้องมาสวดกันถ้าไม่สวดนี่อาบัติทุกกฎครั้งหนึ่งพระอรหันต์เนี่ยพระมหากัจจายนะพระมหากัปปินะกับกัจจายนะนี่รูปงามกัปปินะเนี่ยเป็นพระอรหันต์แล้วบอกว่าพระอรหันต์เนี่ยไม่ต้องฟังแล้วมั้งไม่ได้พุทธเจ้าไปตอนนั้นเลยนั้นก็เลยไปด้วยฤทธิ์แล้วไปบอกว่าถ้าเธอไม่ฟังแล้วใครจะฟังถ้าไม่ฟังเนี่ยอาบัติทุกกฎคือกระทำน่าเกลียดอันนั้น200 กว่าข้อฟังนี่ก็ยังยากถ้าไปท่องได้เนี่ยโอ้ยเนาะมันเยอะนะ40 กว่าหน้าแต่พอไปเจอพระพม่า40 หน้านี่เขาท่องกัน2 วันเขาจำพระไตรปิฎก45 เล่มจำยังไงเนาะแต่มาเคยเจอที่วัดท่ามาโอองค์นั้นจำแล้วแกมารักษาตอนนั้นไปเจอกันอีกทีท่านจำยังไงเนาะบุญเก่าท่านเนาะยายเอ้ยเราเนี่ยจะจำบทแห่งธรรมสักบทนี่และเวลาศาสนาหมดเนี่ยท่านจะพูดถึงหมดสิ้น5 ลักษณะในอัตถกถาอังคุตตรนิกายเนี่ยหมดคือคุณธรรมหมดก่อนเขาเรียกอธิคมะหมดที่2คือปฏิบัติหมดคือไม่มีใครทำตามอย่างที่3การเรียนหมดเรียกว่าปริยัติสิ้นอย่างที่4ที่5เนี่ยก็จะไปใกล้ๆกันคือเพศของนักบวชปลอมกับพระบรมสารีริกธาตุทีนี้พอคุณธรรมหมดเนี่ยเขาเรียกอธิคมะอันตรธานมนุษย์ทั้งหลายจะเป็นฝรั่งไทยจีนลาวยวนเนี่ยประมาณ 7-8 พันล้านคนไม่มีพระโสดาบันสักคนเดียวอันนี้หมดเขาเรียกว่าอธิคมะอันตรธานเราก็ไม่รู้เนาะตอนนี้อาจจะยังมีหรือหมด
ทีนี้ปฏิบัติหมดเนี่ยท่านพูดถึงพระเนี่ยทรงเนี้ยพระภิกษุเนี่ยไม่รักษาปาราชิกไว้ขาดจากความเป็นพระอันนี้หมดนะแต่ถ้ายังเป็นพระอยู่ยังมีพ่อต้นอาจารย์แม็กมีพระครูอุดมท่านรักษาปาราชิก4ไว้เพราะขาดข้อเดียวไม่ใช่พระแล้วนะถึงโยมจะบอกว่าพระยังไงก็ไม่ใช่พระใช่ไหมอันนั้นปฏิบัติหมดเนี่ยเอาพระไว้ถ้าพระหมดปุ๊บเหลือแต่เนนเนี่ยเกลี้ยงเลยนะไม่มีเหลือนั้นปฏิบัติอันตรธานเนี่ยพระไม่มีเหลือสักรูปเดียวในโลกนี้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยนะทีนี้พอมาถึงปริยัติอันตรธานไม่มีใครจำคำสอนได้ซึ่งเป็นพระบาลีอัตถกถาฎีกาเนี่ยจำสักคาถาเดียวก็ไม่ได้อย่างคาถาอัสสชิเมื่อวานเนี่ยใครฟังหลวงพ่อน้ำโสมพูดยายจำได้ไหมจักท่านว่าอะไรนะเอาคาถาเนี่ยเขาจารึกในแผ่นในเสาหินของพระเจ้าอโศกด้วยมั้ยเรียกว่าคาถาอัสสชิซึ่งพระอัสสชิแสดงกับพระสารีบุตรตอนเจอกันน่ะเยธรรมาเหตุปภวาเตสังเหตุงตถาคโตอาหะเตสัญจโยนิโรโทเอวังวาทิงมหาสมโนเนี่ยแปลเป็นภาษาเราก็ทำเราใดมีเหตุเป็นแดนเกิดพระตถาคตตัดเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและตัดเหตุแห่งความดับแห่งธรรมเหล่านั้นพระมหาสมณะมีปกติตัดอย่างเนี้ยคาถาเดียวไม่มีใครจำได้ผู้นำในยุคนั้นอยากฟังมากใครพูดได้ให้100,000เงียบกริบมีแต่มันไม่เหมือนเพลงเนาะเพลงเนี่ยไม่ต้องจำยายมันท่องได้เลยเนาะแต่มาเนี่ยพี่ชายมันร้องเพลงสุรพลไม่ได้ท่องมันไปจำมันตอนเป็นขี้เหล้าเนาะสิ้นสุดกันทีไม่ว่าโอ้ยไปจำมายังไงไม่ได้ท่องแล้วมันลืมยากด้วยนะบางทีมาแล้วไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมแต่ว่าธรรมของพระเจ้าเนี่ยจำยากแล้วลืมง่ายถ้าไม่ทวนไว้เนี่ยโยมนบไปหมดทวนแล้วทวนอีกนะอาจารย์ต้นนะอาจารย์ต้นเนี่ยแกจำปฏิโมกข์ได้200 กว่าข้อไม่ทวนเนี่ยหายหมดเพราะนั้นคำสอนพระเจ้ายังอยู่กับพวกเราท่านทั้งหลายทั้งอุบาสกบาสิกาพระสงฆ์เนี่ยยังจำทีนี้เหลือ2 อย่างหลังเมื่อปริยัติไม่มีใครจำได้ก็เหลือพระปลอมเขาเรียกเพศภาษาบาลีก็ลิงคะอันตรธานตอนอ่านมันมีด้วยเหรอใครไปอินเดียมั้งใครเคยไปฝังตัวอยู่อินเดียมั้งโอ้โนไอ้นี่เอากับพระแบบเขาเราไม่รู้เนาะว่ามันมายังไงไปยังไงแต่ว่าใช่ไหมแต่ว่าผ้าเหลืองพันมือห้อยหูเนี่ยก็เรียกโคตรภูสงฆ์และพวกเนี้ยก็อาศัยอยู่ในศาสนาแต่คนไม่มีอย่างแรก2 อย่าง3 อย่างแล้วก็อาศัยพวกนี้ทำบุญพระเจ้าบอกยังนับไม่ได้บุญเหมือนน้ำร้อนเนี่ยต้มเดือดเอามาดับไฟน้ำร้อนกับไฟมันดับกันได้หรือได้คนชั่วเขาเรื่องของเขาคนดีก็คิดดีอย่างพระโพธิสัตว์เห็นพระปลอมมาปลอมแล้วก็แทงแกตอนเป็นช้างแกก็คิดเป็นบุญได้นะว่าผ้ากาสาวะนี่เป็นของคนดีตึกเป็นกุศลแล้วก็เอางาอะไรให้เนี่ยนั่นคนมีบุญเนี่ยก็ชั่วดีก็เรื่องของเขาแต่เราทำเรื่องของเราคิดถึงคนดีทั้งหลายเนี่ยเพศพวกนี้รักษาอะไรพระบรมสารีริกธาตุพอเพศพวกนี้เริ่มเบื่อไม่อยากจะนุ่งห่มอย่างนี้แล้วผ้าเหลืองไม่ต้องใช้นุ่งกางเกงอย่างญาติโยมหมดผ้าขาวหมดพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเมื่อเพศนักบวชปลอมไม่มีแล้วเนี่ยก็จะมารวมกันที่พุทธคยาที่นาคพบที่ศรีลังกาเอามาอีกแล้วโอ้ไปนี่เห็นไหมโยมนั่งอยู่เต็มเจ้าไปโน่นค่อยรับแล้วนะเอาไปนี่สาธุค่อยก็ว่าไปงั้นแหละพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยมารวมกันแล้วก็แสดงยมกะปาฏิหาริย์แล้วก็ธาตุอันตรธานแล้วมาบอกโหนักบวชปลอมเนี่ยรักษาพระธาตุไว้นะเนี่ยถ้าหมดปุ๊บพระธาตุไปปุ๊บเรายมนบไปอ่านดูในอังคุตรนิกายอัตถกถาเนี่ยอันตรธานแต่ว่าจะก่อนหลังกันไม่นานและตอนนั้นเทวดาจะได้เห็นแต่มนุษย์ไม่ได้เห็นยมกะปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าที่แสดงคือพระเจ้าก็เรียกว่าอะไรล่ะถ้าภาษาบาลีเขาเรียกอธิษฐานไว้พระเจ้าเนี่ยเป็นนักวางแผนตั้งแต่ก่อนตรัสรู้จนถึงตรัสรู้แล้วก็วางแผนตอนที่พระเจ้าอโศกไปที่โคนโพและกิ่งโพขาดเนี่ยไปอ่านในมหาปรินิพพาน
ท้ายๆในพระวินัยเนี่ยบอกว่าพระเจ้าวางแผนไว้ ให้เหตุการณ์5อย่างนี้เกิดขึ้น คือพระราชาโศกมายืนที่ทิศด้านฝาต้นโพแล้วกิ่งโพขาด ให้กิ่งโพชำอยู่ในกระถางทองคำขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้า3ข้อนะตกลงมาอยู่ในกระถางขึ้นไปอยู่ท้องฟ้าแล้วก็อีก2ข้อก็คือพระบรมสารีริกธาตุกับพระแก้วบางส่วนเสด็จไปศรีลังกาโอ้แสดงว่าพุทธเจ้าวางแผนไว้หมดเลยนะนี่เนาะวางแผนให้วัดสกลาพราหมณ์แบ่งพระบรมสารีริกธาตุโอ้อันนี้พุทธเจ้าเนี่ยนักวางแผนแต่พวกเราเนี่ยอาจจะวางแผนอาจจะไม่ไกลหลวงพ่อพระครูจริยะเนี่ยแกก็คงวางแผนตอนนี้ได้3 เดือนแล้วนะสถานียังเปิดอยู่แต่ถ้าวันใดยายหมุนขึ้น96.50ฮัลโหลไม่สถานีวิทยุไม่ดังอ่ะอ๋อไม่มีค่าไฟหมดไปแล้วแต่ไม่เป็นเรื่องแปลกหรอกธรรมดาเพราะว่าแกก็วางแผนของแกมากขนาดนี้3 เดือนนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะวัดวาศาสนาดำเนินไปเป็นเรื่องของบุญคนมีบุญเนี่ยก็ไปอยู่ไหนก็ทำอย่างนั้นแต่คนที่มันบุญไม่มากไม่ใช่ธรรมดานะการจะมารักษาสถานที่วิธีการผู้คนแต่พอมันมีธรรมแล้วมันจะมาเองโยมนพเห็นมาเยอะแล้วใช่ไหมอย่างวัดสังฆทานพอหลวงพ่อจากไปก็มันก็มีเขาเรียกว่าภาษาวัยรุ่นก็ลวนแต่ถึงจะลวนอย่าไปมองไอ้ตรงลวนสิมองไอ้ตรงที่ได้อะคนที่ได้ไปเนี่ยมีโยมอย่างนี้ก็เพราะว่าได้ฟังธรรมอย่างนั้นมามีท่านแม็กเนี่ยก็ไปอยู่วัดท่ามาโอมาถึงตรงนั้นจะไปงอกที่อื่นคนที่ฟังธรรมของหลวงพ่อที่เปิดพระมหาม่อนท่านหลวงพ่อโชคหลวงพ่อเอกเคยมีความสุขกับธรรมะเนี่ยเขาจะมีวิธีคิดว่าเขาจะไปทำยังไงต่อให้ธรรมะเนี่ยอยู่กับตัวเขาอยู่ในโลกนี้นั่นคนพวกเนี้ยมีบุญถึงไม่ต้องอยู่ที่นี้แต่ธรรมะก็ยังอยู่คู่โลกไหมว่าแล้วดีเนาะเพลินนะเนี่ยได้คุยอย่างเงี้ยแต่มารู้สึกว่ามันมีกำลังนะนั้น3ให้นะให้ของให้เมตตากันและให้ความรู้กันนะครับได้เวลาเดี๋ยวก็นะพระครูบอกนะครับอาจารย์ต้นนะผมได้ไม้แล้วผมชื่นใจนะเช้าเนี่ยไม่มีใครแย่งเนาะ โมไปกันแหละเนาะก็อนุโมทนากับท่านคิดถึงท่านเนาะหลวงพ่อพระอาจารย์นิรุตเคยรู้จักกันทีแรกอาตมาออกเนี่ยมาออกอากาศกับแกเนาะแล้วก็ไปคุยกันแล้วก็ถามกันไม่ลงตัวโยมก็โทรมาตอนนั้นโทรเข้ารายการเหรอทั้ง3 องค์น่ะหยุดพูดได้ไหมเอาผู้ในการโดนไล่แล้วเนี่ยผมแล้วก็ไอ้ทิศแล้วก็หลวงพ่อนิรุตแล้วยังขำแล้วเขาก็ยิ้มเขาบอกผมพูดในการวิทยุนะไม่ให้ผมพูดแล้วใครจะพูดอาจารย์แม็กก็โทรมากลางดึกนะตอนนั้นเปิดสายพอรู้จักกันพอเราล่นเล่พระเนจร10 กว่าปีที่แล้วแกบอกอาจารย์แม็กออกรายการหน่อยโอ้ยบอกยังไม่ถนัดหรอกยังไม่เอาเทปเพราะผมว่าเคยออกรายการแถวจังหวัดตราดจังหวัดจันทร์พูดภาษาท้องถิ่นก็เอาเทปมาเปิดเขาเอาเทปมาเปิดได้สัก2-3 เดือนไม่ออกสดไปเลยแล้วก็พยายามทำแล้วเราก็ไม่ได้ช่วยอะไรแกเนาะค่าน้ำค่าไฟอะไรไม่เคยจะมาวุ่นวายนิมนต์ก็ไม่ค่อยอยากมาด้วยบางทีว่าท่านอย่ายุ่งกับผมเลยให้ผมอยู่อย่างนี้แหละผมอยากมาผมก็มาเอางั้นอนุเคราะห์อาจารย์แม็กอยากมาเมื่อไหร่ก็มาก็อาศัยกันเนาะอาศัยได้ช่วยกันนะได้จันโลงธรรมะแล้วก็อยู่ในศาสนาด้วยกันเนาะคุณโยมปุญญวัฒน์อันนี้แหละเป็นกำลังใจเพราะว่าถ้าเรายังอยู่ในศีลในธรรมยังตั้งอยู่ในกระแสของความดีในจิตใจเราก็จะเบ่งบานออกไปเหมือนกระแสของบุญน่ะมันก็ออกหน้าออกตาออกเสียงออกทางกายฉะนั้นมันไม่ได้บังเอิญเนาะที่หลวงพ่อรองจังหวัดจะมารักษาการหลวงพ่อพระครูอุดมพระอาจารย์ต้นพระอาจารย์มหาลำพันธ์จะเห็นคุณค่าของสถานที่นี้ช่วยกันปกปักรักษาทั้งงานกรรมฐานทั้งงานวิทยุไอ้นั้นคุณโยมทั้งหลายก็เห็นคุณค่าเนาะคุณโยมปุญญวัฒน์พระสงฆ์องค์เนรท่านเอาเราก็ถอยไม่ได้ต้องสละเวลามาช่วยค้ำครองแล้วประคับประคองค้ำชูกันไว้นี่ก็เป็นบุญเป็นจังหวะเป็นโอกาสของพวกเราเนาะที่จะได้มาร่วมกันฉะนั้นก็ทุกภาคส่วนนั่นแหละเนาะที่จะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็อาศัยเมตตาปรารถนาดีต่อกันว่าบางอย่างที่มันไม่ได้ดังใจพอไม่ได้ดังใจแล้วก็เมตตากันเนาะ
โยมปุญญวัฒน์พระเทวทัตเนี่ยพระพุทธเจ้าเห็นก่อนนะว่าจะมาทางนี้ แต่พระองค์คิดว่าการเข้ามาอยู่ในศาสนาเนี่ยจะเกิดคุณค่าโลกียฌานที่แกได้เนี่ยจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยพระเจ้ามองเห็นก็อนุเคราะห์แล้วก็อย่างที่พระเจ้าแสดงอักขิขันโธปมสูตรเนี่ยถ้าเราไปอ่านดูดีๆในอัตถกถาบอกว่าพระเจ้ารักพระเหล่านี้ทั้ง180รูปเนี่ยเป็นพระอยู่60อีก60ก็กึ่งส่วนอีก60ไม่ใช่พระพอพระเจ้าแสดงเรื่องการกอดกองไฟเรื่องเอาเชือกมาถูเท้าเรื่องเอาหอกมาปักอกเรื่องการกืนไอ้ถ่านไฟร้อนๆเนี่ยอักขิขันโธปมสูตรเนี่ยพระแบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็อักเลือดกลุ่มหนึ่งขอศึกแล้วกลุ่มหนึ่งก็บรรลุตรงนั้นเลยพระเจ้ามีเมตตาต่อพระที่ก็อักเลือดก็อักเลือดยังไงไปเมตตาไม่ตายเลือดอุ่นๆออกจากตัวน่ะออกจากปากเพราะท่านไม่ใช่พระท่านยังมาห่มโล้นโกนเหลืองเดินตามพระพุทธเจ้าเนี่ยเพราะขาดจากความเป็นพระแล้วนะสมัยนั้นนะแล้วพอพระเจ้าเห็นว่าถ้ายังไม่ถอดเปลือกออกเนี่ยแกจะไม่ได้และในอัตถกถาท่านขยายว่าพระพวกนี้ถ้าเปลี่ยนใจมาประพฤติธรรมก็ยังมีสิทธิ์บรรลุธรรมได้อันนี้ท่านว่างั้นนั่นจริงๆนะส่วนพระที่ท่านศึกท่านก็มีอาบัติติดตัวอย่างนี้อย่างนั้นไม่สามารถห้ามใจได้เราศึกเป็นโยมก็ได้ส่วนพระที่บรรลุนี่ศีลบริสุทธิ์ดังนั้นพระเจ้าเมตตาชี้ทางท่านทำอย่างนี้นะชี้ทางแล้วไปเจอทางตันนี้ทางออกใช่ไหมไม่มีทางตันเลยในศาสนาถ้าคุณอยู่ไม่ได้คุณก็ไปอยู่อย่างนี้ฉะนั้นของพระพุทธเจ้าเนี่ยไปได้มาเพราะเปอร์เซ็นต์ที่พระองค์บำเพ็ญบารมีนะอาสยานุสยญาณเนี่ยคนอื่นไม่ได้เพราะพระเจ้าได้มาเนี่ยได้มาแบบช่วยสรรพสัตว์จริงๆอาตมาไปอินเดียโยมปุญญวัฒน์ไปเห็นเขาแกะหินคนก็ไปซื้อวันหนึ่งเขานั่งเหยียบหินที่แกะแล้วก็ตอกป๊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 อกเราก็ไปยืนดูแล้วน้ำตามันไหลเกิดปีติคิดถึงพระเจ้าว่าโอ้พระองค์สละเลือดสละดวงตาสละศีรษะคือพระพุทธเจ้าเนี่ยไปเป็นใบไม้คนก็แย่งกันคนก็บูชาไปเป็นกระดาษคนก็ยกขึ้นไปเป็นหินเนี่ยคนก็ซื้อแล้วถ้าไปเป็นใจคนน่ะโอ้ยเขาจะสร้างเจดีย์ถวายหลวงพ่อหลวงพี่ครูบาอาจารย์เพราะอะไรเพราะใจคนที่เหมือนพระเจ้าก็คือใจคนที่ไม่โกรธไม่โลภไม่หลงไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมาอย่างที่ครูบาอาจารย์นำธรรมะมาเนี่ยใจมันจะเป็นอย่างนั้นได้มันไม่ได้บังเอิญมันต้องฝึกเพราะนั้นใจคนที่ฝึกเนี่ยโอ้ยสาธุเนาะสาธุสาธุต้องปล่อยไมค์มาแล้วยมนบมาโยมปุญญวัฒน์ก็ได้หรือหลวงพ่อไม่ได้อ่านรายชื่อเขาเลยนะเนี่ยอาตมาเนี่ยเดี๋ยวนนท์ทานกาแฟแกไม่กล้าแย่งไม้หรอกแกจะเดินบิณฑบาตตั้งแถวต้องแถวเดี๋ยวก่อนสินะครับเดี๋ยวทีละกังอาจารย์เอาไงอาจารย์จัดการนะตั้งแถวตรงไหนเอาเลยไหมกี่โมงระฆังยังไม่ลั่นเลยเอาเลย7:10 นาทีแล้วตั้งแถวยังไงตรงไหนไปเก้าอี้เตรียมต้องตรงไหนพระอาจารย์หัวแถวอยู่ตรงไหนข้างในนี่ใช่ไหมเอาข้างในนี่ออกไปหรือเอาข้างนอกอย่าต้องว่านะผมไม่เป็นมวยนะว่าผมไม่ได้นะผมเป็นแต่อาจารย์ต้นว่าผมจัดการไม่เป็นนะเอาแถวข้างในหรือข้างนอกพระอาจารย์ถ้าข้างในก็เอาแต่ตรงนี้ข้างนอกข้างนอกเขาบอกเฮ้ยข้างนอกไม่รู้เนาะคนเป็นร้อยนะครับครูบาอาจารย์เตรียมบาตรแล้วก็แม่ออกตั้งแถวนะคะพระอาจารย์ตรงไหนเริ่มจากตรงไหนชี้เป้ามาเนี่ยไม่รู้นะไม่รู้ว่าเขาจะทำกันยังไงนะตามเขาอย่างเดียวเอาแล้วอะไรกันนักหน้าเนี่ยคนสุพรรณเนี่ยเอาอะไรมานักห้องไม่ใช่น้อยนะเนี่ยอนุโมทนาสาธุเนาะเดี๋ยวมีโอกาสได้ไปนะอำเภออะไรนะของหลวงพ่อต้นเนี่ยอำเภออู่ทองนะเดี๋ยวมีโอกาสได้ไปมาใครจะใส่บาตรพระอาจารย์เอาตรงไหนตั้งแถวตรงไหนมาเดี๋ยวฝนตกเริ่มตรงไหนครับมาจับไม้แล้วโดนแล้วแม็กโดนแย่งไม้แล้วเสียงแกขังนะหลวงพ่อเนี่ยจัดแถวแล้วได้หมดผมไม่ได้หรอก
เรียกโยมยังไงก็หูพึงอะ ไปนิมนต์ไปฉัน ไปข้าวต้มแล้วเราไปแล้วล่ะขอบคุณพระอาจารย์มากนะผมเนี่ยปล่อยไม้ปุ๊บข้าวต้มปั๊บนี่อันนี้เอาให้ใครดีน้องใบประกาศ ครับ เดี๋ยวโยมปุญญวัฒน์เอาขอบคุณพระอาจารย์มากพระอาจารย์ต่อเลยนะครับ ครับครับโยมวัดป่า มีไหมโยมผู้ชายอ่ะไปเอาโต๊ะอี้สีน้ำเงินมาตั้งเนี่ยข้างหน้าเนี่ยไปเป็นแถวเลยถ้าเอาเก้าอี้เป็นแนวนะเอารถคนแก่มันยืนนานไม่ได้หันหน้าเข้าศาลาทุกอย่างหันหน้าเข้าศาลาหมดอ้อมน่ะตั้งอ้อมเลยห่างกัน1 ศอกห่างกัน1 ศอกคนแก่มึงยังไม่แก่คนแก่นั่งนานไม่ได้ยืนนานไม่ได้ก็ต้องนั่งเก้าอี้เก้าอี้เนี่ยเยอะๆเลยเนี่ยเอาเก้าอี้ไปตั้งเนี่ยประกาศหาโยมผู้ชายใครเป็นผู้ชายแมนตั้งเก้าอี้หน่อยกระเทยไม่ต้องอย่าจะเลอะผู้ชายแมนนะไม่ออกไปตั้งไปใส่บาตรเด้อพระคุณเจ้าอยู่ตั้งแถวหลังที่อาสงฆ์นะครับนิมนต์องค์ไหนห่มเฉียงมาก็ห่มคลุมเด้อถ้าองค์ไหนห่มดองก็ห่มดองเลยไม่ต้องแกะพระใหม่เด้อพระใหม่พระบวชใหม่3 รูปมาบิณฑบาตใส่บาตรพระใหม่ด้วยญาติโยมใส่บาตรพระใหม่ใส่บาตรพระใหม่ใส่บาตรพระใหม่พระใหม่ก็ออกมาเอาบาตรมาพร้อมเอาขาบาตรตั้งข้างในเอาแต่บาตรไปที่พระโชคไม่ต้องพูดถึงแล้วเซียนเก่าบวชตั้งแต่เป็นเนรแล้วมาเป็นพระห่มผ้างามพระใหม่ทำไมห่มผ้างามเพราะว่าเป็นพระเก่ามาก่อนเอาล็อกเก็ตเด้อล็อกเก็ตน้องรักไปไหนไม่ชี้น้องรักใจเย็นๆโต๊ะอี้หักใจเย็นจัดจ้ะ2 3 4ว่าอันใหม่น่ะจะยาวกันอย่าไปจัดแถวกันแป๊บเดียวตอนนี้7:10 7:20 30ญาติโยมตั้งแถวหน้าศาลาตักบาตรก่อนแล้วค่อยเข้าศาลาเอาแจกเก้าอี้คนละตัวเลยโยมถ้าโยมดีหน่อยก็คือยกเก้าอี้ไปเองยกไปเองได้แล้วก็เอากลับคืนมาเก้าอี้เนี่ยยกไปเลยสละผ้าขนหนูสละเลยสละติดโค้งเลยเหมือนเดิมเหมือนทุกปีเนี่ยเหมือนทุกปีเลยพ่อใครเป็นผู้ชายศิษย์วัดเด็กวัดเก้าอี้อย่าตั้งใกล้เกินไปห่างๆกันนิดนึงห่างๆเอาแนวนี้แนวโค้งเนี่ยโค้งรถเนี่ยเอารถตัดไปแล้วนี่มากนี่เลยเนี่ยเร็วพี่ยงขยับรถออกนิดนึงไปจอดตรงนี้อ่ะขยับเดินหน้าหน่อยเรียงหลังนี่ห่างหนึ่งห่างกันศอกหนึ่ง
ลาหันหลังพิงรถเนี่ยคันขาวเนี่ยทิศยงเข้าตรงมิซูเลยเนี่ยเข้านี่เลยเอาเข้านี่เลยเอาตัวอี้เละไม่เป็นไรพระบิณฑบาตไม่ลอยพระถอดรองเท้าเดินอยู่แล้วอย่านิมนต์พระคุณเจ้ารวมตัวกันที่ลานธรรมกันนะครับ รวมตัวรวมองค์ใครห่มดองแล้วก็ห่มดองต่อไปห่มเฉียงมาก็ห่มคุมครับห่มคุมเลยอาจจะสวยงามญาติโยมจะไม่เห็นหัวนมพระนิมนต์ครับเมตตาตนแล้วก็มารวมกันที่เนี่ยที่นี่ลงเท้ามาวางไว้ที่เนี่ยมีน้ำล้างเท้าไหมลูกศิษย์หาน้ำล้างเท้าลูกศิษย์วัดเอาถุงมาใส่ไว้ได้เรียงไปรอดญาติโยมมานั่งแล้วนั่งต่อแถวใครยังไม่มาขอให้มาจ้าจุดไม่ลอยใครไม่มีตังค์ใครไม่มีแลกตังค์แลกแบงค์กับทิศยงคณะกรรมการใส่บาตรใส่ย่ามอาหารทิพย์เอาใส่บาตรมาใส่บาตรปิดทางแล้วจอดมอเตอร์ทำสมาธิเซ็นเตอร์ใครจะแลกจ่ายแลกอะไรแต่มาแลกที่กองบริการแลกได้ค่ะใส่บาตรพระออกมาใส่บาตรอ้อมลานธรรมเลยอ้อมนะอ้อมตรงนั้นบ่าใส่บาตรแบบพระอ้อมมาโยมโต๊ะอี้ยังมีเยอะแยะเตรียมเรา